มีใครกล้าผ่านนะกุฏิเจ้าวาดว่าไปว่าไอ้ชี้จะไปไหน อันนี้ก็เลยเล่าให้อาจารย์ฟังเนี่ยคือว่าทุกการน่ะผมก็เลยเช็คว่าสบายใจแล้วล่ะสบายใจแล้วทุกอย่างก็ราบรื่นแล้วต่อเนื่องไปเหลือแต่งานอีก 3-4 วันก็ทำให้ดีที่สุดครูบาอาจารย์มาวันนั้นก็ได้เทศทุกองค์ละ5 นาที 10 นาทีครับผมครับอนุโมทนาบุญด้วยครับครูบาอาจารย์ทุกรูปอนุโมทนาญาติโยมทุกฝ่ายทุกท่านตอนนี้ก็ถ่ายทอดสดรายการไปเรื่อยๆตอนนี้จนจงคำก็ถ่ายทอดครับเพราะว่าญาติโยมก็คุ้นเคยกับท่านพระครูจริยสารธรรมแล้วก็ใช้งานเผยแพร่ที่ทำงานร่วมกันรายการสดเขาครับขอบคุณครับสาธุเดี๋ยวจะโยนให้มีผมยังไม่ต่อไปเสร็จหาปลั๊กไม่เจอมันก็เลยลำบากมันไม่เหมือนวัดศรีนวงศ์เดี๋ยวจะย้ายรายการไปไว้วัดศรีอุดมวงศ์แล้วนะปลั๊กผมเยอะไงรายการเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อจะย้ายไปไม่รับอยู่ทุกวันที่เป็นเสียงบ่นรับไม่ถูกเวลามันก็บ่นเนี่ยหลวงพ่อทำไมตั้ง20 นาทีแล้วเสียงยังไม่ออกเลย MOU กันแล้วทำไมไม่เปิดคอมผมเนี่ยมันเก่าเหมือนพระแกนะมันจะเผื่อปิดแล้วมันจะกึกกักหรือเปล่าวันนี้เน็ตมาอยู่นี่ก็นะว่าฐานนี้ไม่ดังเสียงไม่ออกวิ่งไปดูอาจารย์เสียงไม่ออกให้วิ่งไปดูหน่อยคนอยู่ที่วัดก็มีพระไม่เป็นนะอย่าพระอาจารย์ก็เลยว่าผมว่าจะวิ่งออกแล้วถามชิโชคเสียงออกก็ยังออกแล้วครับสาธุเกือบไปแล้วสตาร์ทรอแล้วเกือบโยมโทรศัพท์มาหลายสายอาจารย์ไม่มีเสียงเลยเพราะว่าขึ้นวัดป่าจะทำถ้ำผาหม้อไม่ถึงภูหลวงมันเชื่อมต่อกันเพราะว่าภูหลวงก็มีขึ้นเดียวกันเลย 96.50 เมกะเฮิรตซ์เป็นขึ้นเพลงครับเขาก็เลยว่าสัญญาณเขาก็แรง500เหมือนกันอันนี้ก็500นั่นก็500ดันกันไปดันกันมาอืดอาดเสียงเพลงมั่งเสียงอาจารย์หมีมั่งเสียงอาจารย์แม็กมั่งอืดอาดครับผมลูกเนนแต่งตัวหล่อเอาพระเนาะเอาพระมาเปลี่ยนลูกเนนถมดองให้สวยๆมาเปลี่ยนหลวงพี่ต้องมีโปรโมชั่นนั่นเองอาจารย์เดี๋ยวมีทุเรียนมีไหมโอ้ก็ต้องอาจารย์พาไปทะเลมีไหมไปเล่นน้ำกินทุเรียนลุงเนนพ่อเอ็กไอ้ลุงเนนแต่งตัวหล่อๆมาอาจารย์กรนิมนต์อาจารย์กรแล้วนิมนต์ครับช่วยกันอาจารย์มังกรผมผ้ายังหล่อใส่แว่นตาดำมาแล้วมาสาธุนี่ศรีลมวงส่งประกวดผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีลมวงออกเหล็กออกอะไรต่างๆนี่บอกนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวมุงจัดเมนนี่บอกได้สแป๊บมา2 รูป 3 รูปนะครับอาจารย์ให้ครูบาอาจารย์ได้พักบ้างสับกันเนาะหรือครูบาอาจารย์จะมาจับไมค์มั่งอะไรผม2 องค์ไปชักมั่งอนิจจาวัตสังขาราแปลว่าอะไรต้องแปลด้วยเหรอเอาสังขารอะไรบางทีก็ไม่ต้องแปลครับอาจารย์มีวัดหนึ่งก็ไม่ต้องแปลหรอกอาจารย์ถ้าแปลแล้วไม่ขังมันรู้เรื่องแล้วไม่ขังไม่ได้แต่ว่าก็ต้องแปลก็แปลแล้วครับเขาแปลแล้วทิศหมีแปลประจำสังขารไม่เที่ยงเส้นผมไม่เที่ยงสามเณรเที่ยงสามเณรองค์ไหนจะมาห่มผ้าห่มดองมาชักอนิจจาหลวงพ่อจะให้รางวัลมาช่วยจะพาไปอาบน้ำที่ท่าเลยมันเป็นอามิตรเอาท่าเลยไงไม่ใช่ทะเลนะโอ้เน้นมาหาพร้อมอยู่แล้วแหละเดี๋ยวเอาลูกน้องอาจารย์อูเอาสายนี้ไหมสายทุดงเพราะว่าสายทุดงว่าทนนะอาจารย์มันต้องมีสายเลยเนาะเขาจะยืนนานนั่งนานอดทนเหงื่อแต่เขากับพุทโธไปด้วยไงหรือวายโยตอนนี้เนี่ยจะเรียกเมฆมาบังฟ้าแล้วครับ3 โมงเขาว่ามีอะไรมาไม่รู้พระพิรุณโปรยปลายลงมาเล็กน้อย 40% มันนะกรมอุตุวิทยาว่าแต่ที่นี่น่าจะบารมีพระครูน่าจะปัดไปได้อยู่ให้ไม่ตกเตรียมผ้าไว้ด้วยพระอาจารย์ถ้ามาปุ๊บก็คุมเลยปกปักรักษาหีบพระราชทานไว้ก่อนตอนนี้พระครูเจ้ามีอีก1 รูปขออีก2 รูปมีรูปพระ2 เนร 1
มาเด้อลูกเนนเด้อเนนกำลังห่มผ้ารอมาเลยลูกรอมาเลย มาแล้วไอ้วัดป่าจะทำเสื้ออาจารย์อีก3 วันลูกพอเสร็จนี้ก็จะส่งไปกรุงเทพละส่งไปวัดนั้นวัดนี้ต่างๆ อยู่ห้องแอร์ละ สู้หน่อยลูกสู้หน่อยองค์หนึ่งที่หัวแตกลูกไปต่อหรือพอแค่นี้ พอแค่นี้ครับไม่ไปละ ไม่ไปละที่หัวแตกนักบอลก็ดีนักมวยก็ดีครับถ้าไม่มีเทรนเนอร์ที่อยู่ใกล้ชิดนี่เข้าใจก็เรียกอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าแรงจูงใจคนนำพระอาจารย์แม่พุทธเจ้าจะบอกว่ากัลยาณมิตรเนี่ยกัลยาณมิตรเป็นอะไรนะเป็นทั้งหมดของชีวิตอันประเสริฐที่อันประเสริฐเป็นเพื่อนก็ได้ครับเป็นธรรมก็ได้ครับได้หมดก็คือกัลยาณมิตรท่านแปลเยอะแต่แปลว่าเพราะรักและรักษาอธิบายว่ามีอัตยาศัยมุ่งประโยชน์เกื้อกูลและรักษาให้พ้นจากการมาถึงของสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นั้นเมื่อหลวงพ่อนิรุตหรือหลวงพ่อพระครูจริยธรรมจากไปเราเห็นแรงกระเพื่อมเน้นไม่ไปต่อแล้วจบอาจารย์มีต้องให้อาจารย์มีคอยไม่โลกนี้มันเป็นของคนมีบุญพระอาจารย์บุญใครบุญมันใช่ไหมอันนี้ผมก็ทำของผมอยู่เพราะว่าผมทำสวนทุเรียนอาจารย์บอกอาจารย์แม็กต้องมาทำไร่อ้อยด้วยอย่างเงี้ยคนอื่นเขาก็ยิ้มตายก็มันมีสวนทุเรียนอยู่แล้วผมจะมาทำไร่อ้อยยังไงแล้วลูกน้องพระครูศรีธีรพรมาแล้วเนี่ยนิมนต์ครับบอกว่าจะไปไหนอาจารย์ไปช่วยงานอันนี้เนี่ยช่วยงานของแท้ครับนี่นิมนต์ครับอีกรูปหนึ่งขอเนนอีก2 รูปมาลูกเนนลูกขอเนนเล็กเนนใหญ่ก็ได้อังเกตหลวงพ่อรองเจ้าหน้าจังหวัดท่านเกินท่านเกินเวนิดไม่อาจารย์อาจารย์ได้ฟังไหมตั้งแก่มาแย่งไมค์เขาแล้วไม่ใช่ขออภัยมาจับไมค์ไม่ใช่มาแย่งไมค์เนาะใช้ศัพท์ขอโทษนะครับอาจารย์ถอนคำพูดผิดกฎหมายผิดกฎหมายจะแย่งเนี่ยผิดมาฉวยไมค์แล้วก็กล่าวให้กำลังใจในลักษณะของความเป็นผู้นำนะให้พูดถึงนะความรักสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราเป็นสื่อบางคนเนี่ยไม่เคยฟังเขาเข้ามาดูพระอาจารย์เป็นมองอยู่เนี่ยเขาเข้ามาดูเสียงเงียบไม่ได้นะพอเขาเข้ามาดูปุ๊บแค่นี้เองเหรอนี่นักเผยแผ่เลยคนดูต้องเป็นหลายพันเนี่ยเขาจะว่าคนดูแก70,00080,000เดี๋ยวเขาจะแต่ว่าจริงๆมันไม่แค่นี้หรอกโอ้ยแค่สีนมวงก็ยังไม่ถึงเวลา ตอนนี้ญาติโยมกำลังบ่มเพาะอยู่กำลังหั่นนู่นหั่นนี่พี่จะเตรียมตัวมาฟังพระอาจารย์ฟังไม่ใช่แต่คนมาคนไม่มาก็ได้พระอาจารย์บางคนไม่มาก็โอนเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องปัจจัยแก้วแหวนเงินทองแต่ได้ความเข้าใจได้กำลังของธรรมะพระอาจารย์ครับพระอาจารย์อย่าไปคิดแค่นี้เนี่ยมันจริงๆแล้วหลวงพ่อวัดป่าจริยธรรมเนี่ยงานศพนี่หมดไม่เกิน3นะผมว่า3 ล้าน3 ล้านโอ้ยแค่นี้จริงๆนะอันนี้โม้ไปนะโม้ไปแล้วนี่ 3,000 ล้านบางทีท่านก็พูดเกินไปไม่เกินพระอาจารย์เอาศาลาโบสถ์เท่าไหร่เอานี่มันเล็กน้อยเขาบอกว่าอะไรนะอะไรนะกี่ร้อยล้านนะไม่ถ้าคนมีบุญเนี่ยพระอาจารย์นะเขาคนโบราณบ้านผมเขาว่าดาราหมาก100 ถึง 1,000บ่เสมอดวงจันทร์1ได้คนดีหมากอันนั้นในโลกคนชั่วหมากอันนั้นในโลกจะเทียบเท่าคนดีไส้อยากแท้หรือถึงคนดีเนี่ยเวลาเขาเกิดมาเขาเอาเขามาเอาบุญเขามาสมบัติเขามานั้นเนี่ยหลวงพ่อเอาญาติโยมมาด้วยหลวงพ่อพระครูว่าจริยสารธรรมเนี่ยอาจจะเป็นองค์จุดประกายให้เดี๋ยวลูกพระลูกเนรหรือว่าคนที่เขามีบุญเขาจ้องกายไงน่ะแต่ละองค์ไปอยู่วัดอะไรปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยมีแต่มหาเศรษฐีอดีตใหญ่ครับเพราะว่าเขาบอกว่าคนเจนเนี่ยพระอาจารย์ก็ไปใช้ศัพท์วัยรุ่นนะเจนยุคนี้เขามีบุญผมฟังผมก็คิดพูดถูกพูดผิดแต่ผมก็คิดว่าเขาพูดถูกนะตอนที่ผมบวชใหม่ๆเนี่ยไปเรียนบาลีก็ที่1พระอาจารย์อภิธรรมก็อยู่ที่1พระวินัยก็ไปอยู่อีกที่1แต่ตอนเนี้ยไปสำนักเดียวได้หมดเลยอาจารย์ได้คน3ที่ต้องไปสมมติว่าถ้าเราเรียนบาลีที่นี่จบเราอยากจะรู้เรื่องอภิธรรมต้องไปอีกที่นึงที่นี่อยากจะประพฤติตามธรรมตามวินัยเราต้องไปเรียนอีกที่นึงเพราะว่าเวลา
ไปเรียนแต่ละที่เนี่ยมันจะมีเขาเรียกท่าไม้ตาย ทำไม่ได้อีก ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ซิกเนเจอร์อย่างพระอาจารย์กินเดี๋ยวขอโทษนะครับเนี่ยน้ำแดงน้ำหวานเนี่ย เขาเอามาถวาย แล้วมันก็มีน้ำแข็งน้ำแดงน้ำหวานเบาหวานเนี่ยอย่างผมเนี่ยนี่ อะไร ยาร้อน อย่าร้อน นักเทศนี่ก็ไม่กินน้ำแดงน้ำหวาน นั่นได้กินยาร้อนเนี่ยพระอาจารย์ยาไอ้เขาคอนใส่กาแฟนิดๆอุ่น อุ่น ๆนั้นคนยุคนี้เขามีบุญเขาพระอาจารย์เนี่ยอย่างลูกเนนเนี่ยไปเรียน6สอบไปเรียน7สมัยก่อนนี่ไปเรียน6ต้องเอามะพร้าวหนุนหัวแล้วนะ อุ่นหัวปวดหัวแล้วหรือ ไปถามรุ่นพระอาจารย์นี่น่าจะ เป็นไงอ่ะ สมัยก่อนสอบนี่เขาเรียกว่าทีเดียวก็สอบทีเดียวพระอาจารย์8เล่มทั้งสัมพันธ์ทั้งไวยากรณ์ทั้งแปลโดยอัดโดยเป็นชนะ แล้วก็มาแยกเป็น1 2แล้วสมัยก่อนยังไม่มีซ่อมนะรุ่นผมยังบวชใหม่ๆไม่ซ่อมแล้วรุ่นมาซ่อมหลังๆฉะนั้นจะบอกว่าพระสมัยก่อนเนี่ยจบนักธรรมเอกเป็นครูได้ ครับ รู้เรื่องสีมารู้เรื่องอุปสมบท นักธรรมเอกนี่โอ้โหแจ่มเลยนะครับ สีมาโน่นสีมานี่ เรื่องเก่งเนาะ แต่ว่าคนสมัยเนี้ยยุคเนี้ยเขามีสื่อเข้ามาด้วยบุญเขาไม่ต้องไปค้นพระไตรปิฎกโอ้ยเขาเปิดเน็ตทีเดียวมาหมด มาเปิดโทรศัพท์เครื่องเดียวมาเลย เราพูดคำไหนไปเนี่ยเขาเสิร์ชมาพลึบรู้หมดเลย โอ้ยพูดผิดนี่ พูดถูกนี่ นั่นอันนั้นมันก็เลยเป็นยุคสมัย คุณ แต่ โย ว่าม ขึ้นผิดแล้วมาขึ้นทางนี้ อ้าว คุณโยมถอยหลังมานิดนึง มาขึ้นทางนี้มาขึ้นทางนี้ ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยว จ้า ไม่มีรางวัลนะคะโอ้ ไม่ ย อาจารย์มันยืนยิ้มต้อนรับอย่าง สา นี้ ธุเนี่ยว่าง่ายนี่มานี่ ว่าง่ายสอน มาดู ง่ายนี่ มาดูนี่ ว่าง่ายสอนง่ายขอให้เป็นเศรษฐี เออ แต่ละคนนี่ไล่อ้อยไปต่ำกว่าร้อยไร่ นี่เห็นไหมหลวงพ่อแกยิ้มอยู่เนี่ยโยมขึ้นผิด เอาถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งไปไหนยืนก่อน ร้อน ยืนก่อนหันหน้ามาอย่างนี้ก่อนตากล้องไปนะ1 2 3เข้ากล้องแล้วไปละขึ้นไป โอ้โห ใส่กล้อง เนี่ยถ่ายจริงถ่ายจริง เอาถ่ายทั่วโลกไง ทำไมอาจารย์ต้นบอกผมดูอยู่ ครับ นะยังบอกให้ทำให้นั่นคือปกติโยมไม่ได้เวียนอ้อมหลวงพ่อว่าอะไรนะ พระจริยธรรมเนี่ย ครับ เพิ่นนั่งเหงาอยู่วันครึ่งวันได้ ไม่เหงาอาจารย์อย่าไปว่าหลวงพ่อไม่เหงาพระอาจารย์ไปว่าเองอาจารย์ต้นแกว่าเองหรอก เอาเหงาอยู่ ครับ เปรียบเทียบเข้าใจพระอาจารย์ทีนี้ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเอาบุญของเขามาแต่เขาจะทำอะไร แต่ว่าเนี่ยเรื่องของความอดทนอดกลั้น เรื่องความเย็นมัน ความมุ่งมั่น อันนี้ไม่รู้จะสู้คนโบราณได้หรือเปล่านะพระอาจารย์ประหลัดนรงค์ฤทธิ์มาแล้วนะผมเห็นแวบๆแล้วลูกพี่ผม พี่ผมเนาะ มาไงก็ไม่รู้นะ มาไงไม่รู้เอารถมาแล้วเดินมาเนี่ย เดินมานะครับพักยังไง ศพญาติเจ้าของบอกอย่าเพิ่งเผาศพไปเผาศพน้องก่อน ครับ นั่นนะไอ้รุ่นน้อง ก็นี่แหละครับ เคลื่อนไปก่อน พระอาจารย์แล้วก็ที่ว่าพระอาจารย์จะสารต่อก็ได้จบก็ได้ ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าในจิตใจของคนที่ได้คุณงามความดีเนี่ยมันไปขจรไปแล้วพระอาจารย์ผมชอบนะผมไปเจอครับพระอาจารย์มัสการครับผมแทนน้ำฉันท่า ทำไมถึงเอาอิฐประสานมาก่อ ครับ เป็น ครั ธ บ รรมะ ครับ นะอาจารย์ ครับ ประสานอิฐธรรมดาไม่ได้ใส่ปูนแต่เขาก็อยู่ ด้วยกัน ด้วยกัน แล้วก็สวยด้วย สวยด้วย รู้จักเสียบรู้จักใส่ ที่แรกเขาบอกว่าทำไมไม่เอาอิฐบล็อกมาแล้วก็มาก่อปูนแล้วก็ฉาบเทปูนบอกไม่ต้องหรอกอันนี้พอเสร็จงานแล้วก็ถอดเอาทีละก้อนแล้วก็เอาไปทำอะไร มันเป็นธรรมะ ก็ธรรมะคือ เพราะ ว่า ว่า ประสาน มันอยู่ด้วยกันได้โดยที่ อาจจะอยู่ด้วยกันได้แบบหลวม จริยสารธรรม ๆครับ อันนี้ก็อิฐประสาน ครับ ประสานเอาอิฐวัดบ้างอิฐตลาดบ้างเอามาใส่กันปุ๊บเนี่ยมันก็หลวม ครับ ๆ แล้ว พ ก็ อดีมัชชิมา เนี่ยพอหลวมๆเนี่ยเวลาโดนความร้อนมันก็จะขยายได้ ข ง่าย าย ยได้ง่าย ไม่แตก ไม่แตกไม่ล้าวไม่เปี้ย ครับครับ ถ้าลองฉาบเนี่ยอันนั้นฉาบปุ๊บเนี่ยประกอบไฟปั๊บเนี่ยเปี้ยเลยครับ ผมอยู่ใกล้ๆกับระวังหน้าผาก นี่ แต่อันนี้คือมันจะมีอากาศออกมาได้ ครับ อันนั้นได้ก็ดูแล้วก็เป็น
วัดอื่นก็มาดูไปเยอะมาอีกแล้วอาจารย์โอ้โหมาจากไหนเต็มถนนนั่นน่ะ ผมเห็นแววๆเห็นอาจารย์สมภารอาจารย์สมภารเนี่ยภูกระดึง เขาเรียกว่ามาเป็นหมู่หรือมาเป็นฝูง อย่าไปว่างั้นดิ เอาเป็นหมู่ ถอนคำพูดพระอาจารย์ หมู่สงฆ์ ครับผมเนี่ยอาจารย์สมภารเนี่ย พานเนี่ย เห็นแกทีแรกโอ้ยหลวงพ่อองค์นี้มาจากไหน อันนี้กับบาลีเคลื่อนไอ้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ แกอ่านพระไตรปิฎกนี่แกไม่ค่อยได้อ่านบาลีแกยกคำนั้นตรงฉบับนั้นฉบับนี่ผมก็แอบฟังแก ไอ้ อยู่ ย่อเพื่อนกับอาจารย์สมภพไง ครับครับ จบป .4 อ่านพระไตรปิฎกปาด นิมนต์พระอาจารย์ เป็นมาหลายองค์เนาะ ครับนี่ก็ ให้พันปลารบหน่อยเนาะถาม ต้อง ดู ปลา ว่า ต้องปลา ถามต้องปลาทำไมปลาเป็นไงนะ ก็เสียของพระอาจาร เสีย ย์ ของก็มาแล้ว ครับมันต้องปลาลบแล้วก็ท่านผู้ฟังที่ แล้ว ติด มา ตาม กับโยมด้วยเอา โยมเดี๋ยวคอย ทำไม เข้ามาบังร่มก่อนโยมเข้ามาบังร่มหรือจะขึ้นไปทอดก่อน มากับ เวียน คณะพระอาจารย์ไหม เวียนได้ยังจ๊ะเวียนได้ยัง เวียนแล้วเวียนแล้ว ถ่ายรูปก่อนนั่งยืนตรงนี้ถ่ายรูปก่อนตากล้องไปนะยืนตรงรูปเนี่ยยิ้มท่านยิ้มฮะนะมันยิ้มให้โยมนะโยมมองหน้าหน่อย สาธุ เอาหนึ่ง สาธุ น้องรักไปไหนแล้วน้องรัก นี่แหละนี่ ห แหละ นึ่งสองสาม เอาสา ถ่าย ธุ แล้วเอาขึ้นไป อืม เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปกันแม่ ถ่ายง่ายเหลือเกิน นี่ เนอะ มาจากไกลนะมาจากไหนพ่อ เนี่ยภูกระดึงนี่แหละอ่า ฮะนาวัง นี่นาวังอีก นาวังอีก ทำไมมาด้วยกัน มันมีหลายซอกหลายซอก รู้ หลายมุม รู้ นาวังเนี่ย ว่าจะ เคยไปอยู่ไหม แถวนั้นแหละผมก็ซ่อนตัวอยู่แถวนั้นแหละนา หลวง แก พ่อ นา ผา วัง หลวงพ่อผาเวียงยังมาในวันแรก ครับมาเห็น รู้จักไหมหลวงพ่อพิชัยอะ โอ้รู้อยู่รู้ ถ้ำสหายอ่ะ ไม่ใช่ทำผาเวียงไม่ใช่ เอาจังไงสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหถ้ำเนี่ยสหายเยอะไง ครับเอาขึ้นไปเลย ถ้ำสวย จ้าง าม ขึ้น บร ไป รยา ทอด กาศ เลย เย็น อนุโมทนาคุณตาสาธุสาธุ ใครขับรถมาโยมงดป่ะ อืม สาธุสาธุไปวางเลยโยมไปวางเลยบอกแนะนำโยมด้วยผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีนวงศ์กับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดวารีสารเอาคุยกันเด้อ หลวงพ่อก็แต่งตั้งสาธุสาธุแล้วก็เสียงเนี่ยมันดังไปทั่วพระอาจารย์ โอ้ยดังถึงสุพรรณบุรี ครับ กาญจนบุรี แล้วบางคนก็ อู่ ลิ ท ง อง ก์ นครสวรรค์ ทีนี้บอกว่า วันนี้ออกรายการอาจารย์บูเรียนเนี่ยนะครับ วัดอะไรนะชื่อวัดอะไร ป่าสะพานสอง จังหวัดตากจังหวัดสุโขทัย ครับ แล้วก็เชียงใหม่วัดทางวัดอะไรไม่รู้วัดเชียงใหม่สามชุบสุพรรณบุรีก็มา สาธุสาธุ นอนหรือกลับกลับตอนไหน เนี่ย โอ้งั้นต้องปลาเนี่ยต้อง ปลา ป ล ลา บหน่อยปลาลบหน่อย ต้องปลา พระอาจารย์สมภารได้ ผมจะไป กล่าว ตั้งลำโพง ครับ โยมโยมก็บ่นว่า เสียงไม่ดังเสียงไม่ดัง เดี๋ยวดังแน่ ถ้าดังแล้วก็โดนฟ้องก็บอกว่า เนี่ยหลวงพ่อลองมา หลวงพ่อลอง นั่นแหละ ทำไม จะมีอะไรหมัดเด็ดนะหลวงพ่อลองในหมัดหนัก มันหนัก ครับ มีการ เป็นแบบวลีเด็ด ไม่ได้นุ่งไม่ได้นุ่งผ้าอาบน้ำแต่เอาไปเคียนหัว มุกท่านบอกว่า มุกท่าน งานนี้ใหญ่ที่สุดในชีวิต แล้วเสร็จงานแล้วไม่ได้ ก็ ไม่ได้นุ่งผ้าอาบน้ำ เอาผ้ามาพันศีรษะ ศีรษะเพื่อ ศีรษะมันร้อน ศีรษะมันร้อน ท่านก็ว่าไปแหละแต่ว่างานเนี่ยที่โชคยิ้มละ ยิ้มละ เพราะพอพระครูมาช่วย ก็ประคับประคองเนาะผมไปเจอภาษิตในคัมภีร์ แล้วก็มันมีข้อความสอดคล้องกันเขาบอกว่าร่มเงาไม้เย็นกายสบายจิต จิต เนี่ยเห็นไหมพระอาจารย์ มาแล้วผมเรียกวายโยวายโย อ่า มาแล้วลม ร่มญาติพิษนั่นเย็นฝ่าร่มไม้ แต่อย่าให้ฝนตกเพราะมันจะเข้าห้องจะเสีย อาจารย์สมภารเข้าห้องน้ำก่อนไหมเนี่ยได้ปลาลบมานิมนต์ ยังไม่มีน้ำปานะเลย เดี๋ยวเว้ย บอกโยมดิบอกโยมหน่อย อ้าวบุญ โยม เฮ้ย เนี่ยเพลงน้ำปานะเนี่ย อาจารย์ท่านอ่านพระไตรปิฎกมาเยอะก็เป็นบุญอาจารย์ด้วยนั่นเนี่ย เป็นบุญด้วย ท่านไปแล้วท่านไม่ค่อยได้เอาน้ำปานะไปอะ เดี๋ยวแซวแซว แซว แล้วน้องอาจารย์เอานิมนต์เดี๋ยวผมจะ อา ไป จาร หา ย์อะไร น้ นะที่อาจารย์นี่อยู่ไอ้ผาขาวเนี่ย ำครับ ไปไหนจะเอาน้ำอ้อยไป ไม่เดี๋ยวมา อาจารย์อะไรนะวิทย์เนี่ย ครับ ชื่ออะไรนะวิทย์อะไรสุวิทย์ อ๋อหลวง ไป พ่อ ไหน สุ นี่ วิท ก็ ย์ เอาน้ำอ้อยไปเป็นเพิ่นหวาน ครับมหาคุณโอมหาคุณนะ มันก็มีวิธีการวัดกันปลูกอ้อยไว้เลยนะครับ เอาไว้ทำไมนะเอาไปขายไม่ละเอาไปคั้นแล้วก็ถวายพระ เพราะว่าพระจะได้หวาน
มาเดี๋ยวมีน้ำเดี๋ยวผมไปดูให้พระอาจารย์นิมนต์มาพระอาจารย์สมภารมากี่องค์อ่ะเอากี่องค์มาเนี่ยฉันเอาได้พระอาจารย์ได้กี่องค์2 องค์ได้ไหม2 องค์ได้ไหมไม่ได้เอาพระอาจารย์สมภารมาเพื่อนพูดธรรมะอะไรต่างให้ญาติโยมฟังครับเราจะไปหาน้ำปานะเด็กเนี่ยต้องไปผมจะไปอาจารย์มาต่อนะต่อไม่ไปไหนผมได้ไม้แล้วผมไม่ไปไหนแน่นอนไปหาลำพวงไปหาครับโยมบอกไม่ดังครับเดี๋ยวจะเอาสักุไรไปก่อนครับผมเอากราบอนุโมทนาสาธุโยมเด้อขอบคุณท่านอาจารย์เดี๋ยวจะโอนรายการไปไว้ที่ศรีอุดมวงศ์และเสียงบ่นจากถ้ำผาหม้อเป็นเสียงบ่นจากวัดศรีอุดมวงศ์แต่ก็น่ารักบ่นแล้วทำมันก็ต้องงี้แหละนะอาจารย์สมภารมานิมนต์นะญาติโยมขึ้นไปบูชาผ้ากันนิมนต์ครับพระอาจารย์ครับไม่มีปัญหาหรอกรถกระบะนะนิมนต์พระอาจารย์ มันออกรายการแล้วก็เสียงก็ดังขจรกระจายพระอาจารย์มีหัวข้อทำอะไรดีๆเขาตั้งหัวข้อไว้ซะดีนะธรรมะสังเวชมาอาจารย์มาเนี่ยหลวงพ่อลองขยับแล้วมานิมนต์เอาสักหน่อยเอาให้กระหึ่มไปเลยมันเดี๋ยวก็จะหาว่าแหมมาออกรายการกันทั้งวันมีอะไรนะหัวข้อธรรมต่างๆพระอาจารย์สมบัตินิมนต์นะครับเดี๋ยวกล้องก็จะแผ่นมาญาติโยมที่ติดตามรับฟังทางบ้านแล้วก็สถานีต่างๆก็ขออภัยในที่นี้เพราะเป็นรายการสดก็อาจจะมีแห้งบ้างเปียกบ้างนะนิมนต์พระอาจารย์ได้ปรารภพูดคุยกับท่านสาธุชนไม่ก็มาร่วมทำบุญด้วยแหละนะแล้วก็นิมนต์นะได้พูดคุยกับท่านสาธุชนที่โจกแผ่นไปเลยทางโน้นนิมนต์เอายาวๆเลยอย่างร้อนๆนี่ไม่มีใครมาหรอกช่วงนี้ ถวายความเคารพไปถึงพระเทรานุเทระนะพระมัชฌิมะพระสัตมิกทุกรูปทุกท่านแล้วก็เจริญธรรมวาสุปสิกาทุกท่านนะที่เข้ามาร่วมกันทำคุณงามความดีในเรื่องของโอกาสนะที่หลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมท่านได้จากเราไปนะด้วยความคุณงามความดีที่ท่านทำเอาไว้มากมายนะตั้งแต่อาตมาได้บวชเข้ามานะใหม่ๆก็ถือว่าใหม่ๆนะ3 พรรษาก็ได้เดินทางมาอยู่ที่จังหวัดเลยนะตอนแรกก็ได้มาฟังสถานีวิทยุนะโยมท่านได้ให้แนะนำให้ฟังนะว่าที่เมืองเลยเนี่ยมีสถานีวิทยุอยู่กี่สถานีที่ทำงานเผยแผ่ศาสนาก็ได้ฟังแล้วก็ได้เดินทางมากราบพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมหรือเรียกกันว่าพระอาจารย์นิรุตตั้งแต่เมื่อก่อนนั้นท่านจัดงานปริวาสอยู่ก็ได้เดินทางมาดูโอ้สงบเงียบนะที่วัดตอนนั้นก็ยังไม่ท่านได้รู้จักท่านโดยความคุ้นเคยเท่าไหร่นะทีนี้ก็ไปเก็บตัวนะมาเมืองเลยใหม่ๆไม่รู้จักใครเนาะตอนนั้นอยู่ที่ภูกระดึงก็เก็บตัวอ่านหนังสืออยู่นะทำวัดไปอยู่วัดร้างก็เลยฟังนะโยมก็เอามาให้ฟังก็อาจารย์รูปนี้ท่านทำงานศาสนาแล้วก็มีความศรัทธาในปฏิปทาของท่านนะพระอาจารย์นิรุตหลังจากนั้นก็ไปช่วยงานพระอาจารย์ป๊อตนะทีนี้ก็ได้รู้จักกับท่านพระอาจารย์นิรุตได้ยินอาตมาได้ฟังเป็นพระก็เรียกว่าธรรมโคตรนะตอนนั้นยังไม่ได้แสดงธรรมนะเป็นพระใหม่ๆอยู่พระอาจารย์ปอดก็ถามว่าอาจารย์สมภารพอจะทำหน้าที่นี้ได้ไหมเทศได้ไหม เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยอยากจะเทศเท่าไหร่เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีความรู้มากเท่าไหร่แล้วเรื่องแสดงธรรมก็ไม่ค่อยเป็นก็เลยบอกว่าอาจารย์เดี๋ยวผมเป็นธรรมโคตรให้จากนั้นก็ได้ไปเป็นธรรมโคตรให้ท่านอาจารย์มหาวิชัยท่านอาจารย์ป๊อต
อาจารย์วิรุธก็ได้ฟังนะอาจารย์สมภารนี่พูดยกพระสูตรนั้นสูตรนี้ให้โยมได้ความรู้ถ้าเราเป็นธรรมโคตรนะก็ให้โยมได้ฟังว่าการที่เรามาฟังธรรมะเราได้ประโยชน์อะไรธรรมะได้อานิสงส์อะไรก็จะยกพระสูตรนั้นพระสูตรนี้ตามที่ตัวเองได้ทรงจำเอาไว้ให้ญาติโยมได้เข้าใจพอญาติโยมเข้าใจก็จะได้มีความเพียรความตั้งใจที่จะฟังก็เกิดประโยชน์แก่ญาติแก่โยมในการสร้างคุณงามความดีนะพออาจารย์ท่านได้ฟังแล้วก็อาจารย์สมภารไปวัดผมหน่อยนะงั้นผมจัดงานวันนั้นวันนี้นิมนต์ไปด้วยครั้งแรกก็มาทีนี้ก็เริ่มคุ้นเคยกันมากับอาจารย์มหาวิชัยอาจารย์ป๊อตก็มาคุ้นเคยกับท่านอาจารย์มีงานทุกปีก็มามีงานอะไรก็มาประจำมาก่อนตั้งแต่ก่อนนู้นก่อนโควิดนะก็มาช่วยประจำนะพอหลังจากนั้นก็หลังจากโควิดก็จะห่างออกไปนิดนึงเพราะว่าภารกิจหน้าที่พอเริ่มมีคนรู้จักอีกอย่างหนึ่งก็ครูบาอาจารย์ทางนู้นทางขอนแก่นท่านก็มานิมนต์ให้ลงไปช่วยนะเพราะว่าทิ้งหมู่คณะมานานอยู่หลายปี3-4 ปีท่านก็บอกนิมนต์ลงไปช่วยงานเถอะได้เวลาแล้วไม่มีคนช่วยครูบาอาจารย์ก็ลาสิกขาไปแล้วก็เลยได้กลับลงไปช่วยงานปฏิบัติธรรมเดือนละ3 งานนะต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนก็เลยไม่ค่อยมีเวลาก็ว่าดูห่างหน่อยแต่ก็ยังมีโอกาสก็จะมาเสมอเมื่อปีที่แล้วในช่วงปีใหม่ก็มาเพราะอาจารย์จะได้ไปเจอแล้วก็อาจารย์สุภาพไม่เข้าไปวัดผมนานแล้วนะเข้าไปหาไปงานผมหน่อยก็เลยได้เข้ามาถ้าท่านนิมนต์ก็นะไม่ปฏิเสธนะปฏิเสธไม่ได้นะครูบาอาจารย์นิมนต์เพราะความคุ้นเคยความเคารพนับถือก็เคยได้ไปกับท่านนิมนต์ท่านจะพูดอยู่เสมอนะว่าอาจารย์สมภารเนี่ยเดี๋ยวผมนิมนต์ท่านให้ไปช่วยทำงานเวลามีเทศมีอะไรท่านไปกับผมได้ไหมอย่างนั้นอย่างนี้นะก็บอกอาจารย์ผมคงจะไม่ถนัดในเรื่องการพูดในการเทศหรอกเพราะว่าผมไม่มีความรู้มากว่าอย่างนั้นนะพยายามจะหลีกเลี่ยงเพราะว่างานมันก็เยอะนะบางทีท่านก็เลยไม่เป็นไรวันที่นี้ก็ท่านก็พาไปด้วยเวลามีงานเทศอยู่ในปทุมธานีเนาะหมอเตอร์ธรรมนะท่านก็นิมนต์ไปด้วยก็จะนั่งไปท่านก็พูดอุดมการณ์ให้ฟังนั่งรถไปด้วยกันก็พูดอุดมการณ์ของท่านท่านเป็นคนที่มีอุดมการณ์เรามีเป้าหมายแล้วท่านก็พูดเสมอว่าสถานีของผมนะอาจารย์สมภารเทศเล่นเทศหัวเราะเทศอะไรสนุกสนานแบบไม่มีสาระเนี่ยผมไม่เอานะท่านพูดอย่างนี้เลยท่านพูดผมต้องการให้โยมได้เนื้อหาสาระให้ความชัดเจนในเรื่องของธรรมะอย่างนั้นนะท่านเลยมีอุดมการณ์ของท่านเป็นอย่างนั้นแล้วท่านก็พูดเสียสละมากเนาะตื่นมาตอนเช้าแต่มาเดินบิณฑบาตก็เห็นเสียงธรรมจากถ้ำพระหม้อนี่แหละช่วงเช้าท่านก็ออกพระไตรปิฎกมาบรรยายก็ได้ฟังท่านท่านเสียสละมากแล้วก็ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่อันนี้คือได้ความรู้จักคุ้นเคยกันในการทำงานนะแต่อะไรมันก็ไม่แน่นอนนะสัจธรรมนี่คือความจริงที่เราต้องสลดสังเวชอยู่เสมอแหละต้องคิดอยู่เสมอว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนพระองค์ก็ได้พิจารณาพระองค์ก็เตือนเราทุกท่านอยู่เสมอนั่นแหละชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเราไม่ควรประมาทอะไรไม่มีเครื่องหมายบอกได้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่นะอย่างในสารสูตรเนี่ยตรัสเอาไว้ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้เนี่ยไม่มีเครื่องหมายใครๆรู้ไม่ได้ทั้งลำบากทั้งน้อยและประกอบด้วยทุกสัตว์ผู้เกิดมาแล้วจะไม่ตายด้วยความพยายามอันใดความพยายามอันนั้นไม่มีเลยแม้อยู่ได้ถึงชราก็ต้องตายเพราะสัตว์ทั้งหลายมีความเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาผลไม้สุกงอมแล้วชื่อว่ามีภัยเพราะเราจะต้องร่วงหล่นลงไปในเวลาเช้าแม้ชั้นใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายผู้เกิดแล้วชื่อว่ามีภัยจะต้องตายเป็นนิจภาชนะดินที่นายช่างหม้อทำแล้วทุกชนิดมีความแตกเป็นที่สุดแม้ชั้นใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ชั้นนั้นเหมือนกันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนเขลาทั้งคนฉลาดล้วนไปสู่อำนาจของมฤตยูมีมฤตยูเป็นที่ไปด้วยกันทั้งหมดเมื่อสัตว์ทั้งหลายถูกมฤตยูครอบงำแล้วต้องไปปรโลก
บิดาจะป้องกันบุตรไว้ก็ไม่ได้หรือพวกญาติจะป้องกันพวกญาติไว้ก็ไม่ได้อันนี้คือสัจธรรมความจริงที่พระองค์ได้เตือนเราอยู่เสมอให้เราพิจารณาชีวิตของคนเรามันไม่แน่นอนเนี่ยเราควรจะทำวันนี้ให้มันดีที่สุดทำปัจจุบันขณะให้มันดีที่สุดก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสนะเครื่องหมายไม่ได้บอกอย่างพระครูท่านไม่ได้รู้หรอกการเดินทางที่ท่านจะทำกุศลในวันนี้ที่ท่านลาจากเราไปเนี่ยว่าความตายรออยู่ภายภาคหน้าแต่ท่านรู้ว่าท่านจะทำงานเพื่อศาสนาส่งพระไปเรียนให้ความรู้นะเป็นบุคลากรของศาสนาที่ดีมีความรู้มีความสามารถนะแต่กุศลของท่านเนี่ยท่านก็ทำอย่างเต็มที่นะถามว่าเราในฐานะของชาวพุทธนะผู้มีความเคารพนับถือนะในตัวท่านอาจารย์พระครูเนี่ยเราทำทุกวันเนี่ยเราทำทุกอย่างให้ดีหรือยังเนี่ยคือสิ่งสำคัญนะทุกวันนี้เราทำความดีไว้ดีพอหรือยังนะนั่นคือสิ่งที่เราควรคิดว่าไม่แน่นอนเนาะเราจะตายกลางวันก็ไม่ได้มีเครื่องหมายบอกตายกลางคืนก็ไม่มีเครื่องหมายบอกตายตอนเย็นก็ไม่มีเครื่องหมายบอกตายที่ทำงานตายที่บ้านตายตามทางหรือประสบอุบัติเหตุตายไม่มีเครื่องหมายบอกเลยอันนี้คือพระองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนแต่ฉะนั้นเราจะทำยังไงนะในเมื่อเราต้องเป็นอย่างนี้นะก็กุศลคุณงามความดีนั่นแหละที่เราควรทำเอาไว้นั้นพระองค์ตรัสกับพระเจ้าประเสนที่โกศลนะปะโตปมะสูตรนะชีวิตพระเจ้าประเสนที่โกศลตรัสพระองค์ตรัสกับพระเจ้าประเสนที่โกศลว่ามหาบพิตรนะในเมื่อความตายนะเข้ามาครอบงำแล้วนะเราควรทำอะไรในชีวิตที่เกิดมานะพระเจ้าประเสนที่โกศลก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราว่าก็กุศลคุณงามความดีนั่นแหละพระเจ้าค่ะที่เราควรทำเอาไว้นะพระองค์ตรัสไว้ถูกแล้วยะถาปิเสลาวิปุลานพังอาหาปัจจปปตาสมัตตาอนุปริยยงนิเปิดเทนตายจตุติสาเอวังชราจมัจจุจะอติวัตันติปานิโนเป็นต้นนะเป็นภาษาบาลีนะเอาไว้พวกเขาใหญ่ล้วนแล้วด้วยศิลาสูงจรดฟ้ากลิ้งสดกลิ้งบทสัตว์มาโดยรอบทั้งสี่ทิศแม้ชั้นใดความแก่และความตายก็ฉะนั้นย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลายคือพวกกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนจันทานคนเทขยะไม่เว้นใครๆไว้เลยย่อมยำยีเสียสิ้นณที่นั้นไม่มียุทธภูมิสำหรับพลช้างพลรถและพลเดินเท้าและไม่อาจจะเอาชนะแม้ด้วยการรบด้วยมนต์หรือด้วยทรัพย์นะพระองค์ตรัสไว้อย่างนั้นแม้เราเกิดมาคนแก่ไม่จำเป็นต้องแก่ก็ตายนะผู้ใหญ่คนเขาคนฉลาดกษัตริย์พระราชานะก็ล้วนแต่หนีไม่พ้นนะในเรื่องความตายแก่ความเจ็บความตายเราไปขออ้อนวอนไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารดน้ำมนต์9 วัด10 วัด100 วัดมันก็หนีไม่ได้แม้แต่เราไปเกิดเป็นพรหมหรือเป็นเทวดามันก็หนีไม่ได้นะพระองค์ตรัสไปอย่างนั้นปปโตตะโปในพระสูตรหนึ่งปโตทะสูตรหรือไงอาตมาก็จำไม่ได้นะก็ขออภัยว่าพระองค์ตรัสได้ภิกษุทั้งหลายนะทำ4 ประการนี้ใครๆไม่พึงได้ไม่ว่าจะเป็นเทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกนะ4 ประการเป็นไฉนนะคือมันหนีไม่พ้นนะเทวดาก็หนีไม่พ้นเทวดามารพรหมก็หนีไม่พ้นนะสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่นะความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอย่าเจ็บไข้ความตายเป็นธรรมดาอย่าตายความสิ้นไปความชิบหายไปเป็นธรรมดาย่อมอย่าสิ้นไปอย่าชิบหายไปอันนี้เป็นธรรมชาติที่ใครๆก็หนีไม่พ้นเทวดามารพรหมก็หนีไม่พ้นฉะนั้นสิ่งที่เราควรคิดว่าในเมื่อสิ่งเหล่านี้มันต้องเกิดขึ้นแก่เรานะเราควรจะทำอะไรเอาไว้กุศลคุณงามความดีที่เราทำเอาไว้เนี่ยได้มาทำเนี่ยญาติโยมได้เดินทางมาเมื่อได้ทราบข่าวถึงความสูญเสียอาตมาก็เสียไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะมันเสียดายอย่างมากๆเสียดายพระอาจารย์พระครูเพราะว่าอาตมาว่าตามที่อาตมาบวชมาท่านถ้ารู้จักท่านก็อาตมาว่ามันหาคนแทนท่านยากในเรื่องพวกการทำงานแบบนี้มันหาตัวแทนยากมันก็เลยคิดเสียดายนะเคยพูดกับท่านอยู่เสมอนะถ้าอาจารย์
เป็นอะไรไปในศาสนานี่ใครจะทำเนี่ยเมืองเลยของเรานี่ก็คงจะมีหาคนแทนไม่ได้นะอย่างท่านเนี่ยหาไม่ได้อาตมาเกิดเสียดายนะเห็นปฏิปทาของครูบาอาจารย์ที่ทำงานศาสนาแต่ละคนก็มีปฏิปทาทำงานศาสนาแตกต่างกันไปตามจริตของแต่ละท่านแต่เราก็เห็นปฏิปทาของท่านในเรื่องของการทำงานด้านนี้แล้วก็เสียดายนะในหลายรูปแบบของครูบาอาจารย์ที่ทำงานเสียสละนะในเรื่องเวลาในการเผยแผ่นะบางรูปบางท่านก็พาเดินจาริกทำไปนะตากแดดตากลมไปอันนี้ก็ทำงานศาสนานะแตกต่างกันไปโดยการกระทำนะเผยแผ่คำสอนนะไปเรื่อยๆไปอย่างท่านอาจารย์นี่ท่านให้อยู่ตลอดนะธรรมะให้ตลอดฉะนั้นก็มันน่าเสียดายที่ญาติโยมได้รู้จักธรรมะก็ได้ยินฟังอาจารย์ท่านได้มีสถานีวิทยุได้เข้าถึงได้ญาติโยมเข้าถึงธรรมะในส่วนตรงนี้ก็น่าเสียดายนะแต่จะทำยังไงได้เพราะว่านี่คือสัจธรรมนะก็ได้แต่นะถวายความอาลัยแล้วก็สลดสังเวชใจเป็นอย่างยิ่งทำให้เราเห็นว่าสัจธรรมที่พระองค์ตรัสไว้อยู่ตอนนี้ก็ 2,600 กว่าปีก็มันก็ยังชัดเจนขึ้นอยู่เสมอมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่เสมอเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หน้าที่ของเราก็คือทำยังไงเราก็ทำบุญกุศลเอาไว้นั่นแหละถ้าฐานะตัสมาหิปันดิโตโปโสสัมปสังอัตถมัตโนเพราะเห็นนั้นบัณฑิตผู้มีปัญญาเมื่อเล็งเห็นประโยชน์ตนพึงตั้งศรัทธาไว้ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้ใดมีปกติประพฤติธรรมด้วยกายวาจาใจบัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญผู้นั้นในโลกนี้ผู้นั้นละโลกนี้ไปย่อมบันเทิงในสวรรค์นั่นคือสิ่งที่เราควรทำเอาไว้นะกุศลคุณงามความดีญาติโยมชีวิตของคนเรามันไม่แน่นอนนะสมัยทุกวันนี้ยิ่งก็อายุมนุษย์ก็ต่ำลงเรื่อยๆทุกวันนี้ก็80 ปีแล้วนะก็จะเหลืออีกสักเท่าไหร่กว่าจะเจริญเติบโตก็เสียเวลาไปอีก10-20 ปีกว่าจะรู้ตาสีตาสารู้เหตุรู้ผลแล้วก็เสียเวลาไปอีก20 ปี30 ปีพอดิ้นรนทำมาหากินแก่ตัวก็เริ่มชราไปความจำก็เสื่อมไปสังขารก็โรยราไปนะไม่นานนะ80 ปีอายุ80 ปีนี่เป็นน้อยนะถ้าเปรียบกับสมัยเมื่อก่อนนั้นโอ้ยอายุ80,000 ปีนะเขายังสลดสังเวชจิตใจของตัวเองนะเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าชีวิตของเรามันไม่แน่นอนไม่แน่นอนถ้าเราอายุ60 ปี70 ปี80 ปีเราบอกว่าโอ้ยชีวิตของเราเหลืออีกเยอะเรายังไม่แก่เลยเรายังไม่ถึงเวลาทำบุญหรอกเราไม่ใช่เวลายังไม่ถึงเวลาเข้าวัดอย่างนี้ก็เรียกว่าประมาทเนาะแม้พระองค์ตรัสไว้ในอารการนุศาสนีเนี่ยพระองค์ตรัสตั้งแต่เป็นอาจารย์นะชื่ออารกศาสดานะยังสอนลูกศิษย์ของตนเองว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมากพึงถูกต้องด้วยปัญญาควรกระทำกุศลเพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายนั้นไม่มีพรามน้ำค้างบนยอดหญ้าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาย่อมแห้งหายไปได้โดยรวดเร็วแม้ชั้นใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเปรียบมันหยาดน้ำค้างฉะนั้นเหมือนกันนะผมปรับอย่างนั้นเปรียบอย่างนั้นเลยเนาะมนุษย์อายุสมัย60,000 ปีนะยังเปรียบชีวิตมันน้อยนิดหน่อยเปรียบมันหยาดน้ำค้างนะเรานี่แค่80 ปีอย่าบอกโอ้ยตัวเองยังไม่ถึงเวลาทำบุญตัวเองยังไม่ถึงเวลาเข้าวัดเนี่ยมันก็คิดว่าประมาทนะคิดว่าตัวเองยังมีชีวิตอีกเยอะนะจริงๆมันไม่เที่ยงไม่แน่นอนนะพรามชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีเครื่องหมายใครๆรู้ไม่ได้ทั้งลำบากและน้อยและประกอบด้วยทุกข์เกิดมาแล้วก็ต้องดิ้นรนกันไปนะพรามฝนตกหนักหนาเม็ดฟองน้ำย่อมแตกเร็วไม่ตั้งอยู่นานไม่ชั้นใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เปรียบเหมือนฟองน้ำชั้นนั้นเหมือนกันเห็นไหมชีวิตเขา60,000 ปียังเปรียบเสมือนฟองน้ำมันแตกเร็วมากโอ้ยเรานี่ถือว่าประมาทถ้าคิดว่าโอ้ยเรายังไม่แก่เรายังไม่ถึงเวลาทำบุญเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะตายตอนไหนมีข่าวมีกระแสเด็กๆก็ถูกเข้าไปฆ่าเห็นไหมเราจะรู้ได้ยังไงมันนั่งรถไฟมาดีๆก็อาจจะประสบอุบัติเหตุที่มีข่าวตายกันเยอะๆอันน่ะมันก็ไม่แน่นอนชีวิตของคนเราจะรู้ได้ไงเส้นทางของชีวิตของเรามันจะไปถึงไหนถ้านั้นเราก็ควรไม่ประมาทนะภิกษุทั้งหลายพราหมณ์แม่น้ำที่รอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำย่อมกลับเข้าหากันได้โดยรวดเร็วแม้ชั้นใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย
เปรียบเหมือนรอยไม้ที่ขีดเข้าไปในน้ำลงไปในน้ำฉะนั้นเหมือนกันพราหมณ์นะแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขาไหลไปไกลกระแสเชี่ยวพัดซึ่งสิ่งที่พอจะพัดไปได้ไม่มีระยะเวลาหรือชั่วครู่ที่มันจะหยุดที่แท้แม่น้ำนั้นมีแต่ไหลเรื่อยไปถ่ายเดียวไม่ชั้นใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขาฉะนั้นเหมือนกันพราหมณ์บุรุษกลอมกลน้ำลายไว้ที่ปลายลิ้นย่อมถมทิ้งไปได้โดยง่ายดายแม้ชั้นใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเหมือนเปรียบเหมือนก้อนน้ำลายฉะนั้นเหมือนกันพราหมณ์ชิ้นเนื้อที่ใส่ไว้ในกระทะเหล็กไฟเผาตลอดทั้งวันย่อมไม่หมดไปได้โดยรวดเร็วแม้ชั้นใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเปรียบเหมือนชิ้นเนื้อฉะนั้นเหมือนกันพราหมณ์แม่โคที่จะถูกเชือดที่เขานำไปสู่ที่ฆ่าย่อมก้าวเท้าไปสู่ที่ฆ่าใกล้ความตายแม้ชั้นใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่โคที่จะถูกเชือดฉะนั้นเหมือนกันภิกษุทั้งหลายก็โดยสมัยนั้นบุรุษทั้งหลายมีอายุอยู่ 60,000 ปีเด็กหญิงมีอายุ500 ปีจึงควรแก่การมีสามีนะบุรุษทั้งหลายมีอาพาธอยู่6อย่างคือเย็นร้อนหิวกระหายปวดปัสสาวะปวดอุจจาระนู่นสมัยมนุษย์อายุ 60,000 ปีนะขนาดเขามีอาพาธอยู่แค่6อย่างนะเขายังไม่ประมาทในชีวิตของเขาบอกว่าน้อยมากเหมือนหยาดน้ำค้างเหมือนฟองน้ำเหมือนรอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำเหมือนแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขาเหมือนก้อนน้ำลายที่ถูกทิ้งลงไปเปรียบเหมือนชิ้นเนื้อที่ใส่ไว้ในกระทะเหล็กเปรียบเหมือนแม่โคที่จะเดินเข้าไปสู่ที่ฆ่าเขายังเปรียบชีวิตของเขาว่ามีน้อยขนาดนั้นเรานี่80 ปีถ้าเรายังคิดว่าโอ้ยชีวิตเราเหลืออีกเยอะแสดงว่าเรานั้นประมาทนะเราควรจะคิดนี่คือสัจธรรมที่เราควรจะคิดเสมอภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายพระองค์ตรัสไว้ว่าเราควรมนุษย์ทั้งหลายมีอายุ60,000 ปีมีอาพาธอยู่6อย่างคือเย็นร้อนหิวกระหายปวดปัสสาวะปวดอุจจาระนะภิกษุทั้งหลายเพราะเห็นนั้นเราควรไม่ประมาทนะพระองค์ตรัสไว้อย่างนั้นนะในชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยมีอาพาธมากนะฉะนั้นเราก็ควรจะพิจารณาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่เราก็สิ่งที่เราควรทำในตอนนี้ก็คือกุศลคุณงามความดีทุกท่านนั่นแหละเรื่องของการใช้กุศลคุณงามทุกความดีที่ทุกท่านได้มาทำบุญนั่นแหละได้มาสละทรัพย์ได้มาทำบุญให้ท่านพระครูอาจารย์พระครูในเรื่องของได้กุศลหรือไม่ได้กุศลมีครูบาอาจารย์ท่านก็มาพูดเยอะแยะให้เราได้เปรียบเทียบนะทำความเข้าใจอาตมาก็ฟังครูบาอาจารย์ท่านได้พูดเรื่องของการที่เรามาทำบุญอุทิศให้หลวงพ่อพระครูนะว่าหลวงพ่อพระครูจะได้หรือไม่ได้หลวงพ่อมีครูบาอาจารย์จะมายกพระสูตรขึ้นเยอะแยะมากมายอธิบายให้เราเข้าใจชานุโสนีสูตรในเรื่องของการให้ได้หรือไม่ได้ฐานะฐานะไปกี่จำพวกในเรื่องพวกนี้ก็อธิบายอาตมาก็ฟังอยู่นะก็ทำความเข้าใจครูบาอาจารย์ก็ให้ความรู้อย่างละเอียดอาตมาก็มันก็ชีวิตคนเรานี่มันก็ควรจะทำยังไงล่ะสิ่งที่ไม่มีใครทำให้เราได้เนาะกุศลคุณงามความดีใครทำก็เป็นของคนนั้นวันนี้ที่เรามาทำเนี่ยสุดท้ายหลวงพ่อพระครูกันเนี่ยว่าอาจจะไม่ได้ก็ได้นะหรืออาจจะได้ก็ได้แต่อาตมาเชื่อว่าหลวงพ่อพระครูท่านก็คงจะมีบุญกุศลของท่านอาจจะไม่ได้ส่วนที่เราทำบุญให้หรอกนะแต่ว่าบุญกุศลที่ท่านทำเอาไว้เนี่ยท่านก็ไปเสวยบุญกุศลที่ท่านทำเอาไว้เพราะว่าฐานะที่จะพึงได้ก็คือเปรตนั่นคือเปรตนี่คือท่านที่ถ้าเป็นเทวดาเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเหล่านี้ก็เป็นฐานะนะแต่ท่านจะเป็นฐานะเดียวก็คือเปรตจะคงเป็นไปไม่ได้แต่มาเชื่อในบุญกุศลทั้งพระครูที่ท่านทำเอาไว้ว่าจะพาท่านไปสู่สุคติที่ดีนะได้บุญบารมีของท่านนั่นแหละนะบางทีคนดีมันก็เหมือนจะอายุไขมันจะน้อยเนาะนะบางทีเขาอาจจะเป็นเทวดาก็อยากจะได้นะเหมือนที่อย่างที่เขาบอกว่ามีเทวดามาอยากชวนที่หลวงพ่อสมภพท่านเทศโอ้มีโยมอุบาสกอุบาสิกาท่านหนึ่งที่บอกเทวดามาชวนขึ้นไปแล้วมาชวนบอกว่าจะมาเอาชีวิตขึ้นไปเป็นหัวหน้านะพาญาติโยมปฏิบัติธรรมพาญาติโยมเพราะว่าญาติโยมนี่เทวดานี่เขาก็ฟังธรรมเหมือนกันนะเนาะอย่างในราชสูตรนี่พระองค์ตรัสเอาไว้ภิกษุทั้งหลายในดีทีที่8แห่งปักปุโรหิตของมหาราชทั้ง4ได้ลงมาสำรวจโลกนี้ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่
เกื้อกูลมารดาบิดาเกื้อกูลสมณะพราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลเข้าจำอุโบสถทำปฏิชาการอุโบสถทำบุญทั้งหลายอยู่หรือไม่ในดิถีที่14แห่งปักบุตรของมหาราชทั้ง4เลยลงมาสำรวจโลกนี้ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เกื้อกูลมารดาบิดาเกื้อกูลสมณะพราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลเข้าจำอุโบสถทำปฏิชาการอุโบสถทำบุญทั้งหลายอยู่หรือไม่ในดิถีที่15แห่งปักมหาราชทั้ง4ได้ลงมาสำรวจโลกนี้ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เกื้อกูลมารดาบิดาเกื้อกูลสมณะพราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลหรือไม่ถ้ามนุษย์ส่วนใหญ่เกื้อกูลมารดาบิดาเกื้อกูลสมณะพราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลเข้าจำอุโบสถทำปฏิชาการอุโบสถทำบุญทั้งหลายอยู่มหาราชทั้ง4ก็แนะนำความนี้ขึ้นไปบอกกับเทวดาชั้นดาวดึงส์ผู้มาประชุมกันอยู่ในสุธรรมสภาว่าท่านนิรทุกข์บัดนี้มนุษย์ส่วนใหญ่เกื้อกูลมารดาบิดาเกื้อกูลสมณะพราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลเข้าจำอุโบสถทำปฏิชาการอุโบสถทำบุญทั้งหลายอยู่เทวดาชั้นดาวดึงส์จะดีใจว่าเทพบุรีจะเจริญอสูรบุรีจะเสื่อมอันนี้คือสิ่งที่เราควรคิดนะว่าในเทวดาก็ต้องการที่จะมาฟังธรรมในเดือนดีทีวันพระนะมาประชุมกันฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมกันไอเราก็เหมือนกันนี่แหละอย่างที่หลวงพ่อพระครูหลวงพระอาจารย์สมภพท่านเทศว่ามีโยมที่เขาอยากเอาไปเป็นหัวหน้าเทวดานะอาตมาก็คิดว่าบางทีคนดีเนี่ยก็อาจจะถึงเวลาของเขานะถึงเวลาของเขาในเรื่องของชีวิตที่ให้มานะแต่ก็ในวัฏสงสารก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดสู้สังสมบุญบารมีกันไปในฐานะของเราผู้ยังมีชีวิตอยู่นะที่ควรจะสลดสังเวชในเรื่องของการให้ทานเหมือนกันเราทำบุญเราก็เดี๋ยวว่าถ้าทำบุญแล้วทำยังไงเราถึงจะได้บุญมากๆนะถ้าได้เรื่องได้บุญมากๆเนี่ยแล้วก็สิ่งที่จะทำให้เราได้บุญมากๆคือเนี่ยงานกุศลวันนี้เนี่ยจะทำให้เราได้บุญมากพระองค์ตรัสไว้ในเวลามาสูตรเนี่ยตรัสเมื่อพระองค์เป็นเวลามาพราหมณ์พระองค์ไล่การได้บุญนะได้บุญแบบไหนได้บุญมากได้บุญน้อยตรัสกับอนาถบิณฑิกะเศรษฐีพระอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี่ท่านก็ทำเป็นบุญมากนะเป็นคนที่สละทรัพย์จำนวนมากสร้างพระเชตวันพระวัดพระเชตวันขึ้นแล้วก็ทำบุญมากแล้วคนทรัพย์สินของท่านก็หมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆแต่ท่านก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจในบุญของตัวเองนะว่าเราทำบุญเนี่ยของมันเหลือน้อยมันจะได้บุญเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าที่เราถวายแต่ของประณีตนะพระองค์ก็เสด็จไปเพราะว่ารู้ด้วยจิตใจของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่ามหาบพิตรนะในสกุลของท่านยังให้ทานอยู่บ้างหรือหนอข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในสกุลของข้าพระองค์ยังให้ทานอยู่แต่ทานนั้นเป็นของไม่ประณีตเป็นของไม่เป็นของเศร้าหมองนะมีปลายข้าวและน้ำผักดองเป็นที่สองเพราะงั้นมหาบุพิตรบุคคลจะให้ทานประณีตเร็วหรือประณีตก็ตามแต่ไม่ได้ให้ด้วยความศรัทธาไม่ให้ด้วยความเคารพไม่นอบน้อมให้ทานไม่เห็นผลของทานนั้นสกุลนั้นเมื่อตายไปย่อมไม่น้อมใจไปบริโภคกามคุณ5อันสูงยิ่งอย่างนั้นนั่นคือการที่ให้เนี่ยพระองค์ก็ตรัสในพระสูตรนี้ในเรื่องของการให้แล้วให้ในที่ไหนพระองค์ก็ไล่ไปตามลำดับให้เราได้ทำความเข้าใจว่าให้ในพระองค์ตรัสว่าเมื่อพระองค์เป็นเวลามาพราหมณ์นะให้ทานอาหารอย่างละเป็น100 หม้อถาดเงินถาดทองอย่างละเป็นร้อยหม้อนะให้เป็นจำนวนมากพระองค์ก็ตรัสไว้แม้แต่การให้ทานมากขนาดนั้นก็ไม่สู้ให้แก่พระโสดาบันให้แก่พระโสดาบันก็ไม่สู้ให้พระสกิทาคามมีอนาคามีพระอรหันต์ไปตามลำดับแล้วก็พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็พระพุทธเจ้าแล้วก็ให้แก่สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขแล้วก็สูงสุดเลยของการใช้วัตถุก็คือการสร้างวิหารถวายแก่ภิกษุผู้มาจากจตุรทิศนั่นคือการใช้ทรัพย์แล้วเนาะแต่ที่สูงกว่านั้นที่เราจะได้บุญกว่านั้นก็คือเข้าถึงพระรัตนตรัยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนั่นคือไม่ต้องใช้ทรัพย์ที่มีอานิสงส์บุญขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ยิ่งกว่านั้นก็คือเมื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยแล้วก็สมาทานศีลรักษาศีล5แล้วลำดับที่สูงขึ้นไปก็คือเจริญเมตตาชั่วลัดนิ้วมือเดียวอันนั้นคือสูงขึ้นไปอีกแล้วก็สุดท้ายที่สูงขึ้นไปอีกก็คือเจริญอนิจจสัญญานี่คือความไม่เที่ยงนี่คือเป็นโอกาสที่เราได้ได้มาทำบุญเราก็ได้พิจารณาได้สลดสังเวชจิตใจของตัวเอง
นี่จะทำให้ญาติโยมได้บุญมากว่าโอ้แม่หลวงพ่อพระครูท่านทำบุญมากขนาดนี้ท่านก็ยังชีวิตท่านก็ยังไม่แน่นอนเนาะนี่คือสัจธรรมความจริงเนี่ยพระพุทธเจ้าของเราก็เหมือนกันก็แสดงให้ปรากฏเหมือนพระอรหันต์ทั้งหลายก็เหมือนกันบางท่านก็มีอายุไม่ได้มากนะก็ดับขันธ์ปรินิพพานไปบางรูปก็บางองค์ก็มีอายุมากนะอันนั้นก็เป็นสัจธรรมคือความจริงว่ามันชีวิตของเราก็เหมือนกันเนาะปุถุชนคนกิเลสหนามันจะอยู่กันได้สักเท่าไหร่บุญกุศลที่เราทำวันนี้เราทำได้มากหรือเพียงพอหรือยังอันนี้คือสิ่งที่เราควรคิดควรจะเอาไปพิจารณาและควรจะทำทุกอย่างทำทุกวันให้มันดีที่สุดทำกุศลคุณงามความดีสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเองในฐานะที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมามันยากยังไงเราก็พูดกันเป็นประจำครูบาอาจารย์ก็พูดนะท่านอาจารย์แม็กท่านเนื้อหาสาระท่านเยอะท่านไปที่ไหนทำงานศาสนาไปที่ไหนท่านก็ไลฟ์สดนะแสดงทำอย่างนั้นอย่างนี้ฟังแล้วก็ให้เราได้ความรู้นี่คือทำงานศาสนาทุกรูปทุกท่านท่านก็ทำงานศาสนาอยากให้ความเมตตานะญาติโยมอยากให้ญาติโยมได้เข้าใจธรรมะได้รักษาจิตรักษาใจตัวเองให้อยู่ปัจจุบันอย่างมีความสุขให้กุศลคุณงามความดีมันเจริญงอกงามแล้วนะอันนั้นคือสิ่งที่เราควรจะพิจารณาเนาะผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละควรพิจารณาว่าเราควรทำอะไรในชีวิตแต่ละวันแต่ละวันที่มันผ่านไปอย่างรวดเร็วมันไม่ได้มากนะฉะนั้นก็ให้เราท่านทั้งหลายได้ระลึกถึงอยู่เสมอนะแต่อาตมาก็ได้มีโอกาสได้พาญาติโยมนัดกันไปหลายวันเพราะว่าช่วงนี้อาตมาก็ทำงานเหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากออกพรรษาแล้วไม่ได้ว่างเลยก็คือติดงานปฏิบัติธรรมเดือนละ3 วัดนะเดือนละ3 วัดวัดละ5 วันก็เดี๋ยวเป็นกลับมาวัดแค่5 วันก็ได้ไปอีก5 วันกลับมาวัด5 วันอยู่อย่างนั้นแหละป้ายาวมาจนถึงเดือนมีนาพอเดือนมีนาแล้วก็มันถึงเรื่องของการนวกรรมก่อสร้างนะเราก็ทำเองกันแหละพระทำกันไม่มีปัจจัยอะไรมากญาติโยมก็สละคนละเล็กคนละน้อยก็ทำตอนนี้สร้างศาลาสาธยายพระไตรปิฎกคิดว่าถ้าเสร็จก็จะจัดงานสาธยายพระไตรปิฎกขึ้นในช่วงฤดูร้อนเพราะว่าปกติงานปฏิบัติธรรมมันมีแต่ฤดูหนาวกันจัดยาวมาจนถึงมีนาหมดฤดูหนาวก็ไม่มีใครอยากจะจัดแล้วฤดูร้อนก็ลำบากญาติโยมก็ไม่สะดวกดังนั้นก็เลยคิดว่าถ้าเราสร้างศาลาก็คงจะใช้จัดงานสาธยายพระไตรปิฎกขึ้นก็เลยช่วยกันทำกับพระกับโยมนั่นแหละเราก็ช่วยกันทำกันเองก็เลยใช้เวลาก็นัดโยมไว้ว่าถ้าเสร็จขั้นตอนไประดับนี้เราไปร่วมบุญกับหลวงพ่อพระครูท่านได้มรณภาพไปเราก็จะได้ไปร่วมกันสร้างกุศลคุณงามความดีเอาไว้ระลึกถึงอนิจจสัญญาว่าชีวิตคนเราไม่แน่นอนเนาะนั้นก็รีบทำทุกวันให้มันดีที่สุดนะฉะนั้นก็อนุโมทนาทุกท่านผู้มีส่วนร่วมในกุศลคุณงามความดีในงานครั้งนี้ที่มารับผิดชอบร่วมกันดูแลงานให้มันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยให้กุศลมันเกิดขึ้นยังไม่ขาดตกบกพร่องแต่ธรรมชาติของงานมันคือทุกอย่างมันต้องมีปัญหามันมีแต่มันไม่มีปัญหานะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ไหนไม่มีปัญหามันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าเราต้องเป็นคนที่ไม่มีปัญหานะต้องเข้าใจว่าปัญหามันเป็นเรื่องธรรมดานะก็จัดการแก้ไขไปให้เจริญงอกงามในกุศลให้มันเสร็จเรียบร้อยไปในงานนี้ก็มีเวลาอีกไม่กี่วันเนาะวันที่29-30เราก็จะได้มาร่วมบุญอีกครั้งหนึ่งที่ผู้เดินทางที่ยังไม่มาก็จะได้เดินทางมาคิดว่าคนน่าจะหนาแน่นนะคิดว่าจะเยอะมากพอสมควรนะเพราะว่าหลวงพ่อพระครูท่านมีบริวารเยอะในเรื่องของการทำงานเผยแผ่ศาสนาใครก็รู้จักนะโยมได้ยินข่าวร้องไห้เลยนะแบบอาตมาก็ยังรู้สึกแบบโอ้ยไม่รู้จะพูดบรรยายคำไหนก็ว่าเสียดายเนี่ยไม่รู้จะพูดคำว่ายังไงแล้วมันยังไงไม่รู้นะในความรู้สึกนะมันก็เลยนี่คือให้เราได้พิจารณาเนาะปลงสังเวชนะฉะนั้นก็อนุโมทนาทุกท่านที่มาร่วมบุญกุศลทุกท่านที่มีความรับผิดชอบส่วนในการรับผิดชอบงานครั้งนี้ทุกท่านนะอาตมาก็มีเวลาที่จะมาพูดปรารภกับญาติโยมก็คงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้เนาะนะท่านจะได้ไปมอบหมายแต่ท่านพระอาจารย์แม็กท่านได้ทำหน้าที่ต่อไปครับกราบอาราธนานิมนต์ครับผมครับ นะท่านอาจารย์สมภารให้ทั้งความรู้ให้ทั้ง
ไทยธรรมขอบคุณพระอาจารย์มากนะครับในธุระก็หลายอย่างนะขอบคุณพระอาจารย์มากๆนะครับแล้วก็ยิ้มเห็นพระอาจารย์หลวงพ่อรักษาการยิ้มลูกศิษย์ลูกหามาเยี่ยมเนาะขอบคุณพระอาจารย์ไม่รู้จะเอ่ยคำใดขอให้พระอาจารย์มีความสุขในบวรพระศาสนานั่นก็เป็นบรรยากาศก็เริ่ม แดดล่มลมตกญาติโยมก็เดินทางกันมานะมาทอดผ้ามาทำกิจกรรมร่วมส่วนครูบาอาจารย์ที่ปักหลักนะคือหลวงพ่อรองจังหวัดนะยังนั่งเป็นกำลังใจให้ครูบาอาจารย์หาป๊อดมันมีเวลาเนี่ยมาเอาบุญหน่อย ยีเพราะว่ามองไม่เห็นใครถ้าไม่ใช่ท่านมหาทรงเนี่ยหลวงพ่อพระครูท่านนินทาท่านมหาป๊อดมาแก้ต่างเลยก็บอกว่างานเนี้ยทำไมพระสวดแล้วไม่เอามูลค่าไปนี่ผมฟังมานะพระครูเขาบอกว่ามหาป๊อดมันมาวางไว้ท่านมาแก้ต่างไม่ต้องพูดดีนะมาโอ้ยมาสงสารท่านมาสวดมาช่วยเทศมาอยากให้งานนี้มันลุล่วงไปด้วยดีให้ทุกคนมาแล้วก็ได้ทั้งได้กินได้ทานได้ความรู้กลับไปท่านอาจารย์มหาวิชัยญาณมุนีท่านก็ปักหลักอยู่เนี่ยแหละเนาะไปเดินจาริกท่านมีโอกาสมานะแล้วผมก็จะอยู่แถวเนี้ยผมไม่ทิ้งไปไหนอ่ะไอ้ท่านมาเล่าตอนนี้ไม่มีใครมาขัดจังหวะนะเล่าเรื่องทำไมถึงทิ้งนะทิ้งลูกน้องมหากำจัดมหาภัยมหาคุณะเดินจาริกกันไปก็ว่าจะถึงแล้วนี่วันนี้นครศรีธรรมราชมหาป๊อดไม่ไปแล้วเห็นงานหลวงพ่อนิรุตเห็นแล้วก็ไม่รู้จะพูดคำไหนเนาะท่านอยู่ก็มีประโยชน์มากท่านไปทางนู้นก็มีความสุขอย่างนั้นนะก็เป็นแรงจูงใจนะผมก็ว่าท่านสามารถนะมาสร้างแรงบันดาลใจที่ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกอินฟลูเอนเซอร์มันเป็นแรงจูงใจของผู้คนนะท่านมาแล้วก็อย่างแรกท่านก็กล้าพูดเนาะบอกว่าวันนี้เทศฟรีสวดฟรีแล้วก็สร้างบรรยากาศให้เกิดขึ้นเนาะซึ่งเป็นงานก็หลายๆครั้งเราเห็นครูบาอาจารย์นะท่านก็มีใจคล้ายๆใจพระนี่ก็จะไม่ผิดกันเท่าไหร่ครูบาอาจารย์มาก็อยากให้สิ่งดีๆเกิดเนาะก็ให้ทั้งธรรมะให้ทั้งข้าวของอย่างครูบาอาจารย์พาญาติโยมมาก็เชิญมาขึ้นทางนี้นะนี่ทางนี้ก็ให้มาดูรูปก่อนว่ารูปหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมเนี่ยแกยืนคอยโยมอยู่ฝั่งเนี้ยก็เลยต้องมาขึ้นฝั่งนี้ อนุโมทนาสาธุเนาะนั่นก็เป็นบรรยากาศหนึ่งนะซึ่งมาต้องนะเป็นบรรยากาศที่ญาติโยมก็เดินทางมานะคะมาทอดผ้ากันมาแสดงความรู้สึกดีงามร่วมกันมาก็ขอใช้เสียงนี้แหละเนาะส่งกระแสของคุณงามความดีนะได้พูดได้เอื้อนได้เอ่ยได้แสดงนะความรู้สึกขอบอกขอบใจขอบคุณทั้งครูบาอาจารย์ทั้งก็อนุโมทนากับญาติโยมที่หลั่งไหลกันมาบอกว่าทั้งเศรษฐกิจทั้งอากาศหลายสิ่งหลายอย่างแต่ก็งานนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกภาคส่วนที่มาแล้วก็มาแล้วเนาะแล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจนะอย่างพ่อพระครูอุดมวรานุวัฒน์นะไม่หยุดนะเดี๋ยวทำนั่นทำนี่แต่ก็พูดไปบ้างแล้วเนาะแต่มาก็ชอบแซวเหมือนพระนะพี่พระพ่อนะก็ไม่ถือกอดท่านแล้วก็ขอขมาลาโทษแซวว่าแม็กแซวบ่อยนักแซวว่าเขาจะมรณภาพ เขายังรอดเดี๋ยวไม่ให้พักไม่ได้เนี่ยพักเขามีท่าหมัดเด็ดเขาเดี๋ยวอาจารย์มาพวกเราเนี่ยอาจารย์หาไปเรื่อยๆเนี่ยทำไมไปทิ้งพวกเดินจาริกเป็นยังไงเล่าให้ญาติโยมท่านผ่องใสเนาะช่วยกันนะได้ยินเสียงแต่ทิศหมีแม็กหมีแม็กนี่โยมก็จะเซ็ง เอามหาป๊อดมาเปลี่ยนเป็นปอบ้างหมีแม็กหมีแม็กดิอุ้ยนะนิมนต์พระอาจารย์นะได้ครับขอโอกาส
หลวงพ่อพระครูศรีธีราพรพระอาจารย์ประหลัดณรงค์ฤทธิ์ครูบาอาจารย์ทุกลูกด้วยความเคารพพอดีตอนแรกว่าจะมา โยมจะมากราบโยมตุ๊กโยมบิว่าแล้วก็โยมอึ่งว่าจะมากราบพอดีเห็นอาจารย์นั่งอยู่พระอาจารย์ท่านก็ทำมารมาทั้งวันเนาะ ก็เลยบอกมาช่วยพูดหน่อยก็ต้องกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์พระอาจารย์บุญธรรมแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกรูปแล้วก็ต้องอนุโมทนาบุญกับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมที่ร่วมแรงร่วมใจปองดองสามัคคีพร้อมเพรียงกันเพื่อจะทำการตอบแทนแล้วก็บูชาคุณความดีของพระอาจารย์ท่านเมื่อกี้พระอาจารย์สมภารแล้วก็คณะพระสงฆ์ที่ทุดงคสถานที่ภูกระดึงพระอาจารย์ท่านก็อยู่ภูกระดึงอยู่ใกล้ๆกันนั้นก็ได้มาปรารภธรรมถวายหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมก็คุยกันอยู่ท่านก็น่าเสียดายพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมเสียดายความดีของท่านเนาะแล้วก็เหมือนกับเรื่องมันเกิดขึ้นเหมือนไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริงเหมือนความฝันท่านก็บอกว่าผมเหมือนผมฝันว่าหลวงพ่อท่านยังไม่จากไปเลยในความรู้สึกของอาตมาพระอาจารย์ท่านก็ยังไม่ได้จากไปไหนเหมือนเราฝันไปตอนแรกอาตมาก็ได้ทราบข่าวตอนเดินอยู่ที่เข้าเขตสุราษฎร์แล้วสุราษฎร์ธานีตอนนั้นก่อนที่จะท่านจะจากไปก็ได้คุยกันตอนกลางคืนพอดีหลวงพ่อพระครูศรีธีราพรคุยกับหลวงพ่อพระครูศรีธีราพรก่อนหลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวผมไปกิจนิมนต์ที่กรุงเทพเสร็จแล้วผมก็จะเอารถตามไปมาหามีรถตามไหมอาตมาก็บอกว่ามีอยู่ครับหลวงพ่อแต่ว่าคนที่ตามนั้นก็ตอนนี้เลอร์แล้วถ้าหลวงพ่อมีรถคนขับรถตามมาผมดีใจมากเลยมีรถตามมาหลวงพ่อจะมายังไงหลวงพ่อท่านก็บอกว่าเดี๋ยวหลวงพ่อเสร็จวันที่22วันที่23หลวงพ่อเขาจะเดินทางเลยอาตมาก็ดีใจว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรีธีราพรเนี่ยท่านเป็นถึงรองเจ้าคณะจังหวัดแต่ท่านก็เมตตาที่จะไปเดินเข้าพระธาตุที่นครศรีธรรมราชที่นครศรีธรรมราชด้วยคือครูบาอาจารย์ไปด้วยเนี่ยเราก็ดีใจเนาะเห็นครูบาอาจารย์ท่านปรารภว่าจะไปเดินด้วยทีนี้พอหลวงพ่อพระครูศรีธีราพรโทรไปอาตมาก็มีความสุขเกิดปีติพอเกิดปีติก็นึกถึงหลวงพ่อนิรุตเนี่ยปกติก็ไม่ค่อยได้คุยกันปกติก็ไม่ค่อยได้โทรกับพระอาจารย์ท่านก็เลยโทรมานิมนต์พระอาจารย์หลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมนี่แหละพระอาจารย์พอดีหลวงพ่อพระครูศรีธีราพรท่านจะมาเดินกับผมเดินเข้าพระธาตุที่วัดพระบรมธาตุที่นครศรีธรรมราชพระอาจารย์จะมาเดินด้วยกันไหมเดินแล้วก็ไปห่มผ้าที่พระธาตุพนมที่พระธาตุนครศรีธรรมราชอาตมาก็ชวนท่านไปห่มผ้านะชวนหลายรอบนะพระอาจารย์ก็บอกว่าโอ้ยผมไม่มีเงินนะเนี่ยอาจารย์นั้นบอกใครก็เข้าว่าผมเข้าใจผมมีเงินไม่มีตั๋วเครื่องบินจะไปพระอาจารย์ก็มาเลยก็คุยกันท่านไม่ได้มาท่านบอกอาตมาบอกว่าท่านจะไปส่งเนนส่งเนนที่วัดปากน้ำส่งเนนที่วัดโมลีแล้วก็ส่งเนนที่วัดดอนท่านบอกอย่างนั้นพอท่านพูดอย่างนั้นท่านก็คุยกันเรื่องอุโบสถนี่แหละท่านก็บอกว่าผมจะเปลี่ยนอุโบสถเป็นเหมือนถ้ำอาชันต้าอาชันต้าอารอล่าผมจะทำผมว่าอาตมาก็ยังชมท่านอยู่ว่าพระอาจารย์คิดได้ยังไงเนี่ยผมยังคิดไม่ได้เลยท่านจะเปลี่ยนเป็นเหมือนถ้ำให้เขามาออกแบบให้แต่ว่าผมอยากจะทำพระพุทธรูปให้เสร็จก่อนก็คุยกันหลายเรื่องหลังจากนั้นก็ประมาณตีสี่ถึงตีห้านี่แหละก็มีโยมลูกศิษย์เนี่ยพ่อปกป้องก็ส่งข้อความไปบอกว่าที่โชคบอกว่าหลวงพ่อนิรุตเสียแล้ว
อาตมาก็ยังไม่เชื่อยังงงอยู่สักพักหนึ่งเพื่อนอาจารย์สุวิทย์ก็โทรไปนะโทรไปตั้งหลายรอบแล้วก็โยมเป็นทองเทียมก็โทรไปบอกอาตมาหลายครั้งอาตมาก็เลยรับโทรศัพท์พระอาจารย์ทราบข่าวหรือยังบอกว่าทราบข่าวแล้วว่าหลวงพ่อนิรุตท่านมรณภาพแล้วนะอย่างเงี้ยนะอาตมาพอได้ยินปุ๊บอาตมาก็เหมือนความฝันนะก็บอกว่าหลวงพ่อเอ้ยบุญกุศลที่เกิดจากการจาริกไปกราบพระบรมธาตุในครั้งนี้ผมขอมอบบุญถวายบุญกับหลวงพ่อนะทีนี้มีลูกศิษย์ท่านเดินไปด้วยหลวงตาประมาณเดินตามอาตมาไปหลวงตาประมาณเดินตามอาตมาไปอาตมาก็บอกว่าหลวงตาหลวงตาทำใจไว้นะผมจะบอกหลวงพ่อนิรุตเสียแล้วหลวงตาท่านก็ร้องไห้เนาะหลวงตาประมาณก็ร้องไห้เดินออกไปร้องไห้หลวงตาก็เดินตั้งใจเดินแล้วก็ทำบุญอุทิศให้ท่านตั้งใจเดินแล้วก็น้อมจิตถวายบุญท่านนะหลวงตาอย่าร้องไห้หลวงตาก็ร้องไห้แอบไปร้องไห้แล้วก็พากันเดินทั้ง พอเดินเสร็จปุ๊บอาตมาก็ได้เดินทางมาที่วัดป่าจริยธรรมอาตมาออกเดินทางจากสุราษฎร์วันที่19พอถึงที่วัดป่าจริยธรรมอาตมาก็อยู่ที่วัดป่าจริยธรรมตั้งแต่วันที่19 20วันที่21ก็กลับไปที่วัดไปทำธุระเสร็จกลับมาวันที่22เนาะ22ก็มาอยู่ยาวเลยนะมาอยู่ยาวมาทำดอกท่อนไม้จันทร์ถวายท่านแล้วก็ตอนแรกไปกราบเรียนหลวงพ่อว่าหลวงพ่อผมจะทำท่อนไม้จันทร์ที่จะประชุมเพลิงชาวพระนครหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมเนี่ยประมาณสัก 3,000 พอไหมหลวงพ่อบอกโอ้ยคนแจ้งมา 3,000 ไม่พอหรอกมันต้องเป็นหมื่นแต่มาก็โอ้เป็นหมื่นมันต้องใช้พนักงานเยอะก็เลยเรียกญาติโยมที่คุ้นเคยกันที่มีความสามารถก็มาช่วยกันทำก็เสร็จภายใน 3-4 วันทั้งแปรรูปทั้งทำเป็นท่อนไม้ทั้งใช้กระดาษทรายขัดแล้วอาตมาก็บอกว่าหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมเนี่ยท่านชอบเผยแพร่ธรรมะและพระอาจารย์บุญธรรมท่านก็ให้ความคิดพระอาจารย์แม็กเราเนี่ยว่าเราน่าจะเขียนธรรมะใส่ท่อนไม้จันนะเขียนธรรมะสั้นๆมันไม่ได้เขียนยากพระอาจารย์ท่านก็ให้แนวคิดมาอาตมาก็เป็นความคิดที่ดีมากก็เลยเขียนถ้อยคำแล้วว่าบทธรรมะลงไปทุกท่อนไม้ที่จะวางเป็นดอกแทนดอกไม้จันทร์ก็เขียนเป็นธรรมะข้อความซึ่งเตือนสติเป็นของฝากก่อนของฝากก่อนที่จะจากเป็นธรรมเป็นธรรมะก่อนจากเป็นของฝากก่อนที่ท่านจะพวกเราจะได้เห็นสรีระร่างท่านเป็นครั้งสุดท้ายนะก็คุยกันนะเมื่อกี้แม่ชีแม่ของพระอาจารย์ท่านก็ไปปรึกษาว่าแล้วที่ใส่กระดูกของพระอาจารย์ท่านล่ะเราจะมีหรือยังก็มีพระอาจารย์ซึ่งเป็นเลขาเชียงคานท่านก็ว่าจะนำมาถวายเดี๋ยวอาตมาจะได้ถามท่านอีกทีหนึ่งว่าท่านมาถวายวันไหนถ้าท่านยังไม่ได้นำมาถวายอาตมาก็บอกว่าเดี๋ยวอาตมาจะขอนำมาถวายเองหรืออาจจะมาไว้สัก2 อันกันไว้อย่างเงี้ยนะกันไว้เดี๋ยวเรื่องที่จะทำที่บรรจุกระดูกท่านก็ไว้ทีหนึ่ง เดี๋ยวผมเป็นเจ้าภาพให้ครับหลวงพ่อ ใส่กระดูกไว้ก่อนเดี๋ยวเรื่องทำเจดีย์เนี่ยเดี๋ยวได้ยินแว่วๆมาอยู่นะครับว่าเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับจะทำถวายพระอาจารย์ในรุ่นท่านนะไม่ยากนะถ้าร่วมแรงร่วมใจนะก็คิดถึงเรื่องว่าที่จะใส่กระดูกท่านแล้วเอาอะไรใส่ไว้นะก็ชีวิตนะพระอาจารย์บุญธรรมท่านให้ข้อคิดแนวคิดมาเป็นความคิดที่ดีมากท่านอาจารย์ท่านอยู่กับธรรมะตลอดเนาะนะตอนเช้าพระอาจารย์ก็สวด หาสิทธิ์ตลอดตอนเย็นก็สวดนะที่
สมัยก่อนกราบเรียนหลวงพ่อพระครูศรีธีราพรแหละสมัยผมยังเรียนบาลีประโยค6ประโยค7เนี่ยตอนนั้นท่องได้หมดเลยนะคาถา บอกว่าเขาออกมาตรงไหนผมเขียนได้หมดเลย คือคาถาประมาณ1,000 กว่ากับ 2,000 คาถาเคยท่องจำได้หมดนะครับในพระอาจารย์แบกท่านก็จำได้พระอาจารย์ท่านท่องทุกเช้านะไปที่อินเดียก็ได้ยินแต่เสียงพระอาจารย์แหละท่องปลุกธรรมะแต่เช้านะแต่พอไม่ได้ท่องเนี่ยนะมันก็ทำให้สติมัน สัญญามันไม่เที่ยงเนาะพอไม่ได้ท่องก็ลืมบ้างแต่ของเก่าของเก่ามาเล่าใหม่นะพอมาเจอมาพบมาเจอแล้วก็ระลึกได้มันก็ดีนะการท่องคำสอนพระเจ้าเนี่ยพอมาเจอเรื่องจริงมันก็โอปัญญิโกได้ง่ายเนาะการได้เรียนภาษาบาลีเนี่ยมันเป็นคาถาเป็นภาษาที่เป็นภาษาต้นกลับก็ว่าได้เนาะเป็นภาษาต้นกลับเป็นภาษาที่คนต้นกลับก็พูดกันก็ใช้ภาษาบาลีแล้วก็เป็นภาษาที่เทวดาทั้งหลายฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็เป็นภาษาที่ทรงไว้ซึ่งพระธรรมคำสอนพุทธเจ้านะภาษาบาลีเนี่ยมันเป็นภาษาที่งดงามอย่างผมสมัยผมเรียนผมก็คิดว่าทำไมภาษานี้มันเพราะจังเลยอย่างถ้าเป็นภาษาไทยก็บอกว่าพูดเพราะแค่นี้นะภาษาไทยทำไมพูดเพราะแต่พอเป็นภาษาบาลียมอึ่งเนาะยมอึ่งอยู่ไหนก็เห็นอยู่ไกลๆก็เห็นหน่อยนี่มนต์พระอาจารย์นะครับเพื่อจะคุยโยมจะมาหาก็อนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์บุญธรรมท่านโอ้โหท่านมาตั้งแต่วันแรกเลยนะได้ยินเสียงท่านตั้งแต่เช้าช่วยกันคนไหนว่างก็ขึ้นคนไหนว่างก็ลงช่วยกันอย่างนี้แหละก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับท่านไม่ค่อยถนัดอาจารย์มหาปอดเรื่องไม้เนี่ยผมไม่ถนัดขอบคุณนะอาจารย์ได้คนท่านที่ฟังรายการท่านอาจารย์มหาท่านเป็นผู้ที่มีความรู้สึกเขาบอกว่าคนจริงใจเนี่ยมันจะไม่ค่อยพูดเรื่องอื่นแล้วใครแอบฟังท่านผมแอบฟังท่านพูดเรื่องบวชไม่สึกเนี่ยผมว่ามันต้องเกิน10 ครั้งที่ผมได้ยินท่านเพราะจำได้ว่ามีท่านอาจารย์มหาลำพันธ์หลวงพ่อนิรุตแล้วก็มหาอะไรอีกองค์หนึ่งและแกก็พูดย้ำบอกว่ามหานั่นน่ะสึกไปแล้วหลวงพ่อวัดป่าจริยธรรมก็เสียชีวิตไปแล้วที่นี่เหลือแกกับหลวงพ่อมหาลำพันธ์แกก็พูดในเรื่องนี้เนาะเวลามันเกิดความซาบซึ้งแกก็พูดถึงนะความรู้สึกต่างๆว่าที่เห็นท่านนะว่าท่านเจริญอยู่ในศาสนาเนาะ27 พรรษาพระเมนอีกหลายปีแล้วก็มีความรู้นะความรู้ทางธรรมที่ท่านได้เรียนถึงประเรียนธรรม7 ประโยคแล้วก็ได้ไปศึกษากับครูบาอาจารย์ทางสายป่าประโยค7นี่น่าจะไปจบที่จองคำนะวัดที่จังหวัดลำปางไอ้นั่นความรู้สึกหนึ่งที่เห็นท่านและท่านมีความจริงใจนะต่อคำสอนในพระศาสนามีพระสูตรหนึ่งท่านพูดถึงนะชวสูตรนี้ผมอ่านแล้วผมก็ชอบท่านพูดถึงว่าคนเลี้ยงม้าเนี่ยเขารู้ว่าม้าเนี่ยมันจะเจริญมันจะดีได้ด้วยลักษณะหลายอย่างม้าที่จะดีนี่อย่างแรกจะเป็นม้าที่ซื่อก็คืออัจฉวะเป็นม้าที่มีลักษณะซื่อตรงม้าถ้ามันเกเรมันก็จะเผลอมันก็จะกัดนู่นกัดนี่ที่นี่ม้าที่ซื่อตรงเนี่ยมันจะไม่มีนิสัยอย่างนั้นแล้วคนเลี้ยงม้าก็บอกอีกว่าม้าที่จะดีเนี่ยต้องไว
ซื่อตรงแล้วก็ว่องไวอาชวะแล้วก็ชวะเพราะว่าไวเนี่ยมันเป็นลักษณะของม้านะทีนี้เมื่อซื่อตรงไวและท่านก็บอกอีกว่าทนถ้ามันได้ทำอะไรแล้วได้รับผิดชอบไปแล้วมันไม่ถอยไม่ทิ้งไม่ถอยไม่ทิ้งง่ายๆเนี่ยลักษณะของความอดทนและอีกอย่างหนึ่งลักษณะของม้าก็คือชื่นมื่นภาษาบาลีก็ว่าโสวัจจสตาแต่ในคัมภีร์ท่านขยายว่าสุจิภาเวนะสุจิภาเวนะสีเลนะชื่นมื่นทำไปก็มีความสุขทีนี้ถ้าเปรียบเหมือนคนดีท่านก็เลยบอกว่าคนดีเนี่ยจะมีลักษณะที่ซื่อตรงต่อบทบาทหน้าที่สมัยก่อนตอนทำรายการโยมบอกว่าท่านอย่ามาเป็นหมอผอมขายยาอ้วนนะเราก็ชอบคำนี้ไอ้หมอผอมขายยาอ้วนมันเป็นยังไงเนาะอ๋อยามันกินแล้วดีแต่หมอนี่ไม่กินเหมือนเราพูดธรรมะแล้วเราไม่รู้สึกอิ่มเอิบในธรรมะไม่รู้สึกซาบซึ้งดังนั้นอย่างแรกของผู้ที่จะเจริญในศาสนาเนี่ยท่านบอกว่าซื่อตรงเพราะว่าเรื่องในศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของการขัดเกลาชีวิตตั้งแต่เรื่องของพฤติกรรมทั้งภายในภายนอกภายในก็คือจิตใจภายนอกก็คือรูปแบบชีวิตถ้าบางเรื่องอย่างชีวิตพระเนี่ยโยมจะไม่รู้ท่านต้องซื่อตรงของท่านเพราะว่าถ้ามันผิดมันก็คือผิดท่านนั่นแหละโยมเขาไม่ได้รู้ด้วยแล้วบางทีโยมเขาอาจจะรู้แต่เขาก็ไม่เข้าใจลึกซึ้งว่าไม่เป็นแล้วหรอกท่านแต่นั้นแต่ผิดท่านก็คือผิดอันนั้นถ้าท่านไม่ซื่อตรงท่านก็จะทำลายศีลของตัวเองอย่างที่สองท่านต้องว่องไวในการทำคุณงามความดีเห็นครูบาอาจารย์ที่มาร่วมในกิจการงานเนี้ยมีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องมีอะไรที่มันจะเป็นเรื่องที่จะทำให้กระแสของความดีเกิดขึ้นอาตมาเองเนี่ยก็เห็นแล้วก็ชื่นใจขาดพระเทศองค์นั้นก็พร้อมที่จะเทศขาดพระสวดองค์นั้นก็พร้อมที่จะสวดหรือว่าจะทำสิ่งใดที่ไม่ผิดต่อธรรมต่อวินัยชวนพระบอกไปเที่ยวบิณฑบาตนั่นก็ไปไปคือมีความไวในการทำกุศลอะไรที่มันดีๆเนี่ยท่านพร้อมที่จะทำและทีนี้พอซื่อตรงว่องไวแล้วเวลาสร้างคุณงามความดีพยายามปลุกเร้าจิตใจอาตมาก็ดูแบบครูบาอาจารย์ว่าต้องทนอย่างครูบาอาจารย์ที่ท่านรับผิดชอบบทบาทหน้าที่แซวท่านพระอาจารย์รักษาการบอกว่าโอ้มีแต่คนกราบรายงานเนาะเพราะผู้นำเนี่ยต้องรับคนมารายงานโดยมากอาจจะไม่ค่อยมารายงานเรื่องอะไรดีๆเท่าไหร่จะมาบอกว่าตรงนั้นล้ำเส้นตรงนี้มาใกล้อันนั้นคนที่จะเป็นผู้นำคนที่จะทำคุณงามความดีนี่ท่านบอกว่าต้องอดทนถ้าไม่ได้ทำอะไรก็อดทนเหมือนแผ่นดินรองรับนะไม่ว่าจะเป็นอะไรลงมาก็ไม่หวั่นไหวแต่ถ้าทำกิจกรรมท่านก็บอกว่าให้อดทนเหมือนกับช้างที่พระราชาหรือนายฟานช้างเนี่ยขี่ไปในสนามรบก็จะมีทั้งเสียงเหล็กเสียงหอกเสียงดาบหลั่งเข้ามาช้างก็จะต้องไม่หวั่นไหวเหมือนคนที่จะทำอะไรเนี่ยนะถ้าเราไปฟังคนโบราณก็ว่านะฟังเสียงนกเสียงกามากเราก็จะไม่ได้ทำอะไรดีๆเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่เข้าใจลึกซึ้งแต่ว่าถ้าเขาพูดดีก็ฟังไว้นะอันนั้นอดทนทำหน้าที่ของเราให้ลุล่วงให้สำเร็จเรียกว่าขันติธรรมและทีนี้ข้อสุดท้ายก็คือชื่นมื่นเราทำอะไรก็ทำด้วยความสุขความเบิกบานไม่ได้ทำแบบขอไปที
คือทำอย่างมีความสุขก็เรียกว่าสุจิภาเวนะสีเลนะเป็นภาวะที่ปกติแล้วก็มีความสุขมีความเบิกบานกับสิ่งที่ทำอันนั้นเห็นครูบาอาจารย์ที่มาร่วมนะสร้างคุณงามความดีก็ล้วนแล้วแต่มุ่งมา่ปรารถนาดีแต่ว่าความรู้ความสามารถความเข้าใจชีวิตก็จะมีความหลากหลายแตกต่างท่านสาธุชนที่ติดตามรับฟังในรายการวิทยุก็ดีดูทางเฟซก็ดีบางทีก็อาจจะคิดไปทำไมท่านบางทีก็ต้องทักคนนั้นบ้างทักคนนี้บ้างบางทีครูบาอาจารย์ก็พูดถึงปันอะไรล่ะเขาเรียกว่าบทบาทเรื่องราวในสถานที่นี้บ้างแต่บางทีครูบาอาจารย์หรือว่าญาติโยมที่มานำเสนอก็พูดถึงเรื่องหลักธรรมที่ลึกซึ้งบ้างนั่นก็จะประปนกันไปในกิจการงานอย่างนี้ก็จะประกอบไปด้วยหลายๆภาคส่วนนะที่เกิดขึ้นฉะนั้นก็เป็นบรรยากาศหนึ่งนะที่งานบำเพ็ญกุศลศพนะของท่านพระครูจริยสารธรรมเนี่ยได้แสดงพลังของพุทธบริษัททั้งเพศนักบวชทั้งคฤหัสถ์ให้ได้มาร่วมกันนะร่วมกันเสริมสร้างกระแสของคุณงามความดีแต่ว่าจะเป็นไปได้ในจิตในใจหรือที่พระอาจารย์ท่านพยายามพูดถึงว่าเราไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งเหมือนอย่างที่พระอรหันต์ท่านเข้าใจแต่ว่าเราก็เอาคำที่เราได้ศึกษาได้เล่าเรียนว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแล้วก็มีแนวทางมีปฏิปทานในการใช้ชีวิตในลักษณะของผู้ให้ผู้ช่วยเหลือเกื้อหนุนเอาเรื่องในพระศาสนาเนี่ยมาพูดมาแสดงอย่างแรกก็จดจำทั้งจดจำในการอ่านการท่องการได้ยินได้ฟังฉะนั้นเรื่องในพระศาสนาก็เป็นเรื่องประกาศออกไปเลยบอกว่าโอ้ยจะเป็นหมอผอมขายยาอ้วนก็ไม่ผิดหรอกเพราะเราก็ยังไม่ได้อ้วนเนาะถ้าอ้วนเราก็เป็นพระอรหันต์ไปแล้วแหละแต่เราไม่ได้เอาคำที่ไร้ประโยชน์มาพูดยิ่งเป็นคำของพระพุทธเจ้าอาตมารวบรวมแล้วก็เอาเรื่องของความตายเนี่ยมารวมไว้จะเป็นจุลนิยะเป็นคาถาอย่างเช่นปัปพะมะโตปมสูตรเนี้ยหรือว่าเทวทูตสูตรหรือว่าในคัมภีร์ธรรมบทในคัมภีร์สังยุตก็จะเป็นข้อความของพระพุทธเจ้าหรือว่าพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายส่วนคำแปลก็เอามาจากฉบับมหาจุฬาบ้างฉบับมหามงกุฎบ้างอย่างในที่หนึ่งเป็นคาถาที่ท่านแสดงไว้ในคัมภีร์ธรรมบทแต่ไปอยู่ในชั้นอรรถกถาบอกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่นิดหน่อยน้ำคือน้ำตาของนารดะผู้อันทุกข์ถูกต้องแล้วเศร้าโศกอยู่มีประมาณไม่น้อยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่นั้นสหายเพราะเหตุไรท่านจึงยังประมาทอยู่อันนี้เป็นคำแปลที่ท่านแปลไว้ในคัมภีร์ธรรมบทแต่ก็ไปเจอข้อความเนี่ยในพระบาลีซึ่งเป็นคำที่ไม่ใช่คาถาแต่ในคาถาเนี่ยแสดงไว้ในเรื่องของสัมมเนรวนวาสีติสะที่บอกว่าจตูสุสมุทเทสุชารังปริตกังตะโตพหุงอสุชารังอนัปปกังทุกเขนะพุทธะนารดัสสะโสจโตกิงการดนาสัมมตุวังปมัชชสิเมื่ออย่างที่ครูบาอาจารย์ว่ามันก็พอไปอีกอย่างหนึ่งเนาะเพราะมันเป็นคำพูดที่ปลุกเร้าจิตใจพูดถึงลักษณะของความจริงแล้วก็ไปเจออีกที่หนึ่งที่ท่านบอกว่าสรรพสัตว์เนี่ยวิปลาส
วิปลาสเนี่ยมันเป็นภาษาเพาะๆแต่ภาษาเราก็คือบ้าแหละบ้าคือเพี้ยนเพี้ยนเพราะอะไรเพี้ยนเพราะจำเพี้ยนจิตก็น้อมไปเพี้ยนความเห็นก็น้อมไปเพี้ยนก็เรียกว่าสัญญาวิปลาสจิตตะวิปลาสแล้วก็ทิฏฐิวิปลาสทีนี้ความวิปลาสคลาดเคลื่อนเนี่ยก็วิปลาสในลักษณะสี่อย่างจำผิดเรียกว่าสัญญาวิปลาสนะพอจำผิดทีนี้เราก็จะน้อมไปว่าสิ่งที่ไม่งามมันคืองามสิ่งที่มันเที่ยงมันไม่เที่ยงเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นความจริงเราก็ว่ามันเที่ยงสิ่งที่เป็นทุกข์เราก็มองว่าเป็นสุขสิ่งที่เป็นอนัตตาเราก็เห็นเป็นอัตตาทีนี้ความเห็นของเราที่มันเพี้ยนไปอย่างเนี้ยพอมันมาเจอความจริงเราก็จะยอมรับไม่ได้พออ่านไปแล้วเราก็มานั่งพิจารณาโอ้ไม่ว่าเราว่าเขานางมาคันธิยาเนี่ยซึ่งแกได้ฟังความจริงจากพระพุทธเจ้าแกโกรธฝังใจพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้วแกก็อยู่ตรงนั้นพ่อแม่แกก็เข้าใจบรรลุแล้วก็ได้บวชตอนหลังก็ได้เป็นพระอรหันต์แต่นางมาคันธิยานี่เครียดแค้นพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเราเนี่ยได้เห็นนางราคานางตัณหานางอรตีมาแล้วร่างกายเนี่ยเต็มไปด้วยอุจจาระปัสสาวะเราไม่ปรารถนาจะแตะต้องสรีระนี้แม้ด้วยเท้าพ่อแม่ฟังแล้วก็เข้าใจแต่นางฟังแล้วกับเกิดความเครียดแค้นคิดว่าพระพุทธเจ้าจะมาพูดทำไมว่าร่างกายของเราเนี่ยมันไม่งามก็เพราะว่าเศรษฐีราชามหากษัตริย์มากี่คนก็ล้วนแต่ชมว่ามันงามมีแต่คนอยากได้นางเนี่ยไปเป็นคู่ครองไอ้นี่ก็คือความวิปลาสที่มันฝังลึกอยู่ในใจเพราะเราไม่เคยเห็นตามความเป็นจริงว่ามันไม่งามนะไม่งามนะมองทีไรมันก็งามโดยเฉพาะสัญญาก็วิปลาสทิฏฐิก็วิปลาสจิตก็น้อมไปในทางวิปลาสฉะนั้นการจำเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นเรื่องที่ประเสริฐใครจะว่าก็เอาเถิดจะหมอผอมขายยาอ้วนก็จะตอบว่าก็ยังดีหมอก็ยังเอายาอ้วนมาขายหรือในอีกอุปมาหนึ่งที่พระอานนท์เถระท่านอุปมาแต่ว่าในอุปมานั้นเนี่ยท่านจะพูดถึงลักษณะของเกิดความเย่อหยิ่งว่าเราจำธรรมะได้มากแล้วเราก็เอาไปดูถูกว่าคนนู้นไม่ฟังคนนั้นไม่เรียนคนนั้นไม่จำท่านก็จีเปรียบว่าเหมือนคนตาบอดถือความร้อนถือตะเกียงถือคบเพลิงทีนี้ในอุปมานั้นก็หลวงพ่อท่านก็บอกว่าถ้าเราไม่ไปดูถูกดูแคลนใครเราไม่ได้ไปคิดร้ายต่อใครแต่ว่าความรู้ความจำที่เราจำมาเนี่ยมันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เอาคำเหล่านั้นมาเตือนใจเราก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกับคนตาบอดเนี่ยถือตะเกียงเรามองไม่เห็นแต่ว่าคนตาดีเขาจะอาจจะเห็นได้เหมือนที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบพราหมณ์ก็ดีเศรษฐีก็ดีพระราชาก็ดีก็จะชื่นชมบอกว่านิกุจชิตตังวาอุกุจเชยะเหมือนหงายของที่ฟั่มแล้วคนทั้งหลายที่เข้าใจธรรมก็จะพูดอีกว่าปฏิฉันนังวาวิวะเรยะเหมือนเปิดของที่ปิดแล้วก็บอกอีกว่ามูลหัสสะมัคคังวาอาจิกเขยยะเหมือนบอกทางแก่คนหลงทางแล้วข้อสุดท้ายเนี่ยท่านบอกว่าอันทกาเรวาเตระปัจโชตังทาเรยะจักขุมันโตลูปานิทักขันติเหมือนจุดแสงสว่างในที่มืดเพื่อหวังว่าคนมีดวงตาเนี่ยจะเห็นรูปได้พอเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่คนทั้งหลายได้จำธรรมะได้อยู่กับธรรมะเนี่ยมันมีแง่คิดหลายอย่าง
แล้วเรื่องบางเรื่องมาหาก็บอกเอาทำไมโยมเขาพูดไปอย่างนั้นก็บอกว่าเอาโยมเขาไม่ได้อ่านบ่อยบางเรื่องในธรรมบทท่านว่าอย่างนี้แต่ว่าเวลาเขาพูดบางทีเขาเอามาเชื่อมโยงกันอย่างเรื่องหนึ่งในคัมภีร์ธรรมบทอาตมาก็เคยอ่านแล้วก็เคยแปลอย่างในโกทวัคเขาจะพูดถึงเรื่องนางอุตลานางอุตลาเนี่ยเรื่องโครงเรื่องเนี่ยมาจากคัมภีร์ธรรมบทที่หนึ่งแล้วไปอยู่ในอุตราวิมานไปอยู่ในอังคุตรนิกายทีนี้ในธรรมบทเนี่ยท่านก็จะพูดไว้ก็ยาวพอสมควรว่านางอุตราคือลูกของนายปุณณะได้บรรลุโสดาบันแล้วก็ได้สามีที่มีมิจฉาทิฏฐิเป็นลูกเศรษฐีสุดท้ายแล้วนางอุตราก็อยากทำบุญก็เลยไปจ้างนางสิริมาให้มาอยู่กับสามีใช้เวลา15 วันทีนี้พอใกล้ที่จะหมดสัญญาจ้างนางสิริมาเกิดหึงนี่ไอ้ความหึงความหวงเนี่ยมันก็พัวพันนางก็เลยลงไปทำร้ายนางอุตราด้วยการเอาน้ำมันหรือน้ำร้อนเนี่ยไปเทใส่ทีนี้ว่านางอุตราเนี่ยเป็นคนมีเมตตาไม่โกรธพิจารณาถึงหลักธรรมแล้วก็ไม่หงุดหงิดงุ่นง่านวางใจถูกต้องทำให้นางสิริมาเนี่ยเขาเรียกอะไรล่ะกลับใจแล้วสุดท้ายแม้แต่คนใช้จะไปทำร้ายนางอุตราก็ช่วยไว้ทีนี้นางก็เลยขอโทษแล้วสุดท้ายก็พากันไปหาพระพุทธเจ้าพอไปหาพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็แสดงธรรมเป็นคาถาที่เป็นคาถายอดฮิตอยู่เหมือนกันนะคาถาเนี่ยอโกเทนะชิเนโกทังอาสาทุงสาธุนาชิเนชิเนกัทริยังทาเนนะสัจเจนาริกวาทินังเนี่ยบุคคลเนี่ยพึงจะเอาชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธพึงเอาชนะคนไม่ดีด้วยความดีพึงเอาชนะคนตนีด้วยการให้พึงเอาชนะคนพูดหลอกแหละด้วยคำสัตย์ทีนี้ในคาถาเนี่ยสรุปในคัมภีร์ธรรมบทเนี่ยนางอุตราได้ไม่ใช่นางสิริมาได้บรรลุเป็นพระโสดาบันอนุโมทนาด้วยทีนี้พอบรรลุโสดาบันเนี่ยมหาทั้งหลายก็บอกว่าจบแล้วเพราะว่ามันมีข้อความที่สามีเย้ยหยันนางอุตราด้วยแต่ทีนี้ในคัมภีร์อุตราวิมานมันมีอีกที่หนึ่งในพระไตรปิฎกพูดถึงว่านางอุตราเนี่ยได้บรรลุเป็นพระสกทาคามีเกินคาถาบ่เนี่ยแล้วก็พ่อแม่คือเป็นไม่ใช่นายปุณณะแล้วก็ไม่ใช่ภรรยาของนายปุณณะก็คือแม่สามีพ่อสามีเนี่ยบรรลุเพิ่มขึ้นไปเป็นพระโสดาบันพอเราไปค้นตรงนี้เราก็เลยบอกมหาบอกว่าโอ้ยโยมเขาพูดแล้วเขาไม่ได้อ่านตรงนี้เขาอาจจะอ่านในธรรมบทนะมั้งและในธรรมบทเนี่ยเป็นคาถาฮิตที่หลวงถ้าสมเด็จพุทธาจารย์อาจเนี่ยถ้าพระอาจารย์เราลงฤทธิ์อยู่แถวเนี่ยแกจะจำมาพูดเดี๋ยวจะคืนเวลานะเดี๋ยวขอลากอีกสักนิดหน่อยพักก่อนไปปรึกษากันก่อน2 คนเนี่ยไม่ได้แต่มาจับไม้แล้วก็หวงไม้เหมือนกันนะเนี่ยต้องถือไว้2 อันเลยสมเด็จพุทธาจารย์อาจเนี่ยเอาคาถาเนี่ยมาบาทหนึ่งอาสาทุงสาธุนาชิเนเนี่ยแล้วมาพันกรเป็นโครง4สุภาพถือว่าเป็นโครง4สุภาพยอดฮิตนะอาสาทุงสาธุนาชิเนเอาชนะคนไม่ดีด้วยความดีเนี่ยแกประพันธ์เป็นกลอนว่าความร้ายในโลกล้วนเหลือหลายรุมรอบลบใจกายเกื่อนแท้สิ่งอื่นจะหักหายหาห่อนมีลือเว้นแต่ความดีแก้กับร้ายกายดีเราเองเนี่ยเมื่อได้อ่านตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็เอามาโยงใยก็คิดว่าการศึกษาศาสนาเนี่ยมีคุณค่าโดยเฉพาะการที่เราได้ออกอากาศที่หลวงพ่อพระครูวัดป่าจริยธรรมเนี่ยแกให้โอกาสว่าอาจารย์ลองทำรายการคุยกันทีแรกเนี่ยนินทาแกนิดว่าคุยกันแบบมันก็ไม่100%เนาะเราก็คิดว่า
ถ้าแกพูดในลักษณะอย่างเนี้ยเราก็อาจจะไม่ได้ทำเพราะแกเนี่ยไปบอกว่าอาจารย์แม็กมาทำรายการหน่อยแต่ตอนนั้นเรากำลังทำเรื่องลี้ภัยอยู่เราก็บอกว่าผมไม่สะดวกแต่ผมอาจจะทำเทปให้ได้ท่านก็พยายามบอกว่าท่านอาจารย์ก็ออกรายการสดหรือว่าเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเผื่อคนอื่นจะช่วยออกอะไรเงี้ยแกบอกอาจารย์เอาอาจารย์แหละคนอื่นยังไม่ต้องหรอกในใจก็คิดว่าเงื่อนไขมันเยอะเดี๋ยวเราไว้ก่อนเมื่อปี 2005เนี่ย57 58เนี่ยทีนี้พอเราไปอินเดียแกก็ปล่อยเทปเราซึ่งเป็นภาษาบ้านเกิดเมืองนอนภาษาจันทร์ภาษาตราดภาษาระยองโยมก็บอกว่าอาจารย์พูดแล้วโยมฟังไม่ค่อยเข้าใจพาสเยโชตเยธรรมังเราก็เลยบอกงั้นก็ทำสดเพราะว่าเราเนี่ยก็ชอบเวลาทำรายการไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้คือชอบว่าได้อ่านแล้วอาตมาเนี่ยไปอ่านเรื่องของท่านนันทิกะอ่านแล้วก็ชอบเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกเห็นประโยชน์ของการได้อยู่กับธรรมะที่บอกว่าอานิสงส์ของธรรม5อย่างที่พระอาจารย์ต้นแกมาพูดบ่อยๆว่าอสุตตังสุนาติได้ยินได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังสุตตังปริโยทเปติได้ยินได้ฟังแล้วก็แจ่มแจ้งชัดเจนยิ่งขึ้นกังขังวิหานติตัดความสงสัยติดถิงอุชุงกโลติทำความเห็นให้ถูกให้ตรงแล้วก็จิตตัสสะปสีทติเนี่ยจิตใจผ่องใสตรงนี้เป็นอานิสงส์ของการฟังอันนี้ยกไว้อันนี้เราก็คิดอยู่ว่ามันน่าจะมีส่วนแต่ในนันทิกะสูตรเนี่ยท่านพูดไว้ดีว่าคนที่ยังอยู่กับธรรมะเนี่ยว่าเราจะเรียนเราจะฟังเราจะศึกษาโดยเฉพาะการจะมาพูดเนี่ยจะต้องไปอ่านซ้ำหลายๆรอบบางทีข้อความบางข้อความทำไมคนนี้ก็พูดอย่างนี้เขาไปเอามาจากตรงไหนต้องไปอ่านไปค้นดูอีกว่าท่านเอามายังไงในพระไตรปิฎกอัตถกถาตรงไหนบางทีเราอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจบาลีว่ายังไงอภิธรรมมีองค์ธรรมแบบไหนอะไรเงี้ยก็ต้องตามไปค้นตามสติกำลังปัญญาทีนี้นันทิกะสูตรเนี่ยท่านก็บอกว่าเรื่องเนี้ยโครงเรื่องก็คือนันทิกะเป็นคนขยายธรรมะพระพุทธเจ้ามาแอบฟังแล้วก็ชมในลักษณะพูดบอกว่าเรามายืนฟังจนเจ็บพระปิสดางประโยคนี้ในคัมภีร์อลังการะบอกว่าเป็นการชื่นชมนะคือชื่นชมว่าท่านนันทิกะเนี่ยพูดธรรมะได้ดีทีนี้พอท่านนันทิกะก็รู้สึกว่าตัวเองพูดเพราะถ้ารู้ว่าพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จมาตัวเองก็จะหยุดพูดแต่นี่ไม่รู้เพราะพุทธเจ้าเสด็จมาแล้วมายืนฟังแต่พอพระพุทธเจ้าจากไปแล้วท่านนันทิกะก็เรียกพระมาพอเรียกมาแล้วก็บอกว่าท่านทั้งหลายการที่เรายังได้ศึกษาได้อ่านได้เรียนได้ประพฤติได้น้อมนำเนี่ยพระพุทธเจ้าศรัทธาโอ้ยแค่บอกข้อแรกเนี่ยบางทีนั่งอ่านคนเดียวน้ำตามันไหลมาไม่ใช่ว่าคนในโลกจะมาศรัทธาเราแล้วเราจะชื่นใจแต่พุทธเจ้าศรัทธานี่มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐอ่ะพุทธเจ้าไม่ได้ชอบใครง่ายๆนี่พุทธเจ้าชอบคนไหนที่อยู่กับธรรมะแล้วคนที่อ่านที่เรียนที่ท่องที่จำที่ส่งเสริมหลักธรรมเนี่ยท่านบอกว่าคนนั้นเนี่ยจะซาบซึ้งเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราพูดแล้วพูดอีกอ่านแล้วอ่านอีกเรื่องเดิมๆอย่างเรื่องของเพื่อนนางวิสาขาเนี่ยโกนุหาโสกิมานันโทนิจังปัจจลิเตสติเนี่ยอ่านไม่รู้กี่รอบเทศก็หลายทีจับประเด็นว่าโอ้ยไปเมาเหล้าต่อหน้าพุทธเจ้าแต่อาตมาอ่านแล้วก็ชอบแบบถึงขนาดนั้นน่ะกินเหล้าที่ผัวเหลือมาเนี่ยอาจจะปีละครั้งแต่กับติดถึงขนาดนั้นน่ะสุดท้ายเราก็ได้บรรลุธรรมเราอ่านแล้วเราก็เกิดความซาบซึ้งว่าเรายังไม่ได้ถึงป่านนั้นหรอกไอ้นั้นโอกาสที่อยู่กับธรรมะเนี่ยทำให้เราซาบซึ้งมากกว่าเก่าแล้วก็เรื่องเดิมนั่นแหละเอามาอ่านเอามาคิดเราก็จะเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเหมือนหลังได้เดินทางไปในประเทศอินเดียเนี่ยได้พูดถึงต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้
ระลึกนึกถึงสถานที่สำคัญในสังเวชนียสถานเนี่ยพูดไปแล้วเราก็ศัพท์นี้อย่างคำว่าสังเวคะทำไมคัมภีร์จึงขยายว่ามีสกิดด้วยนะมีคัมภีร์ขยายว่า ญาณที่เกิดพร้อมกับโอตตัปปะทีนี้ไอ้ญาณที่เกิดพร้อมกับโอตตัปปะเนี่ยภาษาชาวบ้านฟังไม่เข้าใจญาณนี่คือปัญญาโอตตัปปะนี่คือกุศลแล้วเวลากุศลเกิดเนี่ยไม่ได้มาดวงเดียวใช่ไหมไม่ได้มาสภาพเดียวมาทั้งศรัทธาสติหิริโอตตัปปะอโลภะอโทสะฉะนั้นเมื่อโอตตัปปะมาเนี่ยอโลภะก็มาด้วยโทรศัพท์ของยายสถิตทองดีทำโรงทานที่วัดซอยประกาศอะไรเนี่ยโทรศัพท์ของยายสถิตทองดีบ้านโนนถาวรมาทำโรงทานที่วัดช่วยประกาศหมายถึงอะไรครับอาจารย์มันหายหรือยังไงให้ช่วยประกาศใครเอาโทรศัพท์ยายสถิตทองดีไปหรือเปล่ามันหายไหม ท่านลองเขียนมาว่าโทรศัพท์ของยายสถิตทองดีบ้านโนนถาวรมาทำโรงทานที่วัดช่วยประกาศท่านลองเขียนมาไม่ได้เล่นนะเนี่ยทีนี้ก็คิดถึงอีกว่าถ้าเราพูดถึงนายนันทิกะที่ท่านแสดงธรรมแสดงไปแล้วเนี่ยตัวเองก็เกิดความซาบซึ้งตัวเองก็เกิดความรู้มากขึ้นเกิดปัญญาและที่สำคัญคนดีๆนะที่อยู่ไหนเพราะคนดีๆแม้แต่พวกอมนุษย์ที่เป็นเทวดาก็ชอบถ้าเรากล่าวถึงศีลถึงธรรมและสุดท้ายก็ใกล้ที่จะบรรลุนี่อันนั้นฟังธรรมแล้วก็สบายใจอันนั้นงานของหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมเนี่ยก็อบอวลไปด้วยบรรยากาศอย่างที่ครูบาอาจารย์จะกล่าวสิ่งละอันพันละน้อยหรือญาติโยมที่ช่วยกันเนาะจันโลงพูดถึงความเป็นไปก็ดีพูดถึงแนวทางการทำบุญต่างๆก็ดีก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เจริญและในอัตถกถาเนี่ยท่านว่าไว้ดีนะอามาไปจดไว้ท่านบอกว่าจริงอยู่ศาสนาจะเจริญได้เพราะการใส่ใจในการฟังด้วยดีแสดงว่าการไม่ได้ยินได้ฟังหลักธรรมนี่ทำให้เราเสื่อมจริงอยู่ศาสนาจะบริบูรณ์ได้เพราะการใส่ใจในการฟังด้วยดีเพราะว่าบุคคลที่ไม่ได้ฟังธรรมด้วยอัดและพยัญชนะโดยเอื้อเฟื้อย่อมห่างจากประโยชน์เกื้อกูลอันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นควรทำความเอื้อเฟื้อให้เกิดแล้วฟังธรรมโดยเคารพเถิดอาตมาจำพระโบราณเทศน์โยมปุญญวัฒน์เขาจะทำท่าทางอาตมานี่ไม่ใช่พระโบราณนั้นพระสมัยใหม่ก็เลยมีเจนลักษณะแบบนี้โบราณเนี่ยก็ต้องนั่งอะไรเตรียมตัวให้พร้อมซักซ้อมให้ดีท่าทีเตะตาคาถาเตะหูตรวจดูคนฟังต้องนั่งพึงผายทักทายชุมชนแล้วคาถาเนี่ยขึ้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับจะขึ้นอย่างนี้เขาไม่ให้ขึ้นเทศนะต้อง อัตถพยังพยัญชนะพูดช้าๆชัดๆหลวงพ่อผมไม่ได้กินหน่อยอย่างนี้ออกรายการวิทยุก็ไป5 นาทีแล้วมัวแต่อัตถพยัญชนะปริปุณณังหิธัมมังอาธาเรนะศาสนังไม่ทันมัวแต่ว่าดีนะเพราะโบราณเนี่ยมันต้องท่านี้ฉะนั้นเราจะได้ยินพระที่พูดบาลีโบราณเนี่ยท่านจะใช้คำช้าๆชัดๆอย่างเช่นว่าโกนุหาโสกิมานันโทนิจจังปัจฉริเตสติอันทกาเลนะโอนาธาปะทีปังนคเวสะทาตีจะประมาณนี้อันนั้นยุคสมัยก็เปลี่ยนไปคนก็อาจจะเพราะสมัยก่อนเราเคยจำตอนเราเด็กๆถ้าไปเจอภาพนี้เราจะเลื่อนโทรทัศน์หนีเนาะถ้าโกนุหาโสเนี่ยเราจะเลื่อนโทรทัศน์หนีฉะนั้นก็น่ะบรรยากาศของการฟังธรรมพอหอมปากหอมคอเนาะนั้นก็เอาโยมปุญญวัฒน์กับทิศหมีมาคุยกันต่อเอาจนถึงเย็นๆนู่นแหละเนาะมาเนี่ยพอได้ไม้นิดนึงก็ชื่นใจแล้วแหละเนาะ2 ไม้เลยนะ
แล้วก็จะแอบฟังอยู่นะเดี๋ยวพอทิศหมีเสียงแหบโยมปุณวัฒน์ไปอะไรนะเขาเรียกว่าไปเมตตาตัวเองก็จะตามมาก็คอยเสริมคอยเสียบเป็นจังหวะหนึ่งที่ช่วยกันเนาะงั้นก็ให้งานนี้ลุล่วงไปด้วยดีก็อนุโมทนาเพราะว่าบางเรื่องโยมก็พูดได้ดีฝ่าพระบางเรื่องพระก็พูดได้หนักแน่นฝ่าโยมนะโยมปุญญวัฒน์เนาะแล้วบอกอ้าวสถานีของเราโอ้ยแต่มาก็ไม่ค่อยเป็นหรอกทางนั้นโอ้แล้วมันก็ขัดเนาะถ้าอย่างนี้ต้องโยมเอ้ามาอย่าให้เสียงขาดเขาออกวิทยุเนี่ยเสียงต้องไปเรื่อยๆเชิญเจริญพรนั่งเลยเพราะว่าถ้าเสียงขาด1 นาทีเนี่ยเดี๋ยวหลวงพ่อนิรุตขึ้นมานะ ร่างกายนี้ที่แท้แค่บ้านเช่าที่ตัวเราเข้าพำนักพักอาศัยอยู่ไม่นานจำต้องยื่นคืนเขาไปอย่าหวังได้ร้องขอต่อสัญญาถึงแพทย์เก่งชากาจขนาดไหนก็ช่วยได้บางครั้งเท่านั้นหนาเป็นเช่นนี้อนิจจังสังขาราทุกชีวิตไม่ว่าใครต้องวายปราณเหลือเพียงแต่บุญกุศลที่ทำไว้จักนำไปสู่สวรรค์ที่มั่นหมายถึงนิพพานพ้นทุกข์สุขสบายท่านทั้งหลายอย่าประมาทพลาดทำดีกราบนมัสการท่านพระครูศรีธีราพรรองเจ้าคณะจังหวัดเลยรักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอนาด้วงรักษาการแทนเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมพระเถรานุเถระที่อยู่ภายในวัดป่าจริยธรรมและที่กำลังรับชมรับฟังทางระบบออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้วันอังคารที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2569 เป็นวันที่ 10 ของการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายแด่ท่านพระครูจริยสารธรรมซึ่งเราเริ่มกันมาตั้งแต่วันที่19 เมษายนครับคืนนี้ก็จะเป็นคืนแรกของการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมบริเวณเมนชั่วคราวโครงการก่อสร้างมหาอุโบสถของวัดป่าจริยธรรมนะครับขออนุญาตเรียนพี่น้องพุทธศาสนิกชนได้ทราบบรรยากาศในช่วงเช้าของวันนี้นะครับคือตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับได้มีพิธีเคลื่อนสรีระสังขารของท่านพระครูจริยสารธรรมนิรุตนิติสาโรอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมอดีตเจ้าคณะอำเภอนาด้วงมายังเมนชั่วคราวนะครับที่บริเวณก่อสร้างมหาอุโบสถมีพระมหาเถรานุเถระพระเถรานุเถระพี่น้องพุทธศาสนิกชนมาร่วมในพิธีเคลื่อนสรีระสังขารของท่านเป็นจำนวนมากนะครับแล้วหลังจากนั้นบริเวณพิธีของเราก็คลาคลั่งไปด้วยพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่ได้หลั่งไหลกันมาบูชาผ้าไตรแล้วก็นำมาทอดที่บริเวณนะครับเมนชั่วคราวของเราอย่างเขาเรียกว่าหนาตาตั้งแต่เช้าเป็นต้นมานะครับขณะนี้เวลา 17 นาฬิกานะครับอีก 2-3 นาทีจะถึง5 โมงเย็นนะครับบรรยากาศที่วัดป่าจริยธรรมของเราก็กำลังเย็นสบายนะครับกำลังเย็นสบายนะครับแดดร่มลมตกครับอากาศเป็นใจเหลือเกินนะครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่จะมาร่วมฟังพระสงฆ์สวดพระอภิธรรมนะครับก็ขอเชิญนะครับทุกวันอีก2 วันต่อจากนี้ไปนับแต่วันนี้ก็คือพรุ่งนี้อีก1 วันในเวลา 18 นาฬิกายังคงเป็นการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมทุกคืนนะครับวันนี้มีคณะเจ้าภาพหลายๆคณะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะจากมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์จากจังหวัดนครปฐมได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาเป็นเจ้าภาพหลักในการ
เป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมในคืนวันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าภาพหลักนะครับแล้วก็การบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมนะครับในคืนวันนี้และคืนวันพรุ่งนี้นะครับขออนุญาตข้ามไปถึงวันพรุ่งนี้เลยคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงนะครับทางวัดคณะใหญ่และคณะธรรมยุทธจะมาสวดพระอภิธรรมถวายครูบาอาจารย์พร้อมๆกันทางอำเภอเลยแล้วก็ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้เดินทางมาร่วมนะครับก็จะได้ร่วมกันสาธยายได้ร่วมกันสวดพระอภิธรรมถวายท่านเป็นคืนสุดท้ายในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วท่านก็จะมอบทุนจากมูลนิธิคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงเพื่อร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพของท่านพระครูจริยสารธรรมในครั้งนี้นะในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับในคืนวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็ในวันที่30นะครับในวันที่30เมษายนในวันพระราชทานเพลิงนะครับซึ่งกำหนดเอาไว้เป็นเวลานะครับตามหมายรับสั่งก็คือเวลา 15 นาฬิกานะครับ15 นาฬิกาก็จะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงทางคณะกรรมการนะครับได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับในพิธีครั้งนี้ก็ได้แก่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับนายชัยพจน์จรูนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิริรัตนเมธีผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดเลยมหานิกายผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์เลยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับก็จะเป็นประธานฝ่ายบรรพชิตแล้วก็คาดว่าในวันพระราชทานเพลิงคือวันพฤหัสบดีที่30เนี่ยนะครับจะมีพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งเป็นบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่จะหลั่งไหลกันมาร่วมส่งท่านเป็นครั้งสุดท้ายนี่ทางคณะกรรมการเสร็จประเมินกันว่าน่าจะเป็นเรือนหมื่นนะครับทีนี้พอคนมาจำนวนมากๆอย่างนี้ก็เรื่องของการจราจรก็ดีเรื่องของการเป็นอยู่ก็ดีครับก็ต้องขอนะครับอย่างนี้นะครับขอเล่าให้ฟังว่าเครื่องเสียงหรือเครื่องเสียงที่กระจายส่งเสียงไปนี่นะครับไม่ได้ยินออกจากบริเวณนอกโครงการก่อสร้างมหาอุโบสถเพราะฉะนั้นทางด้านโน้นนะครับคำว่าด้านโน้นก็คือหลังออกจากรั้วของบริเวณก่อสร้างมหาอุโบสถไปนี้จะไม่ได้ยินเสียงท่านก็จะไม่ได้รับการสื่อสารว่าจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะหลายคนก็จะทำบุญเนี่ยนะทำบุญเป็นเจ้าภาพทำบุญในครั้งนี้จะทำได้ที่ไหนมีกองอำนวยการอยู่คุณพ่อคุณแม่ครับเข้ามาปุ๊บทางด้านซ้ายมือนะกองอำนวยการก็จะตั้งอยู่ที่นั่นคุณพ่อคุณแม่มีความประสงค์จะทำบุญอะไรยังไงก็แจ้งกรรมการที่อยู่ในบริเวณกองอำนวยการนะครับสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มีความประสงค์จะทำอย่างเช่นจะบูชาผ้าไตรแล้วนำมาทอดอย่างเงี้ยถามว่ากำหนดราคาค่างวดเอาไว้ไหมไม่มีการกำหนดครับคุณพ่อคุณแม่ไม่มีการกำหนดนะครับขอเพียงแต่นะเรามีจิตศรัทธาอยากจะทำก็บริจาคปัจจัยตามกำลังศรัทธาไม่มีการบังคับกันหรือไม่มีจริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายนะก็รับผ้าไตรแล้วก็มานะครับทอดอยู่ที่หน้าหีบทองหีบเชิงชายนะครับหีบที่ประดิษฐ์สรีระสังขารของท่านพระครูจริยสารธรรมเนี่ยหีบเชิงชายเป็นหีบพระราชทานก็มาทอดที่นี่แต่ขอนิดหนึ่งเพื่อให้ภาพบรรยากาศสดสวยงามเป็นระเบียบก็ถอดรองเท้าไว้ด้านนอกแล้วอย่าขึ้นด้านข้างถามว่าดูไหนด้านข้างด้านหน้าก็อยู่ที่บริเวณหน้าอุโบสถมองไปด้านหน้าก็จะเห็นหีบเชิงชายเห็นพิธีการทั้งหมดขึ้นทางด้านนี้เสร็จแล้วก็ทอดผ้าไป
แล้วทีนี้พระคุณเจ้าที่ท่านเมตตาเป็นองค์พิจารณานะครับผ้าไตรบังสุกุลท่านก็พิจารณาเราก็เดินลงไปนะครับอันนี้ขอเป็นอย่างนี้นะขออนุญาตประชาสัมพันธ์หลายท่านหลายคนจะทำบุญจะทำยังไงอันนี้เป็นช่องทางสดๆอยู่ที่ภายในวัดแต่ทีนี้ท่านผู้ฟังที่กำลังดู Facebook Live อยู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่กำลังรับฟังการถ่ายทอดทางออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะครับมีความประสงค์จะทำบุญในพิธีพระราชทานเพลิงศพกับครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ก็มีหมายเลขธนาคารที่วิ่งอยู่ตลอดนะครับทางหน้าเพจของวัดป่าเจริญธรรม Official Fan Page นะครับท่านสามารถที่จะโอนปัจจัยมาร่วมทำบุญตรงนั้นได้นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนได้ทราบและปฏิบัติตามอย่างนี้เนาะแล้วเมื่อกี้กระผมเองได้เข้าไปในบริเวณอาคารอเนกประสงค์ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้จัดเตรียมไว้สำหรับการถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าทุกรูปที่เดินทางมาร่วมในพิธีไม่ว่าจะเป็นในวันพรุ่งนี้ก็ดีไม่ว่าจะเป็นในวันจริงคือวันที่30ก็ดีนะครับก็ท่านพระครูวิมลญาณรังสีเจ้าอาวาสวัดศรีอภัยวันนะครับวัดขององค์หลวงปู่ท่อนท่านมาออกโรงทานนี้เป็นโรงทานกาแฟพระธรรมนะครับท่านปรารภว่าโยมอาจารย์บุญยวัฒน์ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยนะอาตมาว่าถ้าจะถวายเฉพาะพระคุณเจ้าเนี่ยเกรงว่าจะบริการไม่ได้เต็มที่เพราะฉะนั้นโยมก็สามารถที่จะใช้บริการกาแฟพระธรรมได้แต่ขอว่าให้มีนะครับเจ้าหน้าที่ได้ไปรับจากโรงทานกาแฟแล้วเอามาบริการผู้ที่อยู่ข้างนอกนะเพราะภายในบริเวณนั้นนะถ้าเกิดคนเข้าไปเยอะเนี่ยนะครับบรรยากาศโต๊ะที่เราเตรียมสำหรับพระคุณเจ้าฉันภัตตาหารก็จะมันก็จะพูดง่ายว่าไม่เป็นระเบียบนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นอย่างนี้เจ้าหน้าที่วันนี้เห็นน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนนาด้วงวิทยามากันเยอะเลยขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนาด้วงวิทยานะครับท่านผู้อำนวยการธีรภพวีรประทีปท่านได้ส่งนะครับลูกหลานนักเรียนโรงเรียนนาด้วงวิทยามาบริการช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะให้ช่วยนะพอนะครับอย่างเช่นโรงทานนะครับมาทำโรงทานไม่รู้จะทำยังไงเอาของมาลงทานพลุงพลังน้องๆหนูๆของเราก็รีบเข้าไปช่วยเลยนะครับรีบเข้าไปช่วยเลยนะครับอันนี้มีจุดบริการอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเนาะนะครับมีจุดบริการคลายความเครียดนะครับเพื่อสุขภาพจากบริษัทดีๆสตาร์จากกรุงเทพมหานครนะอยู่แถวโรงทานมีเตียง4เตียงพร้อมให้บริการค่ะขอนิมนต์พระคุณเจ้าก็ได้พี่น้องพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ก็ได้นะเมื่อยเดินไปเดินมานะครับเมื่อยล้าเรามีบริการนะครับเป็นการจุดคลายเครียดนวดเพื่อสุขภาพนะครับอันนี้ขออนุญาตเรียนให้ท่านพี่น้องพุทธศาสนิกชนได้ทราบนะครับทีนี้บริเวณด้านหน้านี้นะครับสแตนสำหรับพิธีกรทั่วไปจะขอขยับมาไว้ตรงนี้นิดหนึ่งครูบาอาจารย์ครับใกล้ๆนิดหนึ่งเนาะอยู่บริเวณตรงช่องนี้นะครับขอกราบพระคุณมากแล้วก็ขออนุญาตขยับเก้าอี้ของพระมหาเถระเข้าไปประจำที่เดิมสำหรับพิธีกรตรงนี้ถ้าเป็นโยมอย่าขอเป็นเก้าอี้ธรรมดานะครับขอเป็นเก้าอี้ธรรมดาไม่เอาเป็นเก้าอี้หลุยนะครับเอาเป็นเก้าอี้ธรรมดาสำหรับพระคุณเจ้าก็ขอเป็นเก้าอี้หลุยถ้าเป็นโยมนะครับอย่างเช่นโยมบุญยวัฒน์โยมหมีอย่างเงี้ยนะครับก็เอาเป็นเก้าอี้ธรรมดานี่แหละนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนวันนี้ครับขณะนี้บรรยากาศที่วัดป่าเจริญธรรมครับพระอาทิตย์กำลังเขาเรียกลดลงจากขอบฟ้าเนาะจากปลายยางที่อยู่ด้านหลังนิ้วบรรยากาศดีมากคุณพ่อคุณแม่ครับอีกสักครู่หนึ่งนี่นะครับทางฝ่ายประดับตกแต่งก็จะเปิดไฟแสงสีนะครับทำให้
บริเวณเมนชั่วคราวนี้สว่างไสวเป็นจุดประกายเป็นจุดเด่นเลยคุณพ่อคุณแม่นะครับขึ้นด้านหน้านะครับคุณพ่อคุณแม่เวียนแล้วขึ้นด้านหน้าเนาะมาขึ้นอันนี้ครับนะขอเป็นความร่วมมือมาขึ้นด้านหน้าแล้วก็โด่งด้านซ้ายด้านขวานะคุณยายนะมาจากบ้านไหนเนาะมาจากบ้านไหนเนาะครับอนุโมทนาสาธุบุญมีพระคุณเจ้านำพี่น้องญาติธรรมนะครับมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูจริยสารธรรมครูบาอาจารย์ของเรานะครับก็สถานที่บริเวณด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับแล้วก็บริเวณด้านซ้ายมือของเมนชั่วคราวนี้จะเป็นส่วนของพระคุณเจ้านะครับเราจะแยกกันไว้เลยทางด้านโน้นก็จะเป็นของคฤหัสถ์นะครับทางด้านซ้ายมือสุดนะครับทางด้านขวามือคำว่าขวามือก็คือขวามือของกระผมเองที่กำลังพูดอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นของนะครับขอให้เป็นส่วนของพระคุณเจ้าแยกกันนะครับเพื่อจะได้มองบรรยากาศนะครับไลฟ์สดเข้าไปแพลนกล้องเข้าไปนี่จะได้มองสวยงามเป็นสัดเป็นส่วนนะครับอันนี้ขอความร่วมมือเป็นอย่างนี้เนาะครับเป็นความร่วมมือเป็นอย่างนี้ครับกราบขอบพระคุณสุขาสังฆสาสามัคคีครับความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำมาซึ่งความสุขความเจริญนะครับงานนี้เราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนเรานับถือพระพุทธศาสนาเรานับถือครูบาอาจารย์ท่านพระครูจริยสารธรรมได้ฟังรายการเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อทุกเช้าที่ท่านส่งเสียงไปเราได้ฟังธรรมะได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านเทศท่านสอนท่านอบรมเราประทับใจเราศรัทธาท่านเรามาเพราะฉะนั้นทุกคนเป็นเจ้าภาพนะไม่ได้เป็นท่านพระครูศรีธีรพรรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมไม่ได้เป็นหน้าที่นะเฉพาะของโยมบุญยวัฒน์บุญทวงศ์ไม่ใช่อย่างนั้นทุกคนเป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นก็ทุกคนนะครับร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้งานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยดีงามสมนะครับพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานนะครับพระราชทานเพลิงศพของท่านพระครูจริยสารธรรมในครั้งนี้นะครับแล้วทีนี้ผมขออนุญาตฝากนิดหนึ่งคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่99.99% มาโดยความปรารถนาดีอย่างที่เราทราบกันเนาะอยากจะได้บุญอยากจะได้กุศลอยากจะมากราบครูบาอาจารย์แต่ว่ามันอาจจะมีคนบางคนที่เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิจิตใจไม่ยึดมั่นในหลักคำสอนของพุทธศาสนาอาจจะแฝงตัวมานะเพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับเจ้าหน้าที่อพปรเจ้าหน้าที่ชรบนะครับได้ตรวจตราดูสังเกตดูด้วยนะครับมันอาจจะมีคนที่อย่างที่ว่าละนะใช้คำว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเขาไม่เข้าใจว่านรกสวรรค์มีจริงนะบาปบุญมีจริงนะก็อาจจะแฝงตัวมานะเพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วยเพราะสังเกตเวลามีงานครูบาอาจารย์พ่อแม่งานคนเยอะๆเนี่ยจะเกิดกรณีแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอให้ทุกท่านได้ระมัดระวังตัวแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเรานะครับซึ่งทางคณะกรรมการจิตอาสาวัดป่าจริยธรรมก็ได้ตั้งในชุมชนท่านผู้ใหญ่สุกีวรรณการทางอำเภอทางเทศบาลตำบลนาดอกคำได้มอบหมายหน้าที่กันหมดเลยนะครับทุกคนที่จะมาอำนวยความสะดวกในการที่จะร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้ให้ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยไม่ชีเซียนมาจากวัดศรีอุดมวงศ์ขอเชิญขึ้นด้านหน้านะอย่าไปขึ้นด้านข้างเนาะด้านหน้าคือบริเวณด้านนี้คุณยายขึ้นไปแล้วไม่เป็นไรขออนุญาตไปได้เลยแต่ว่าขอต่อไปนี่ขอให้ขึ้นด้านหน้าและลงซ้ายขวาเนาะทำไมจะต้องขึ้นด้านหน้าแล้วลงซ้ายลงขวาด้วยเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยความดีงามนะครับงานนี้เป็นงานพระราชพิธีเป็นงานพิธีการทุกอย่างต้องเนียบต้องสมบูรณ์ต้องแบบมีข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับมองเห็นคุณแม่ตุ๋ยนาดอกคำนะบ้านท่าสะอาดบ้านท่าสะอาดมาแล้วนะครับขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับวันนี้จะมีคณะเจ้าภาพนะครับประกอบด้วยหลวงพ่อพระครูภาวนาชัยสิทธิ์หรือหลวงพ่อบุญลือธรรมกามโม
วัดป่าภาวนาวิเวกจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นเจ้าภาพหลวงพ่อผาสุกสุขปัญโยที่พักสงฆ์เกาะผาสุกจังหวัดจันทบุรีนะครับมีหลวงพ่อไพรินทร์สิริวัฒโนวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีนะครับต่อไปก็มีคณะพระอาจารย์ณรงค์ฐานิสโรอุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ขออนุญาตปิดต่อทางด้านถวายหลวงพ่อด้านโน้นเลยนะครับเนี่ยนะครับหลวงพ่อนั่งอยู่ตรงนี้ถวายเลยนะครับบริเวณที่ผมกำลังสื่อสารอยู่ในขณะนี้ขอความอย่าเข้ามานะครับเพราะกำลังไลฟ์สดถ้าท่านเข้ามาตรงนี้ก็จะดูภาพถ่ายตัดหัวตัดหางนะครับขอไปจริงๆเลยไปถวายที่หลวงพ่อเลยนะครับไปถวายที่หลวงพ่อพระครูศรีธีรพรรองเจ้าคณะจังหวัดเลยรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมนะต่อไปก็มีพลเอกพลพัฒน์วรรณรักษ์นะครับพลเอกพลพัฒน์วรรณรักษ์แล้วก็คุณนพคุณตุ้ยมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์นะครับอันนี้คือคณะเจ้าภาพในคืนวันนี้ส่วนหนึ่งเป็นคณะใหญ่นะครับแล้วก็ยังมีคณะเจ้าภาพนะครับอื่นๆอีกนะครับอื่นๆอีกที่เป็นเจ้าภาพอย่างเช่นคุณสุภัตราทองอยู่คุณปิยนุชดวงพุทธาคุณสุจิตราสัพพสิริกุลคุณวิภาพรขันเงินนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณปิยนุชดวงพุทธานะครับเป็นอุบาสิกาที่เคารพศรัทธานับถือในปฏิปทาของท่านพระครูจริยสารธรรมเป็นอย่างยิ่งเลยครอบครัวดวงพุทธาเนี่ยนะครับมาสร้างเขาเรียกว่าสถานชีวาภิบาลสถานชีวาภิบาลนี้ถ้าเป็นภาษาทางทั่วไปก็คือเป็นสถานพยาบาลนะถวายให้กับวัดป่าจริยธรรมนะครับเวลาพระภิกษุสามเณรท่านอาพาธคำว่าอาพาธคืออะไรอาจารย์บุญยวัฒน์ใช้ภาษาธรรมะจังเลยอาพาธก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นแหละแต่ภาษาทางศาสนาเรียกว่าอาพาธเนาะเจ็บไข้ได้ป่วยอาพาธมานะครับก็มีสถานที่รักษาพยาบาลเป็นเบื้องต้นไว้ภายในวัดป่าจริยธรรมของเรานะครับครอบครัวดวงพุทธาเนี่ยนะครับเป็นเจ้าภาพแล้วก็ในพิธีพระราชทานเพลิงศพครั้งนี้ครอบครัวดวงพุทธานะครับก็เป็นเจ้าภาพปวารณาถวายกับปิยพันธ์คิดเป็นมูลค่าจำนวน 500,000 บาทนะครับจำนวน 500,000 บาทในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงในครั้งนี้ด้วยอนุโมทนาสาธุบุญทุกท่านทุกคนนะครับสาธุครับสาธุขณะนี้เรากำลังเตรียมพิธีการซึ่งจะจัดนะในเวลา 18 นาฬิกานะครับก็เหลือเวลาอีกประมาณ35 นาทีครับครับเหลือเวลาอีกประมาณ35 นาทีนะครับก็จะได้เข้าสู่การบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมคืนที่เท่าไหร่คุณพ่อคุณแม่ครับนับแต่วันที่19มา19 20 21 22 23 24 25 26 27 28คืนที่10นะครับวันนี้คืนนี้เป็นคืนที่10ท่านได้ครับท่านได้ถึงแก่มรณภาพ11 วันละแล้วก็มีพิธีนะครับมีเวลาเตรียมการเพียง13 วันเท่านั้นนะครับนับตั้งแต่วันที่18จนถึงวันที่30มีเวลา13 วันคุณพ่อคุณแม่ถามว่าทำไมเก็บไว้ไม่นานเลยน่าจะเก็บไว้สัก100 วันเก็บไว้นานๆหน่อยได้ไหมคณะกรรมการก็ได้พิจารณากันแล้วตกลงนะครับว่าท่านจากไปเราก็ยอมรับแล้วล่ะนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจมันเป็น accident นะครับภาษาอังกฤษ accident แต่ภาษาไทยก็คือมันเป็นอุบัติเหตุแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดคาดไม่ถึงนะครับคาดคิดคาดไม่ถึงทีนี้ถ้าเราจะยังคงมาอะไรอาวรณ์ในสรีระในสังขารของท่านอยู่แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้ดูก็ไม่ได้ดูก็สังขารที่มันแตกสลายไปแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เป็นเพียงท่อนไม้ท่อนหนึ่งธรรมดานี่ครับ
ทำไมเราจึงต้องมาอาลัยอาวรณ์ในสังขารนั้นนะครับทีนี้นะจึงเป็นที่มาของการได้ตกลงกันคณะกรรมการได้ปรึกษาหารือว่าอย่างนั้นเราก็ขอตั้งสรีระสังขารบำเพ็ญกุศลไว้สักไม่เกิน2 อาทิตย์จึงเป็นที่มาของการกำหนดพระราชทานเพลิงในวันที่30นี้เป็นเวลาเพียง13 วันครับขณะนี้ท่านผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนบ้านนาดอกคำของเรานะท่านผู้อำนวยการท่านมาเป็นประจำเลยนะครับท่านผอ.อัชราพรครับศรีเหลานะครับท่านได้มาถึงบริเวณพิธีนะครับท่านผอ.ก็เชิญทางด้านโน้นนะครับสำหรับคฤหัสถ์เนาะครับผมครับแล้วก็มีท่านรองธนพลนาเลาเนาะตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1ก็คือจังหวัดเลยของเราพร้อมครอบครัวได้ฝากปัจจัยมากับท่านผอ.อัชราพรสรัญญพรนะครับจำนวน 1,000 บาทอนุโมทนาสาธุท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1ได้ผมรับไว้แล้วเดี๋ยวจะไปมอบให้โยมแม่ของโยมมารดาของท่านพระครูนะท่านผอ.เนาะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยครับไปถวายไปมอบให้คุณแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลนะครับท่านเสียใจนะครับในฐานะหัวอกของคนที่เป็นแม่เนาะไม่สามารถจะนำทำสิ่งใดมาพรรณนาความรู้สึกของคนที่เป็นแม่มีบุตรชายเพียง2 คนท่านพระครูจริยสารธรรมเป็นลูกชายคนโตแล้วก็มีลูกชายคนเล็กอีก1 คนนะเมื่อลูกชายคนโตมาจากไปแบบปัจจุบันทันด่วนเนี่ยครับผมไม่ทราบว่าความรู้สึกของคนที่เป็นแม่เนี่ยทุกคนจะมีความรู้สึกยังไงนะพรรณนาไม่ถูกโอ้โหครับวันแรกหลังที่เหตุเกิดใหม่ๆเนี่ยโอ้โหนะครับบรรยากาศนะเห็นใจคุณแม่โยมมารดาของท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะแต่ว่าในขณะนี้คุณแม่เริ่มที่จะเรียกว่าเขาเรียกว่าใจยิ้มขึ้นมานิดหนึ่งสีหน้ายังไม่ยิ้มนะครับแต่ใจมันเอิบอิ่มใจมันยิ้มขึ้นมานิดอะไรครับเพราะประทับใจปลื้มใจครูบาอาจารย์พ่อแม่และพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่หลั่งไหลกันมาให้กำลังใจครอบครัวทองพิกุลโอ้โหท่านไม่คิดว่าถ้าเกิดว่าลูกชายของท่านไม่เสียสละชีวิตในครั้งนี้ท่านก็ไม่รู้ว่าใครจะรักลูกพระของท่านขนาดไหนเนาะมีคนรักลูกพระของท่านมากเลยครับหลั่งไหลกันมาโอ้โหครับผมเองในฐานะเป็นศิษยานุศิษย์คนหนึ่งสนองงานของครูบาอาจารย์ก็มีความประทับใจปลื้มใจมากๆครับไม่รู้จะใช้คำไหนมาขอบคุณมากราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์และท่านพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดีที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมาใต้ร่มกาสาวพัส29 พรรษานะครับอายุ54 ปีนะครับทำคุณงามความดีมาตลอดชีวิตจงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวัตปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ทุกท่านพร้อมครอบครัวมีความสุขความเจริญนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเทินครับต่อไปท่านอาจารย์หมีท่านอาจารย์ประวิตรเต่าทองได้มาร่วมด้วยช่วยกันใช้เสียงบูชาครูบาอาจารย์ด้วยเสียงสักนิดหนึ่งผมจะขออนุญาตได้ประสานงานทั่วๆไปนิดหนึ่งท่านอาจารย์เรียกกันทั่วไปอาจารย์หมีเนาะอาจารย์หมีกับอาจารย์แม็กสองมอมาแม็กนี่เป็นพระหมีนี่เป็นโยม เป็นคนจังหวัดจันทบุรีตากนะมาตั้งแต่วันแรกเลยครับช่วยครูบาอาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพระอาจารย์แม็กนี่นะครับพระอาจารย์บุญธรรมกตาสาโรนะในช่วงนี้เป็นช่วงรายการธรรมะดีๆจากวัดวารีสารเนาะ 17 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาโดยท่านพระอาจารย์พระครูศรีธีรพรส่วนเวลา 16 ถึง 17 นาฬิกาก็เป็นรายการธรรมะภาษาจันทร์โดยพระอาจารย์แม็กบุญธรรมกตะสาโรนะท่านก็มาใช้เสียงอยู่นี่โอ้ผมนี่ยอมรับจริงๆว่าท่าน
มีพลังเสียงที่ไม่ตกนะพลังเสียงนี่โอ้โหเปล่งออกมานี่สุดยอดเลยผมนี่ต้องพักนะต้องกินยาตลอดต้องฉีดยาตลอดเสียงมันหายนะครับช่วงนี้ท่านอาจารย์ประวิตรครับท่านอาจารย์หมีครับบรรยากาศเล่าบรรยากาศให้พี่น้องที่กำลังรับชมเราอยู่ขณะนี้ขอบคุณอาจารย์บุญยวัฒน์นะครับที่ได้ทำหน้าที่เนาะตอนนี้ก็ปฏิสันทานต้อนรับศรัทธาสาธุชนด้วยธรรมด้วยอามิตรด้วยดังนั้นเราก็มาร่วมกันน้อมถวายผ้าไตรบาสกุลเพื่ออุทิศเป็นทัศนาทานกิจให้ครูบาอาจารย์พ่อแม่อาจารย์ที่เสียชีวิตจากไปนะครับดังนั้นเราก็เห็นบรรยากาศเริ่มร่มเย็นร่มไม้ต้นไม้เริ่มบังแล้วในบริเวณโดยรอบมณฑลพิธีนะครับบรรยากาศเหมาะมากท่านอาจารย์ใช่เริ่มร่มแล้วก็เย็นสบายมีสายลมพัดเอื่อยเย็นสบายนะครับตอนนี้ก็ศรัทธาสาธุชนก็เดินทางเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็น้อมบูชากันทั้งวันนะครับระหว่างผ้าไตรบาสกุลจีวรอุทิศแล้ววันนี้มีบุญพิเศษด้วยท่านอาจารย์บุญยวัฒน์เพราะด้านหน้าหลวงพ่อนะครับพุทธจริยะเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็สร้างแค่พระเศียรขึ้นมาเนาะพระอาจารย์อุดมวรานุวัฒน์บอกว่าอยากให้โยมได้บุญเพิ่มเสริมบารมีต่อก็เลยมีการเวียนทักษิณาวัตรบูชาผ้าไตรมาแล้วก็มากราบหลวงพ่อพุทธจริยธรรมก่อนใช่เรารับผ้าไตรจีวรพร้อมด้วยดอกไม้ครับผมพร้อมด้วยท่อนจันทร์บูชาดีมากครับท่านอาจารย์แล้วก็เรามาน้อมแห่ทักษิณาวัตรเป็นการทักษิณาวัตรเหมือนกับพระสารีบุตรที่ท่านห่มผ้าเฉวียงบ่าแล้วก็เดินประคองอัญชลีรอบๆองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวียนขวาใช่ไหมท่านอาจารย์เวียนขวาเนาะขวาอธิบายนิดหนึ่งเวียนยังไงครับขวานี่หมายถึงเอาขวามือเข้าเข็มนาฬิกาหมุนสมมติว่าอาจารย์ปุญญวัฒน์ที่เป็นพุทธเจ้าเนาะสมมตินะผมก็ทำแบบนี้วนไปเงี้ยผมอยู่ตรงกลางวนไปเงี้ยเพราะฉะนั้นเราบูชาสิ่งใดก็เอาด้านขวามือเข้าไปหาสิ่งนั้นเรียกว่าเวียนขวาเรียกว่าประทักษิณทิศวนไปสู่ความเจริญครับแต่ทิศไม่เจริญก็วนซ้ายเหมือนคนที่เหมือนเมื่อเช้านี้เราได้เชิญสรีระสังขารเวียนซ้ายใช่เวียนมี2อย่างเวียนที่เป็นมงคลกับเวียนที่เป็นอวะหรืออัปมงคลวันสำคัญของศาสนาเป็นเวียนประทักษิณวันวิสาขบูชาสาฬหบูชามาฆบูชาวันอัฐมีบูชาท่านอาจารย์พูดถึงต่อติดนิดที่ว่ามาเวียนอะไรก่อนนะธรรมกีรับผ้ามาแล้วบูชามาแล้วบูชาพระพุทธเจ้าแบบภาษาริบุตรคนขวา3 รอบจากนั้นเราก็เอาดอกไม้น้อมบูชาพระศาสดาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ประคองผ้ามาทางนี้แล้วก็เข้าทางด้านนี้ด้านหน้าแล้วก็ถอดรองเท้าเอาไว้ด้านไกลเพื่อไม่ให้มันมารุงดังด้านหน้าเพราะว่าถ่ายทอดสดใช่ไหมครับดูไม่สวยงามแล้วก็เดินขึ้นไปในมณฑลพิธีจากนั้นก็วางผ้าไตรบาสกุลจีวรที่ภูษาโยงจากนั้นก็ภิกษุสงฆ์ก็พิจารณาบาสกุลเนาะรับพรจากนั้นก็เดินออกซ้ายขวาก็ได้แล้วแต่ครับผมขออนุญาตนมัสการท่านคณะสงฆ์วัดศรีบุญเรืองบ้านติวนะครับนำโดยท่านพระครูสุตะคุณาลงกรณ์นมัสการพระอาจารย์พระครูครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเลยของเรานะครับนำคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงขออภัยครับคณะสงฆ์วัดศรีบุญเรืองนมัสการท่านพระอาจารย์ประหลัดนะท่านพระอาจารย์ประหลัดด้วยท่านพระอาจารย์พระครูท่านอาจารย์เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดด้วยแล้วก็มีศูนย์แก้วเมืองเลยนะครับนมัสการพระอาจารย์ชัชวาลครับสาธุครับศูนย์แก้วเมืองเลยมาเปิดบริการน้ำปานะตลอดงานในพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันนี้ในครั้งนี้ท่านอาจารย์ครับศูนย์แก้วเมืองเลยจบพิธีการครับผมสาธุสาธุสาธุครับครับขอถวายการต้อนรับทุกรูปทุกคณะครับมาเสร็จแล้วก็นิมนต์ได้นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยบริเวณทางด้านขวามือนี้จะเป็นโซนของพระคุณเจ้าท่านอาจารย์ทั้งหมดนะทั้งหมดครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นของคณะอุบาสกอุบาสิกาครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนคฤหัสถ์คือเราแบ่งเป็นช่องของโดมเต้นนะครับช่องนี้เป็นพระคุณเจ้าทั้งหมดเนาะช่องนู้นก็เป็นของโยมถูกต้องครับเราแยกกันค่อนข้างจะชัดเจนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมีอะไรครับตอนนี้มีญาติธรรมมาร่วมบุญตอนนี้ก็โทรมาเยอะแล้วก็ขอโอนผ่านหมายเลขบัญชีของวัดนะครับอันนี้โยมทิศบุญยงก็ทำหน้าที่ในการรวบรวมทั้งหมดที่ท่านได้โอนมูลค่าเพื่อปัจจัยสี่มาร่วมในพิธีนะครับครับกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์วัดศรีบุญเรืองบ้านติวนะครับนำโดยท่านพระครูสุตะคุณาลงกรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเลยกำลังนมัสการ
หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดพระครูศรีธีรพรเนาะ สาธุ พอพูดถึงวัดศรีบุญเรืองก็เมื่อวานนี้มีพิธีปิดม่านสรีระสังขารของหลวงปู่พระราชวีราพรหลวงปู่เสาอภินันโท ท่านก็เสียเหมือนกัน ท่านก็ไปพร้อมกันวันเดียวกันนะท่านอาจารย์จังหวัดเลยสูญเสียพระมหาเถระวันที่18 2 รูปครับท่านอา พร้อ จาม รย์ กันเลย พร้อมกันครับ โอ้อาจารย์ ต่างเวลากันประมาณ5 ชั่วโมงครับท่านอาจารย์ พูดแล้วยัง แล้วที่ ใจ สำคัญที่สุดในข้อสังเกตคือเกิดวันเดียวกัน10 มีนาคมท่านอาจารย์ต่างพศครับ เป็นเรื่องที่บังเอิญมากๆเลย วันที่ หรือ 10 บังเอิญหรือว่าอะไรจัดสรรก็ไม่รู้ครับ มันก็คิดถึงพุทธเจ้าเนาะพระองค์ประสูติตรัสรู้ธรรมดับขันธปรินิพพานวันเดียวกัน ครับผม อันนี่ก็อาจจะเป็นไปได้ของ ก็เมื่อวานนี้ปิดม่านคือเก็บสรีระสังขารขององค์หลวงปู่ไว้ แล้วก็ท่านที่ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพสวดทางวัดก็ยินดีนะครับ อย่างเช่นวันพระวันศีลอยากจะขอเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรมถวายองค์หลวงปู่ ก็สามารถที่จะแจ้งทางวัดได้ ยินดี มีการสวด แล้วถามว่าจะมีพิธีพระราชทานเพลิงไว้เมื่อไหร่ครูบาอาจารย์ก็ทางวัดก็ปรึกษาหารือกันเก็บท่านไว้ กี่ปี ประมาณพอสมควรแก่เวลา เมื่อความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วก็จะได้ประกอบพิธีขอพระราชทานเพลิง ก็คล้ายๆ องค์หลวงปู่ต่อไป แบบนี้เลย ครับ ท่านอายุ92 ปี แล้วท่านอยู่สมวัยนะครับ อันนี้ท่านเขาเรียกไปตามวัยใช่ไห ไป ม ตามวัย มันมีไปตามวัยแล้วไปรัดวัยอะไรนะท่านอาจารย์ไปตายมีกี่อย่างนะครับ การ ใช่ ตาย มันก็มีตายสมวัยก็คือว่า ครับ อยู่สมควรแก่เวลา ครับผม คือวัยชรา เขาเรียกว่ากาละมรณะกับอาการะมรณะใช่ไหมภาษา ใช่ ทางบาลีเราอะ ใช่ใช่ กาละมรณะคือไปตามวัย ไปตามวัย อาการละมรณะไปไม่ตามวัย ไป ไปลัดคิว ไปก่อนวัย ไปก่อนวัย อัน อย่างเช่น ควร ท่านพระครูจริยสารธรรมนี่น่าจะเป็นอาการละหรือเปล่า ก็สิริอายุท่านแค่ ปกติ 54 เฉลี่ยมนุษย์เราเนี่ยอายุประมาณ75 ปีท่านจันทร์ เพราะว่าทุก100 ปีอายุใครหายไปปีห ครั นึ่ บ งเนาะทีนี้มันผ่านมา 2,000 กว่าปีก็หายไปตั้ง24 ครั้ง 25 ครั้งนะ26 ครั้งด้วยซ้ำไป100 ปีอายุไขมนุษย์หายไปปีหนึ่งทุก100 ปี ครับ นะ ผม ศตวรรษนั่นเอง อ๋อครับ เมื่อมันผ่านมา 2,569 แล้วเนี่ยก็หายไป อ๋อ 25ตั้ง100 ลบ 25 ก็เหลือ ครับ 75 โดย ครับ เฉลี่ เดื ย อน75 โดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ยครับ หลวงปู่เสาเจ้า12 ปี อ๋อ อุปสมบทบรรพชามา72 พรรษา โอ้ท่าน เป็น บวช พระมหาเถระที่มีอานุพรรษาการมากที่สุด มากที่สุด ในจังหวัดเลย ในจังหวัด นะครูบาอาจารย์เนาะ ว่าท่านบวชตอนอายุได้ ก็บรรพชามาตั้งแต่เป็นสามเณรครับ โอ้ เป็นปรริยนธรรม7 ประโยค แล้วก็เป็น นักเรียน พระที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่การศึกษา จบปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์เลยของเราเป็นรุ่นแรกเลย เล่าบรรยากาศนี้นะท่านอาจารย์ ครับ หลวงปู่หลวงพ่อวัดในจังหวัดเลยของเรานี่ท่านเห็นความสำคัญของการศึกษา เป็นอย่าง อ มาก ดีตเจ้าคณะจังหวัดเลยหลวงปู่พรหมาพระเทพมงคลใช่ไหมพระอาจารย์เนาะพระเทพสิทธิมงคลพาเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะจังหวัดนั่งรถเที่ยวไปเรียนอยู่ที่ขอนแก่น มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น โอ้ นั่งรถไปบางทีก็รถไปยางแตกอยู่แถวผานกเขา ต้องสมรถก่อน แถวผานกเขาแต่ชุมแพนะเที่ยวไปเรียนกันเนี่ยพระท่านรักการเรียนเพราะฉะนั้นหลวงปู่เสานี่ท่านจบปริญญาเอกไหมท่านอาจารย์จบปริญญาโทสาขาภาษาไทยศึกษาเพื่อการพัฒนา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะท่านอาจารย์ สาธุสาธุสาธุ เป็นปรริญญาธรรม7 ประโยคเป็นปรริญญาเอก ความภาคเพียร ครับแล้วหลวงปู่ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนิดหนึ่งหลวงปู่พระราชปรีชามุนีด็อกเตอร์ที่ปรึกษาท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค8เนาะปัจจุบันเนาะอันนี้ก็จบด็อกเตอร์นะท่านอาจารย์ โอ้เป็นพระด็อกเตอร์ ก็ เลย วันแรกพิธีถวายน้ำสงฆ์ท่านมาเนาะโอ้โหไม่เจอท่านนานเลยจะแข็งแรงมากปีนี้นะครับสาธุเนี่ยนี่เล่าให้ฟังท่านอาจารย์จะได้เข้าใจว่า อันนี้ คณะสงฆ์จังหวัดเลยเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กๆ มีประชากรประมาณ714อำเภอแต่มีมหาวิทยาลัย3 แห่งนะ อ๋อ มีมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยของทางโลกเขามีมหาวิทยาลัยสงฆ์2 แห่งมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยอยู่ศรีล้านช้าง วัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงแล้วมีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์เลยอยู่ที่บ้านท่าบุงมี2 มหาวิทยาลัย3 มหาวิทยาลัยจังหวัดเล็กๆครับ โอ้โหอัศจรรย์นะครับ ผม ท่านในความสำคัญการศึกษา ครับ แล้วก็วิทยาลัยก็คือมหาคือความประเสริฐเนาะ ครับ
อารยะคือที่อาศัยอันประเสริฐการเรียนรู้วิชา นี่แยกศัพท์ได้เลย ครับ อะไรแปลว่าที่อยู่ที่อาศัยใช่ไหมครับ ครับ อะไรไม่ใช่อะไรอาวรณ์ใช่ไหม อะไรก็คือขนุห่วงหาก็อะไรเนาะ ครับ อะไรมันจะมีอาทรมาด้วย คืออะไรด้วยความเคารพ ครับ เนี่ยจากไปด้วยความเคารพ ครับ เออ มองเห็นคณะสงฆ์ ครับ นะครับพระภิกษุสามเณรกำลังทยอยเข้ามาไม่ทราบมาจากวัดไหนเนาะ มากันเยอะ ถ้า เลย โยมเห็นรู้จักโยมก็จะขออนุญาตทักเลยนะ แต่ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวโยมจะขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่ได้ไปประสานว่าครูบาอาจารย์มาจากวัดไหนกันเนาะ วันนี้ อ๋ มี อหลวงพ่อนี่เจ้าคณะอำเภอภูกระดึงใช่ไหมท่านพระอาจารย์พระครูครับท่านเลขานุการครับ โอมาคณะใหญ่เลย รองเอราวัณใช่ไหมครับรองเจ้าคณะอำเภอเอราวัณคณะสงฆ์อำเภอเอราวัณมาแล้วครับถวายความการต้อนรับพระเถรานุเถระคณะสงฆ์อำเภอเอราวัณเนาะสาธุครับ น้องสามเณรด้วยนะ เสร็จแล้วก็ขอนิมนต์เจ้าหน้าที่เราบริการถวายน้ำปานะกาแฟพระธรรมด้วยนะเจ้าหน้าที่เรานะครับได้ดูแลเอาน้ำปานะกาแฟพระธรรมมาถวายครูบาอาจารย์ที่ท่านมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเนาะอยู่ตรงนี้แล้วครับเชิญท่านอาจารย์ต่ออีกนิดนึง และทีนี้นะครับ ครับ การได้มาร่วมเนาะร่วมกันในพิธีน้อมถวายผ้าไตรบาสกุลจีวรไว้อะไรของญาติโยมบาสกบาสิกาสาธุชนก็ดีนะครับด้วยพระคุณเจ้าที่ได้มาร่วมในพิธีสวดพระพิธรรมในค่ำคืนนี้ เมื่อกี้นี่เองนะครับมีญาติธรรมนะอุบาสิกาและแม่ชีด้วยถามผมว่า เย็นนี้ตกลงเขาสวดพระอภิธรรมกันที่ไหน ฉันงงไปหมดแล้ว งงไปหมดแล้วนะตกลงสวดที่นู่นแล้วสวดที่นี่ ผมก็ตอบแบบบัณฑิตเลยบอกว่า ตอนนี้นะหีบศพของผู้วายชน หีบศพของพระอาจารย์อยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่แล้วสวดที่นู่นมันมีอะไรอ่ะก็มีศาลาไงแล้วก็ไปสวดที่ศาลาไม่ได้นะครูบาอาจารย์อยู่ที่ใดก็ตามไปสวดที่นั่นฉะนั้นเราทำพิธีกันที่นี่นะครับศาลานู้นก็เป็นอดีตในการไว้อาลัยไปแล้ว เรามาอาลัยกันเพิ่มที่จนถึงพรุ่งนี้มีการแสดงธรรมสอดแจ้งตลอดคืนเพื่อบูชาครูบาอาจารย์นะครับหรือเพื่อน้อมบูชาองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยให้ทุกคนที่มาในพิธีนี้ได้รับฟังพระสัทธรรมที่งดงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับฉะนั้นเราจะได้ทำพิธีที่นี่ทั้งหมดนะครับแล้ว30ก็จะเริ่มเข้าสู่พิธี ขอญาติท่าน ครับ อาจารย์ประวิทย์นิดหนึ่งขณะนี้หลวงพ่อพระครูเกษมพิษโสพลนะครับจากวัดพิษโสภารามอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี อุบลไกลมาก เดินทางมาถึง ครับ วัดป่าจริยธรรมเรียบร้อยแล้วท่านเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงอยู่ที่วัดพิษโสภารามครับสถานีวิทยุวัดป่าจริยธรรมของเราลิงก์สัญญาณท่านรายการบอกข่าวชาวพุทธทุกวันเลย เชื่อมโยงสัญญาณ เวลา 12 ถึง 13 นาฬิกา เที่ยงถึงบ่ายโมง ครับ อ๋อ โยมกับผมเองฟังหลวงพ่อเป็นประจำนะครับเพราะนมัสการหลวงพ่อพระครูเกษมพิษโสพลนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับจะได้ให้ ฟังเสียง โอกาสท่าน ครับ มากล่าวสังเวกขธรรมนะครับสักนิดหนึ่งตามสมควรแก่เวลาบริเวณเนี้ยขอเจ้าหน้าที่ได้ จัดเก้าอี้หน่อย เก้าอี้สำหรับพระคุณเจ้าด้วยเนาะ เดี๋ ค ยว รับ ผม บริเวณด้านนี้นะครับ จะได้กราบนิมนต์ท่านมากล่าวสังเวคธรรมนะครับแสดงความรู้สึกต่อการสูญเสียบุคลากรพระสงฆ์ที่เป็นนักเผยแผ่พุทธศาสนาทีมงานทำงานร่วมกันนะทำงานร่วมกันมาตลอด เวลาทำบุญสถานีวิทยุวัดพิษโสภาราม วัดป่าจริยธรรมก็พาญาติโยมนั่งรถบัสกันไป พระครูท่านก็นำไปมองเห็นท่านพลเอกนะครับพลพัฒน์วรรณรักษ์และคุณนพคุณตุ้ยโมเตอร์ทำสมาธิเซ็นเตอร์มาแล้วสวัสดีเนาะทำมาสวัสดีคุณนพคุณตุ้ยมาถึงโดยสวัสดิภาพแล้วครับสาธุสาธุครับเป็นมหาอุโบสถมหาอุบาสกมหาอุบาสิกาที่ศรัทธาในปฏิปทาของท่านพระครูจริยสารธรรมมาสนับสนุนส่งเสริมทุกกิจกรรมของวัดป่าจริยธรรมในช่วงที่ผ่านมาครับ วันนี้ได้เห็นอุบาสิกาตุ๊กด้วยนะครับ ครับ ที่น้อม ผม ถวายทำบุญ 500,000 บาท ครับผม ในงาน ครับ งานนี้นะค ครั รับบ แล้วก็มี
โอมบาศกนะครับที่เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของโรงหล่อองค์พระนี่แหละ ครับผม ที่ท่านยกหนี้ให้350,000 อ๋อครับเป็นการทำบุญ ทำบุญ ร่วมในพิธีพระราชทาน ในพิธี เพลิงศพ นี้ด้วย ในครั้งนี้เลยทำบุญกับ เขา ค ก็ รูบา มา อาจารย์ ผมก็ เจ้า จับ ของโรงหล่อณจังหวัดนครปฐมหรือกรุงเทพนี่ละ ผมก็จับไม้ต้อนรับท่านท่านก็ยิ้มนะถ้าเดินเข้ามานี้นะครับ หลวงพ่อพระครูเกษมพักอิริยาบถสักครู่หนึ่งนะครับจะได้กราบนิมนต์ท่านมากล่าวสังเวชธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีสวดพระอภิธรรม 18 นาฬิกา ท่านเดินทางมาเหนื่อยๆเนาะให้ท่าน ครับ พัก ให้ท่านพักอิริยาบถสักนิดหนึ่งโอ้โห หายใจหายคอ นับเป็นกิโลนี่น่าจะ700 กิโล 800 กิโลหรือเปล่าใน พอ เขม จาก ราช พอจากจันทร์มานี่นะครับ เขมราชมาถึงนาด้วงนี่น่าจะใช่ ผมมา700 โลนะ 700 โลใช่ไหม จากจันทร์มานี่ ไกลครับ ไกล ครับขอบคุณอนุโมทนาบุญกราบขอบพระคุณหลวงพ่อพระครูเกษมพิษโสพลนะครับเป็นอย่างสูงยิ่งเลยนะท่านประชาพันธ์ในรายการบอกกล่าวชาวพุทธที่เป็นประจำเลยนะครับว่าขอเชิญพี่น้องท่านพระอาจารย์มหาสมปองมุทิโตนะครับวัดวิหารธรรมอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีพร้อมกับคุณแม่ มาแล้ว นะครับมาแล้วขอถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ครับมีท่านหลวงพ่อพระครูยานโสภิตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอนาด้วงก็เดินทางมาถึงแล้วนิมนต์ ขอน้อม ขอถวายการต้อนรับพระเถรานุเถระดูเจ้าหน้าที่เราน้ำปานะได้บริการได้ถวายครูบาอาจารย์นะครับได้ถวายครูบาอาจารย์ดูแลนะครับท่านพระอาจารย์มหาสมปองมาตั้งแต่วันแรกครับท่านอาจารย์ ท่านมาไวเลย ครับผม มาก่อนใคร ครับ ผมได้ดูได้ฟังเนาะทางการถ่ายทอดสดนะครับ เห็นพระอาจารย์มาโอ้ผมชื่นใจ ครับ ท่าน ผม บอกท่าน ครับ มีความรู้สึกที่ดีต่อพระอาจารย์เพราะว่า เป็น ทำงานคู่กันตลอด เขาเรียกว่าเทศสองธรรมาสแบบอะไรนะครับคู่จิ้นคู่อะไรในภาษาวัยรุ่นอ่ะ เหมือนกับผมกับท่านจันอยู่ในขนาดนี้ เหมือน โยนกันไปโยนกันมาโอ้โหเป็นนักเทศ มันคู่หูกันเนี่ย ปุจฉาวิสัชนาที่แบบหาตัวจับยากเลยนะครับไปกันได้ดีพระอาจารย์พระครูก็มีหน้าที่ถามท่านก็นี่หน้าที่ตอบเอาพระไตรปิฎกมาตอบเลย แล้วตอบหมดจ อ้า ด งหลักฐานบอกหน้าด้วย ตอบหมดจด หมดจด ไม่คาใจ สะอาดใส ไม่คาใจไว้ ครับไม่คาใจไม่ครอบไม่คล้องไม่คาเลย ไม่ต้องไปหาหลักฐานใหม่ ครับผม จบที่การตอบของท่านแหละนะครั ท่า บ นพระอาจารย์พระครู ละเอียด จริยสารธรรมเนี่ยท่านโชคดี มี ใช่ ครูบาอาจารย์กัลยาณมิตรที่เป็นผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรม เพราะฉะนั้น ผมรู้ไงผมก็ เว เลย ลาท่านอยากจะถามท่านจะรู้อะไร ท่านไม่ต้องไปเปิดเองนะท่านอาจารย์มหาสมปองเปิดให้เรียบร้อยตอบให้เรียบร้อย ท่านก็อัดเก็บข้อมูลเอาไว้ในบันทึกหรือในมันสมองท่านตลอด ในฮัดดิสหัวใจ ครับถูก ผมเรียกว่าฮัดดิสหัวใจแห่ง ครับ ธรรม ผมหาดิษหัวใจใช่ไหม ฮัดดิสหัวใจ มันเก็บไว้ไงครับ สาธุครับ ครับเปิดได้เลย ขณะนี้หลวงพ่อพระครูได้พักผ่อนอิริยาบถตามสมควรแล้วนะครับ ต่อไปโยมจะขออนุญาตกราบนิมนต์หลวงพ่อได้กล่าวสังเวทนียธรรม สังเวคธรรมนะครับให้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชน พระมหาเถระพระเถรานุเถระที่อยู่ภายในบริเวณวัดป่าจริยธรรมและกำลังดูไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้เนาะ ครับ มองเห็นขณะนี้ท่านพระครูสุนทรวัฒโนดมนะครับ ท่านเจ้าวาดวัดเวียงล้อมเจ้าคณะตำบลนาด้วงนะครับเดินทางมาถึงท่านแล้วเขาถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ครับ ด้วยความเคารพครับ ครับสาธุครับตอนนี้ท่านอาจารย์นุสรณ์รักษาพลนักวิชาการศาสนาชำนาญการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยผู้ที่ดูแลพิธีการในคืนวันนี้และที่ผ่านๆมาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ อ๋อ เมื่อคืนคิดถึงไม่เห็น อ๋อสาธุสาธุสา ผม ธุ ก็เลยเป็นศาสนาพิธีกรแทนเลยเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ท่านอาจารย์นุสรณ์ดูได้เนอะมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องพิธีการจะได้เรียบร้อยครับกราบ ครับ ขอนิมนต์หลวงพ่อพระครูเกษมพิษโสพลได้กล่าวสังเวคธรรมต่อหน้าสรีระสังขาร ของพระอาจารย์ ของท่านพระครูขอนิดหนึ่งนะครับกำลังจะถวายมอบปัจจัยร่วมทำบุญกับทางวัดนิดหนึ่งเอาเชิญท่านจะต่ออีกนิดหนึ่งครับเชิญครับ ตอนนี้นะครับญาติธรรมที่ติดตามรับฟังอยู่ทางบ้านนะครับไม่ว่าทางคลื่นวิทยุก็ดีไม่ว่าจะติดตามทาง Facebook ไลฟ์ก็ดีนะครับก็บรรยากาศตอนนี้นะครับสายศรัทธาสาธุชนหลั่งไหลกันมาเยอะมากนะครับแล้วก็กำลังเข้าสู่บริเวณพิธีฉะนั้นใครที่กำลังเดินทางมานะครับต้องรีบเพราะว่าเวลาของเราสวดอภิธรรมประมาณ 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นนะครับโดยประมาณฉะนั้นถ้าช้ากว่านี้อาจไม่ทันเข้าสู่พิธีนะครับฉะนั้นก็ขอประกาศเอาไว้แล้วก็เป็นการสวดอภิธรรมที่นี่นะไม่ใช่สวดที่ศาลาหลังบำเพ็ญเดิมที่เราได้ทำกันตอนนี้เราได้อัญเชิญนะครับหีบ
ศพผู้วายชนนะครับหรือว่าหีบศพของสรีระของพระอาจารย์ได้มาสู่ที่นี่แล้วนะครับบริเวณพระมหาอุโบสถนะครับที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้อย่างสวยงามฉะนั้นให้ท่านมาที่นี่เลยนะครับในศาลาไม่มีอะไรแล้วนะครับมาสู่ที่บริเวณพระมหาอุโบสถได้เลยนะครับประกอบพิธีที่นี่ทั้งหมดนะครับทั้งสวดพระอภิธรรมนะครับทั้งแสดงธรรมสอดแจ้งในคืนวันที่ 29 พรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันที่ 30 ก็บำเพ็ญกุศลนะครับในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับโดยเจ้าหน้าที่ของทางสำนักพุทธนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของหน่วยราชการจะมาช่วยท่านอาจารย์ประวิทย์ครับตอนนี้หลวงพ่อพระครูเกษมพิษโสพลจากวัดพิษโสภารามอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมที่จะกล่าวสังเวคธรรมแล้วขอกราบนิมนต์หลวงพ่อครับผมตอนนี้พระอาจารย์กำลังได้ขึ้นสู่อย่างเก้าอี้บัลลังก์บรรลือศรีหนาถนะครับประกาศพระศาสนาก็ขอพระอาจารย์ได้นั่งนะครับด้วยความเคารพครับน้อมถวายใหม่ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพพระเทรานุเทระประเดชพระคุณทุกรูปที่เป็นประธานในณมณฑลพิธีแห่งนี้ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ออกตนญาติโยมที่กำลังเดินทางมาถึงมณฑลพิธีวัดป่าจริยธรรมตลอดจนถึงสายท่านศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมFC พระครูจริยสารธรรมที่ได้เผยแผ่ธรรมะออกไปทั่วโลกมาเป็นเวลาระยะเวลาเกือบ20 ปีหรือ20 ปีอาตมาหรือว่ากระผมเองก็จือพิษจือถึก เนื่องจากว่า22 ปีผ่านมามีประชุมที่ใดเจอกันที่นั่นพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมในความหูซึกส่วนโตกะเปรียบเสมือนกับพระน้องชายรูปหนึ่งที่มีความเคารพนับถือซึ่งกันและกันมาเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรรายการธรรมะย่ามเศร้าเสียงธรรมจากธรรมพาหมอก็ดังไปฮอดจังหวัดอุบลราชธานีออกตนญาติโยมFCที่ฟังจากสถานีวิทยุวัดพิษโสภาราม FM 102.75 เมกะเฮิรตซ์ก็ฝากความอาลัยมานำกระผมและอาตมาว่าเรื่องที่คาดคิดบ่ถึงแต่มันก็มาหอดนี่คือความบ่เที่ยงแท้แน่นอนพอออกไม่ออกก็หลายคนโทรศัพท์เข้ามารายการบอกข่าวเช้าพุทธโทรมาถามเว้าบ่ได้กี่คว่ำญาติโยมมันจุกข้อไม่ออกไม่ใหญ่ทั้งหลายก็เว้าบ่ออกอันนี้ก็เป็นสภาวะธรรมอย่างหนึ่งเมื่อนี้กระผมเองหรือว่าอาตมาภาพเดินทางมาจากวัดพิษโสภารามออกมาตั้งแต่ช่วง7 โมงเช้าฟ้าผ่าสายฝนและฟ้าห้องฟ้าแตกออกมาจากวัดฝนตกหนักฟ้าห้องกันนักแต่ว่ามาทั้งจังหวัดเลยบ่ถือฝนห่ำปานใดใครในยังหน่อยญาติโยมทั้งหลาย
ที่อยู่ในมณฑลพิธีหรือติดตามรับชมรับฟังทั้งช่องต่างๆที่ไล่สดอยู่ในขณะนี้ก็เป็นอันว่าอาตมาภาพนำสายทานศรัทธาของพี่ของน้องของพ่อออกไม่ออกฝากมาตามกำลังศรัทธาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตอนนี้มาหอดวัดป่าจริยธรรมแล้วกำลังนั่งปรารภถึงว่าธรรมชาติคนเฮาเมื่อถึงจุดใดจุดหนึ่งคันสิเว้าภาษาธรรมมาเกินว่าเบิดอายุไขนี่ก็อย่างหนึ่งหรือสิอย่างใดอย่างหนึ่งก็เอิ้นว่าเบิดบุญนะถึงข้าวถึงขาดอันนี้ก็แล้วแต่บุญญาบารมีของแต่ละรูปแล้วแต่บุญญาบารมีของแต่ละท่านแต่ละคนที่สิเป็นไปตามผลของกรรมดังนั้นพ่อแม่พี่น้องญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเพิ่นจังว่าให้เฮานี่ตั้งอยู่ในความบ่ประมาทคนเฮาคันบ่ประมาทเสียอย่างเดียวสบายไปตั้งเยอะโยมแต่ขั้นประมาทอย่างเดียวเสียวไปทุกเรื่องนะหวาดเสียวอันตรายดังนั้นญาติโยมผู้ที่รับฟังอยู่ตอนนี้กับพยายามตั้งใจใคร่ครวญพิจารณาอย่าสิได้ประมาทอย่างใดอย่างหนึ่งปราชญ์เพิ่นยังบอกว่าอย่าเชื่อใจทางอย่าวางใจคนมันจะจนใจเราและจะเศร้าใจทีหลังแล้วก็มานั่งโศกาคันคนเฮาบ่ประมาทสิยืนสิเดินสินั่งสินอนทุกอย่างก้าวก็บ่พลาดพลั้งแต่คนเฮาคันประมาทย่างอยู่กับมีอันเป็นไปได้นั่งอยู่กับมีอันเป็นไปได้ในโลกยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายที่มาในงานพระราชทานเพลิงศพของพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมตั้งแต่มื้อนี้ไปจนถึงวันที่30 เมษายนก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมเฮาฝากไว้ว่า1ขั้นหักขั้นขึ้นฮอดขั้นเข้ารบขั้นนับถือพระอาจารย์พระครูนิรุตหรือว่าพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมไทยเฮาอย่าพากันสร้างปัญหาให้สังคมนับแต่ขยะชิ้นหนึ่งก็บ่เห็นแก่โตยอมเสียสละกลมลงเก็บเชิญขยะไปลงในถังด้วยโตเฮาเองคันหากว่าเฮาหักเฮาคิดฮอดคิดถึงเข้ารบนับถือสินับถือเป็นอาจารย์สินับถือเป็นหลวงพ่อสินับถือเป็นครูอย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่เฮามางานในงานนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนได้ซอยเหลือกันเอ็นดูกันเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ซึ่งกันและกันและอาตมาก็มั่นใจว่า1เกิบบ่เสียแสดงว่าเฮาหักครูบาอาจารย์ตรงกันถ้าหากว่ายังมีเกิบเสียแสดงว่ามุสาวาทหักไม่จริงหักแต่ปากแต่ตาเสียงซ้ายเสียงขวาเกิบไผบ่เกิบไผใส่อารมณ์นี่แสดงว่านั่นละมุสาวาทเด้อโยมเด้อ
สิ่งของเฮาต้องบ่หายคันบ่แม่นของเฮาเราไม่หยิบจังสิเอิ้นว่าเฮามีความเคารพนับถือครูบาอาจารย์เพราะหยังเพราะว่าเพิ่นบ่ได้สอนให้ลักขโมยเพิ่นบ่ได้สอนให้อิจฉาตาร้อนไผสอนให้เอ็นดูเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ซึ่งกันและกันซอยเหลือกันมีหยังก็ซอยกันเสียสละคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยตามฐานะแล้วสังคมเฮาก็สิอยู่เย็นเป็นสุขเองในโลกสังคมปัจจุบันนี้ที่สังคมเดือดร้อนก็เพราะว่าเฮาขาดการเสียสละมีความเห็นแก่โตมาแทนทีการเสียสละแต่ถ้าหากว่าอยู่จุดใดสังคมใดมีการเสียสละมีความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ซึ่งกันและกันสังคมนั้นจุดนั้นสิมีความราบรื่นเรียบร้อยเป็นแต่อยู่ปัญหาสังคมก็บ่มีแต่ความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ซึ่งกันและกันอย่างน้อยๆก็บ่ได้เบียดเบียนกันไทเฮาได้เป็นพุทธศาสนิกชนเต็มร้อยแต่ถ้าหากว่าเฮามีแต่ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นชาวพุทธอยู่แต่ว่ายังมีความอิจฉากลั่นแกล้งบ่สนับสนุนบ่ส่งเสริมเห็นแก่โตแล้วนี่ก็เอิ้นว่าเฮาเป็นพุทธศาสนิกชนเปอร์เซ็นต์ยังบ่เต็มร้อยแล้วแต่ว่าความประพฤติปฏิบัติท่านได้สิมี 50% 75% 85% 95% ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลดังนั้นก็ฝากเป็นข้อคิดเตือนจิตสกิดใจให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคนสมมติว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ทั้งบ้านก็คือกันผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังรายการไลฟ์สดอยู่ทั้งบ้านก็คือกันรายการนี้เพิ่นถ่ายทอดไปทั่วโลกมีอยู่ไสญาติโยมติดตามรับชมรับฟังได้คติเตือนใจในงานนี้ก็นำไปซอยกันเผยแผ่อบรมบ่มเพาะลูกหลานที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นว่าเฮาสิถ่ายทอดสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาไปให้ลูกให้หลานในสายเลือดเฮาได้ยังไงนี่คืองานพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมเพิ่นทำงานเอิ้นว่าทำงานมาสายเดียวกันมุ่งเน้นเพื่อว่าปลูกฝังศีลธรรมจริยธรรมปลูกฝังพุทธศาสนาลงไปปลูกไว้ในจิตในใจลูกหลานที่เป็นชาวพุทธให้แผ่ขยายออกไปดังนั้นญาติโยมก็ต้องให้ความร่วมไม้ร่วมมือว่าเฮาได้รับธรรมะข้อคิดจากพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าสิเป็นเวลาก่อนชั้นบิณฑบาตสุมือที่วัดป่าจริยธรรมเพิ่นก็สิมีการให้โอวาทให้ข้อคิดเตือนจิตสกิดใจแก่ญาติโยมมาโดยตลอดหลักก็บ่นว่าให้แต่พี่น้องชาวเมืองเลยนะให้ไปทั่วโลกญาติโยมก็ฟังกันทั่วโลกอาตมาเองผู้นั่งเฮาอยู่ตอนนี้ก็ติดตามรับฟังเพิ่นอยู่บ่อยๆเป็นระยะว่าช่วงบวชเน้นเป็นยังไงแน่ได้เน้นสามเณรหน่อยหลายปานใดอบรมไปแล้วได้จักวันโครงการจบเมื่อใด
ติดตามรับฟังอยู่ตลอดรายการดังนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสังคมเฮาจึงขาดจากธรรมะบ่ได้ธรรมะนี่เป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องปลูกฝังลงในจิตใจเพื่อว่าให้ลูกให้หลานให้ชาวพุทธเฮาเป็นผู้มีจิตสำนึกระลึกถึงหน้าที่มีกตัญญูหูจักดูธรรมชาติคนเฮาบ่ว่าสิชาติใดศาสนาใดก็ตามถ้าว่ามีจิตสำนึกระลึกถึงหน้าที่นี่เป็นคนที่บ่ได้สร้างปัญหาให้สังคมคนเฮามีจิตสำนึกในหน้าที่มีจิตสำนึกในหน้าที่นอกหน้าที่ในหน้าที่เล่นหลายหน้าที่บางท่านบางคนก็ใส่หมวกหลายใบแต่ใส่กันคนละเวลาบ่ได้ใส่หมวกหลายใบพร้อมกันเวลาเดียวดังนั้นเมื่อมีจิตสำนึกแล้วก็ย่อมสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีมีประสิทธิภาพจังว่าให้ไทเฮาทั้งหลายที่มาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลศพท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมด้วยกันจงทุกท่านทุกคนทั้งที่กำลังมาทั้งที่มาฮอดแล้วหรือผู้ที่อยู่ทางบ้านติดตามรับชมรับฟังอยู่ทางบ้านก็ขอให้ได้พิจารณาว่าอีกสักวันหนึ่งคงต้องเป็นเราโยมแม่แต่อาตมานั่งเว้าอยู่นี่ก็คือกันสักวันหนึ่งคงต้องเป็นเราเพราะว่าอย่างเพราะว่าเมนจังได้ก็ไปบ่รอดแต่ก่อนเฮาที่จะไปถึงจุดนั้นเฮาก็ต้องฝ่าวสั่งสมอบรมคุณงามความดีเอาไว้ให้ได้หลายๆนี่คือจังอาจารย์พระครูจริยันเพิ่นสั่งสมอบรมคุณงามความดีไว้หมดทุกอย่างเมื่อปี2 ปีอาตมาอยู่นี่ละมาหลอกกลางคืนกับเพิ่นเสามหาอุโบสถ112 ต้นนี่ห้องก็ได้3 ต้นนะเพิ่นพาอาตมามานั่งมาเลาะเบิงห้องน้ำเบิงทีผลิตอิฐใส่เองผลิตปุ๋ยใส่เองครบวงจรนะเกษตรพ่อเพียงเฮ็ดให้ดูอยู่ให้เบิงเก็บไปกินก็ได้บ่แม่นว่าเฮ็ดให้เบิงซื่อๆนะผู้ใดอยากคันบ่อายขอเพิ่นก็ให้ พักสิกินพักหยังมีสามารถเลี้ยงพระสงฆ์องค์เน้นในวัดป่าจริยธรรมนี่ได้ช่วงโควิด19เข้าเมืองไทยบ่ต้องไปตลาดสดอยู่แต่วัดนี่ก็มีอยู่มีกินมีใส่บ่มีแต่บ่อเกลือนอกนั้นมีเป็นศูนย์รวมการศึกษาเรียนรู้ให้พ่อแม่พี่น้องได้มาศึกษาเรียนรู้ได้เบิดปั้นอิฐวิทยาศาสตร์ก็ได้ผลิตปุ๋ยใส่เองก็ได้มียาไล่แมลงบ่แม่นยาฆ่านะยาไล่ทำจากควันไฟเผาถ่านก็ได้คันหากว่าญาติโยมผู้สนใจก็มาศึกษาดูงานอาตมานี่มาเบิ่งแล้วมาคุยกันแล้วหน้าอุโบสถหน้ามหาอุโบสถเพิ่นสิปลูกต้นไม้จักต้นเพิ่นก็นับให้อาตมาฟังต้นนี้ปลูกจุดนี้ปลูกต้นอันนี้จุดนี้ปลูกต้นอันนี้กำหนดซื้อไว้หมดบ่ฮู้ว่าเลขาได้บันทึกไว้คือเพิ่นว่าบ่ก็บ่จักนะสิปลูกห่างกันจักเม็ดจุดนี้ปลูกต้นนี้ยังเพิ่นเขียนซื้อไว้หมดเลยถ้าบ่ได้ซื้อต้นไม้ตามนี้บ่ปลูกหาอุโบสถอันนี้ก็ทำให้เห็นว่า
การวางแผนงานเป็นสเต็ปบายสเต็ปของพระอาจารย์พระครูนี่บ่ธรรมดาชี้ให้เห็นชัดเจนว่าการทำงานมีระบบมีแผนผัง5 ปีเฮ็ดหยัง10 ปีข้างหน้าสิมีหยัง20 ปีสิมีหยังขนาดว่ามหาอุโบสถนี่นะโยมนะเพื่อนสาธมิกบางรูปบางองค์ว้ายมันสิเลวบ่ไม่ใหญ่เถอะเพิ่นว่าผู้ลังคนเพิ่นว่า แต่อาตมานี่บ่ว่าบารมีของไผของมันเพิ่นอาจสิเฮ็ดสำเร็จก็ได้นั่งคิดในใจก็เป็นอันว่าพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมผู้ที่กำลังเดินทางมาก็ขอให้มาด้วยความสุขมาด้วยความปลอดภัยผู้ที่บ่ได้มาก็ติดตามอยู่ทางบ้านก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจรายการนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนให้เกิดธรรมะให้ได้ธรรมะว่าเฮาได้หยังจากการสดับรับฟังอาตมาเนี่ยฟังพิธีกรเว้าแต่ละมือโอ้สัมพิธีกรเพิ่นว่าเนี่ยพระบ่เทศก็ได้โยม นี่ขนาดลูกศิษย์เพิ่นนะแต่ว่าญาติโยมทั้งหลายผู้เฮามาเอาก็อย่าลืมเด้อย่ำบัดสุดท้ายบัดสิลงว่าคันเฮาหักเฮาคือฮอดพระอาจารย์พระครูจริยะสารธรรมมีความเคารพนับถือขอให้แท้เฮาทุกคนหักแพ่งกันเคารพนับถือกันเสมือนญาติพอเปรียบเสมือนพ่อแม่พี่น้องเปรียบเสมือนกับลูกพ่อแม่เดียวกันให้หักแพ่งกันเคารพกันให้เกียรติกันเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ซึ่งกันและกันเกิดบ่เสียว่างกระเป๋าไว้บ่หายลืมโทรศัพท์ว่างไว้บ่หายขั้นเป็นอย่างสี่ได้แสดงว่าเฮาหักเฮาคือฮอดพระอาจารย์พระครูโดยแท้จึงฝากไว้กับญาติกับโยมไว้เพียงสำนีก็ขอเจริญพรกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระครูเกษมพิษโสพลวัดพิษโสภารามอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้เมตตากล่าวสังเวคธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายแด่ท่านพระครูจริยสารธรรมในค่ำของคืนวันนี้ซึ่งเป็นคืนที่10แล้วก็เป็นคืนแรกของการบำเพ็ญกุศลที่บริเวณเมนชั่วคราวของโครงการก่อสร้างมหาอุโบสถวัดป่าจริยธรรมในวันนี้กับขอบพระคุณในเมตตาธรรมของครูบาอาจารย์เป็นอย่างยิ่งครับ54 ปีชีวิตทิศทางสร้าง29 พรรษาวางทางสดใสใต้ร่มกาสาวพัดผ่องอัมภัยมอบกายใจตามรอยบาทประกาศธรรมมุ่งพัฒนาทางวัดและพัฒนาคนให้สิทธิพ้นความเขลาเฝ้าเพียรพร่ำสืบบาลีรักษามรรคนำหลักธรรมเป็นผู้นำทางมิตรทางจิตมิตรประชาเสนาสนะค้างคาจะปรากฏมหาอุโบสถเสร็จสิ้นทวินหาพระพุทธจริยธรรมงามโสภาเป็นที่พึ่งพาศรัทธาสาธุชนบั้นปลายหวังวางมือถือสงบพิจารณาลมจบสว่างกุศลมองดูสิทธิ์เติบใหญ่คุ้มครองตนรักษาวินัยมงคลภาคภูมิใจ29 พรรษาพิสูจน์จิตที่อุทิศเพื่อทำนำสมัยแม้นวัยผ่านใจมั่นกตัญญูชัยส่องแสงธรรมสว่างไสวัยนิรันดรกราบนมัสการท่าน
พระครูศรีธีราพรรองเจ้าคณะจังหวัดเลยผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอนาด้วงรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมกราบนมัสการพระมหาเถรานุเถระและขออนุญาตธรรมสวัสดีพี่น้องพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ที่ได้เดินทางมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลในคืนวันนี้ทุกท่านนะครับกระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญยวัฒน์บุญทวงศ์ข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยขออนุญาตเป็นพิธีกรทั่วไปนะครับนำเข้าสู่พิธีการตามลำดับนะครับดังต่อไปนี้นะครับคณะเจ้าภาพวันนี้มีทั้งหมด17เจ้าภาพนะครับ17เจ้าภาพก็เป็นเจ้าภาพที่ชุดใหญ่นะครับเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาขณะนี้ตามกำหนดแล้วนะครับจะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการตามลำดับดังต่อไปนี้อันดับแรกขอเรียนเชิญพลเอกพลพัฒน์วรรณภักดิ์จากมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์จังหวัดนครปฐมเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับขอเชิญทุกท่านได้ประนมมือขึ้นขณะประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับต่อไปขอเชิญอาจารย์นุสนรักษาผลนักวิชาการศาสนาชำนาญการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยนำประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนาตามลำดับขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญท่านสาธุชนที่เคารพทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงรักขณัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมายังพันเตวิสุงรักขณัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสระนังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสระนังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิพุทธังสระนังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิธัมมังสระนังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา ทุ มิ ติยามปิสังฆังสระนังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา ต มิ ติยามปิพุทธังสระนังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ติยามปิธัมมังสระนังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิสังฆังสระนังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา ติ มิ สรณะขะมานังเนทิ อา ตา มาพันเต อานาติปาตาเวระมณีสิกขาปัทังสมาติยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาติยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจรังเวระมณีสิกขาปัทังสมาติยามิ กาเมสุเมชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปัทังสมาติยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาติยามิ สุราเมรยามัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปัฏฐานิสิเรนะสุขติงยันติสิเรนะโภคสัมปทาสิเรนะนิพุติงยันติตัสมาสิรังวิโสทะเย ต่อไปขอเชิญคุณปิยนุชดวงพุทธาจุดธูปเทียนบูชาพระอภิธรรมขอเรียนเชิญครับ พลัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอยาจทาสันติทัสตาปรชักขชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะลายธรรมังอกุศลธรรมังอัพยากตาธรรมังกตเมธรรมังกุศลายะสมิงสมัยเยกามาวจารังกุศลังเกตังอุปานังโหติโสมนัสสะสหกตังญาณสัมปโยตังรูปาลัมมนังวาสัทธารัมมนังวาขันธารัมมนังวาราจารัมมนังวาโพธพาลัมมนังวาธรรมลัมมนังวายังวาปานาราปตาสเมสมัยเยภาโสโหติอเวเคปวังโหติเยวาปนาตาสเมสมัยเยอันเยเปอันติปฏิจัสสมุปปานาอรูปโนธรรมาอิเมธรรมากุศลาปัญจขันธาโลภะขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทตาสกัตตโมโลภะขันโทยังเกโรปังอติตาดาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาภะเหทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาเอนังวาปานิตังวายังตุเลวาสันติเกวาตเทกัจฉังอภิสัญโยเอตวาอภิสังเกเปตวาอายังบุจติโลภะกันโทสังฆโหสังฆโหสังฆอิเตนะสังฆอิตัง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 สัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังสังฆหิตาสัพพัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติสัตตุปัญญาสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคารปัญญาติกิตตาวตาปุคลานางปุคารปัญญาติสมัยวิมุตโตสมัยวิมุตโตโกปธรรมโมโกปธรรมโมปริหานธรรมโมปริหานธรรมโมเกตนาภาโพอนุราคันภาโพพุทโธชนงโคตรโพพโยปรโตอภโยปรโตภาภากมโนอภาภากมโนอนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเรติโตอรหันตายปฏิปันโนกัลโล
อุปราปฏิชาจิกาตปรมาเทนาติอามัตตายโยชาชิกาโทปรมาโทตโตโสบุคโลอุปราปฏิชาจิกาตปรมาเทนาตินะเหวังวัตตาเปอาชาดาหิเนขาหังหันติปุคโลอุปราปฏิชาจิกาตปรมาเพนะเตนะวัตเลวัตตาเพโยชาติกาโทปรมาโทตโตโสบุคโลอุปราปฏิชาติกาตปรมาเทนาติเมชาเยเกเกกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลโมราเยวะปันนากุศลโมราสัพเพเตธรรมากุศลเยเกเกกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลโมเลนะเอกโมราเยวะปันนากุศลโมเรนะเอกโมลาสัพเพเตธรรมากุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเดชยปัจจโยอุปเนชยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัญชาชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยเวปโยตปัจจโยอัตถิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอาวิคตปัจจโยครับในขณะนี้พระพิธีธรรมทั้ง10รูปนะครับได้สวดพระอภิธรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับซึ่งระดับต่อไปก็จะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับได้เข้าทอดผ้าไตรบังสกุลซึ่งประกอบด้วยพลเอกพลพัฒน์วรรณลักษณ์คุณนพโมเตอร์ธรรมคุณตุ้ยโมเตอร์ธรรมคุณแม่บุญเรืองทองพิกุลคุณชนิดามหายศนันท์นางสาวสุภัตราทองอยู่นางสาวปิยนุชดวงพุทธานางสาวสุจิตาสัพพสิริกุลคุณวิภาพรขันเงินแล้วก็พอนิพาพรนามวงศาขอเรียนเชิญทั้ง10ท่านเข้าทอดผ้าไตรบังสกุลครับขอเรียนเชิญครับผมครับเข้าพร้อมๆกันนะครับแล้วก็รอให้พร้อมกันจากนั้นค่อยทอดผ้าบังสกุลโดยความพร้อมเพรียงกันจะได้เกิดความสวยงามนะครับครับยืนรอให้พร้อมกันทั้ง10ท่านก่อนนะครับครับบัดนี้พร้อมแล้วนะครับเหลือ1ท่าน
พร้อมแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านที่ได้เป็นตัวแทนนะครับได้ทอดผ้าไตรบังสกุลนะครับวางไว้บนผ้าภูสายโยงนะครับจากนั้นก็เชิญนั่งที่เดิมครับไหว้1 ครั้งแล้วก็เชิญนั่งที่เดิมนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าไตรบังสกุลขอกราบนิมนต์ครับอนิจจาวัฏสังขารังอุปาทวายธรรมิโนอุปัสสิตวานิรุตสันเตเตสังวุปัสสโมสุโขอนิจจาวัฏสังขารังอุปาทวายธรรมิโนอุปัสสิตวานิรุตสันเตเตสังวุปัสสโมสุโขอนิจจาวัฏสังขารังอุปาทวายธรรมิโนอุปัสสิตวานิรุตสันเตเตสังวุปัสสโมสุโขครับระดับต่อไปนะครับเจ้าหน้าที่เก็บภูสายโยงนะครับจากนั้นก็จะได้ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าทั้ง10 รูปนะครับซึ่งวันนี้มีคณะเจ้าภาพนะครับประกอบไปด้วยพลเอกพลพัฒน์วรรณภักดิ์และคณะโมเตอร์ธรรมนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับทั้ง10 ท่านนะครับคณะเจ้าภาพจากโมเตอร์ธรรม10 ท่านโดยมารับซองปัจจัยที่เจ้าหน้าที่นะครับผมจากนั้นก็เข้าไปถวายพระคุณเจ้าขอเรียนเชิญครับคณะเจ้าภาพจากโมเตอร์ธรรม10 ท่านครับขอเรียนเชิญครับครับเชิญคุณนางสาวสุภัตตาทองอยู่นางสาวปิยนุชดวงพุทธานางสาวสุจิตาสัพพสิริกุลคุณวิภาพรขันเงินขอเรียนเชิญครับแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลรอให้พร้อมกันเสียก่อนนะครับทั้ง10 ท่านนะครับคุณแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลด้วยครับอีก2 ท่านนะครับครับท่านอาจารย์นุสนครับผมช่วยถวายเลยนะครับพอแล้วครับครับเชิญถวายเลยครับครับถวายเสร็จแล้วเชิญที่เดิมครับผมนั่งที่เดิมครับครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจ้าภาพชุดที่2ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยจำนวน10 ท่านครับโดยมารับซองปัจจัยที่เจ้าหน้าที่ครับผมจากนั้นก็เข้าไปถวายศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย10 ท่านครับขอเรียนเชิญครับโอ้พระอาจารย์ครับนิมนต์ครับผม12ครับ12โดยวางไว้เดี๋ยวพระอาจารย์จัดถวายนะครับ ครับให้พร้อมกันนะครับจากนั้นค่อยถวาย10รูปครับนิมนต์ถวายครับผมครับหลังจากถวายเสร็จแล้วขอนิมนต์นั่งที่เดิมนะครับระดับต่อไปขอ
เจ้าภาพคณะสงฆ์วัดศรีบุญเรืองนะครับนำโดยท่านพระครูสุตะคุณาลงกรณ์นะครับ ขอกราบนิมนต์ครับ2 ปัจจัย 12นะครับท่านมา4ก็ท่านก็จะถวายให้ครบนะครับครับท่านพระครูสุตะคุณาลงกรณ์นะครับท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเลยนะครับวันนี้ได้เมตตาเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่งวัดของท่านนั้นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวีรพรได้มรณภาพนะครับในวันเดียวกันนะครับกับท่านพระครูจริยสารธรรมครับขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพชุดต่อไปเลยนะครับคณะสงฆ์อำเภอเอราวัณขอกราบนิมนต์ครับคณะสงฆ์อำเภอเอราวัณครับผมครับ2 ปัจจัยครับกับคณะสงฆ์อำเภอเอราวัณนะครับครับระดับต่อไปขอกับนิมนต์คณะเจ้าภาพคณะสงฆ์วัดถ้ำผาเวียงอำเภอนาวังครับขอกับนิมนต์ครับผมได้เข้าถวายปัจจัยครับคณะสงฆ์วัดถ้ำผาเวียงอำเภอนาวังขอกับนิมนต์ครับครับระดับต่อไปนะครับขอกับนิมนต์คณะสงฆ์วัดศรีวิชัยวนารามคณะเจ้าภาพนะครับได้ถวายปัจจัยครับผมนำโดยท่านพระเดชพระคุณท่านพระครูปริยัตยาธรรองเจ้าคณะจังหวัดเลยนะครับวันนี้คณะสงฆ์นะครับได้มาเป็นเจ้าภาพนะครับในวันนี้ครับระดับต่อไปขอกับนิมนต์ท่านพระอาจารย์พระมหาสุริยาสุนทรธรรมโมเจ้าวาดวัดศรีรัตนารามพร้อมคณะนะครับ10 ท่านนะครับผมขอกับนิมนต์แล้วก็ขอเรียนเชิญครับครับขอเรียนเชิญครับ2 ปัจจัยอยู่กับท่านอาจารย์ชิดแล้วนะครับเชิญคณะโยม10 ท่านครับรอให้พร้อมกันก่อนนะครับจากนั้นค่อยยกถวายนะครับคณะท่านพระอาจารย์พระมหาสุริยาสุนทรธรรมโมนะครับ10 ท่านนะครับตอนนี้พร้อมแล้วเชิญยกถวายครับหลังจากถวายเสร็จขอนิมนต์แล้วก็ขอเชิญนั่งที่เดิมครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพท่านผอ.นิพาพรนามวงศาผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาดอกบ้านนาด้วงนะครับพร้อมคณะครับผมขอเรียนเชิญครับท่านผอ.พร้อมคณะนะครับขอเรียนเชิญครับครับถวายรูปที่6เป็นต้นไปนะครับผม
ครับระดับต่อไปขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพคุณยายเทียมศรีเจริญได้ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับขอเรียนเชิญครับคุณยายเทียมศรีเจริญคุณยายเทียมศรีเจริญครับ12ครับคุณยายเทียมครับหลังจากที่ถวายเสร็จแล้วขอเชิญนั่งที่เดิมครับครับรายชื่อเจ้าภาพที่แจ้งมานะครับตอนนี้ได้ประกาศหมดแล้วนะครับมีท่านใดที่ยังไม่ได้ถวายที่มีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพในวันนี้อีกก็สามารถมันรับปัจจัยแล้วก็เข้าถวายได้นะครับผมครับขณะนี้นะครับคุณยายเทียมศรีเจริญกำลังถวายปัจจัยพระพิธีธรรมทั้ง10รูปนะครับหลังจากที่คุณยายได้ถวายปัจจัยเสร็จเรียบร้อยนะครับระดับต่อไปขอกราบนิมนต์พระพิธีธรรมทั้ง10รูปได้ให้พรเป็นภาษาบาลีครับขอกราบนิมนต์ครับยะทาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิสิตังกสิตังตุมังเกปเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามานิโสติระโสยะตังอาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกขวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเทขายโยโกภวะอภิวันทนาสิเวสันเดจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังทานเสเมงอากาติเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทากินังทาชาบุเพกตมโนสรังนาหิโรนังวาโสโกวายาวันยาปริเทวนานาตังเปตานามาทายาเอวังเตตันติยาตโยอายัญจะโคทากินาทินาสังฆามหิสุปฏิทิตาเทกราตาอิตายาสัทธานาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอัญญังนิทาติโตเปตานาปุจาจักตังโอราราภลันจะภิกขุนัมมันโนปะเทนังตัวเมปุญญังปัสสุตังอนาปกันติวัตถุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธา
โสทิภวันตุเตภวัตุสัพพมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวัตุสัพพมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆาโนภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเต เรียนเชิญท่านสาธุชนที่เคารพทุกท่านนมัสการพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่บุญเรืองทองพิกุลนะครับรับปัจจัยจากคณะสงฆ์วัดศรีวิชัยวนารามโดยท่านพระครูปริยัตยาธรเจ้าอาวาสวัดศรีวิชัยวนารามและรองเจ้าคณะจังหวัดเลยนะครับได้เมตตามีปัจจัยเพื่อร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในโอกาสนี้ด้วยครับตอนนี้นะครับคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงนะครับผมได้มอบปัจจัยนะครับ 2,000 วัดศรีวิชัย 2,400 บาทนะครับวัดศรีวิชัยคณะสงฆ์ที่สวดพระอภิธรรมนะครับท่านได้เมตตามอบปัจจัยขอเรียนเชิญคุณแม่ครับผมรับมอบปัจจัยจากหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดเลยครับครับสาธุนะครับต่อไปคณะสงฆ์ครับคณะสงฆ์นะครับร่วมสวดถวายนะครับต่อไปคณะสงฆ์อำเภอเอราวัณนะครับผมคณะสงฆ์อำเภอเอราวัณนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพแล้วก็มอบปัจจัยนะครับเพื่อร่วมในงานบุญอุทิศส่วนบุญกุศลนะครับพระครูจริยสารธรรมนะครับ 7,000 โดยพระครูสมานชัยวุฒินะครับครับเชิญคุณแม่ครับเชิญคุณแม่เข้ารับคณะสงฆ์ก่อนครับผมรับกับหลวงพ่อพระครูสมานชัยวุฒินะครับครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่นะครับเข้ารับปัจจัยนะครับจากคณะสงฆ์วัดศรีบุญเรืองนะครับโดยท่านพระครูสุตะคุณาลงกรณ์นะครับและคณะสงฆ์นะครับขอเรียนเชิญคุณแม่เข้ารับปัจจัยนะครับนี่คณะสงฆ์นะครับเป็นการแสดงออกซึ่งความเมตตานะครับคณะสงฆ์มีได้ดูแลครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่นะครับเข้ารับปัจจัยนะครับผมจากคณะสงฆ์นะครับจากจังหวัดอุบลนะครับคุณแม่ครับเรียนเชิญฝั่งทางโน้นครับครับหลวงพ่อท่านได้เมตตานะครับผมมอบปัจจัยแล้วก็มอบพัดลมด้วยนะครับขอขอบพระคุณในความเมตตาอย่างสูงนะครับท่านพระครูเกษมพิษโสพลนะครับวัดพิษโสภารามนะครับเขมราชนะโอ้มาไกลมากเลยเขมราชนะครับผมเคยไปผ
ผู้ดำเนินรายการบอกกล่าวชาวพุทธนะครับผมเคยไปครั้งหนึ่งนะครับไกลมากเลยครับหลวงพ่อท่านเมตตามากๆเลยนะครับผมได้เดินทางมาครับต่อไปวัดถ้ำผาเวียงนะครับขอเรียนเชิญคุณแม่เข้ารับปัจจัยนะครับจากหลวงพ่อวัดถ้ำผาเวียงครับวัดถ้ำผาเวียงวัดถ้ำผาเวียงนะครับครับระดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสรัญญพรศรีเหล่าผู้อำนวยการโรงเรียนบรรณาดอกคำนะครับเข้ามอบปัจจัยนะครับกับคุณแม่บุญเหลืองด้วยครับขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านผอ.ครับครับขอเรียนเชิญท่านรองธนพลนาเรานะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งนะครับพร้อมครอบครัวเข้ามอบปัจจัยนะครับกับคุณแม่ด้วยครับขอเรียนเชิญครับผมขอเรียนเชิญครับมีท่านใดจะมอบอีกไหมครับผมพร้อมประกาศนะครับสามารถครับมาบอกได้นะครับเพราะว่างานทำบุญทำกุศลบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนะครับท่านพระครูจริยสารธรรมนั้นนะครับท่านเป็นที่เคารพนับถือเป็นพระดังไม่ใช่ของจังหวัดเลยนะครับผมนึกถึงคำพูดคำหนึ่งได้ว่าอยู่คนเดียวอยู่เพื่อสังคมอยู่คนอะไรนะท่านอาจารย์อยู่คนเดียวเพื่ออยู่สุด อุตส่าห์บอกว่านึกได้นะครับอยู่คนเดียวนะครับอยู่เพื่อแต่ถ้าอยู่เพื่อสังคมจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปทำนองนี้แหละครับต้องถามท่านพระครูประยัติพัทราพรใหม่ละคำนี้นะครับโอ้อยู่คนเดียวอยู่เพียงเพื่อสิ้นลมอยู่เพื่อสังคมจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปนะครับเข้าใจละนะครับถ้าอยู่เพื่อสังคมก็จะมีคนเคารพนับถือมาไกลครับก็ขนาดเข็มมาราชนะครับเดินทางมาไกลมากๆเลยนะครับครับลำดับต่อไปนะครับก็จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลเอกพลพัฒน์วรรณภักดิ์นะครับได้กล่าวถึงความผูกพันสายสิทธิ์ในกรุงเทพมหานครขออนุญาตเรียนเชิญครับผมได้พูดกล่าวนะครับถึงความสัมพันธ์ครับระหว่างท่านพระครูจริยสารธรรมนะครับกับมวลลูกศิษย์ที่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับในนามของโมเตอร์ธรรมนะครับถ้าพูดผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยครับผมครับขอเรียนเชิญครับครับกราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูปครับแล้วก็กราบสวัสดีพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลแด่พระครูจริยสารธรรมนะครับวันนี้ผมก็มาในนามของคณะมอเตอร์ธรรมนะครับก็เป็นที่ปรึกษาของศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมนะครับมาประมาณ6ปีในช่วงเวลา6ปีนั้นนะครับคุณนพแล้วก็คุณตุ้ยก็ได้ได้ทำหน้าที่ในการที่จะแนะนำให้รู้จักพระครูจริยสารธรรมนะครับและทราบว่าท่านเป็นคนอุทัยธานีก็เป็นคนจังหวัดเดียวกันนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้เห็นของในปฏิปทาของท่านก็คือท่านเป็นพระที่เสียสละทำงานแล้วก็ไม่รู้จักรู้จักเหนื่อยนะครับในการทำงานในการเดินทางไปให้ธรรมะแต่ละที่นะครับในทุกครั้งที่ท่านจะให้โอวาทธรรมนะครับก็จะได้ท่านก็จะขึ้นต้นว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชิเนติการให้ธรรมะการให้ธรรมทานเป็นการให้ที่ชนะการให้ทั้งปวงนะครับก็ถือว่าเป็นคำที่มีความหมายนะครับมีสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและสิ่งที่ท่านทำก็คือการสร้างธรรมทายาทซึ่งในโอกาสข้างหน้านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะมีข้อจำกัดลงไปตามลำดับนะครับในยุคสมัยที่ตัวเองเป็นเด็กๆนะครับ
จะเห็นว่าในฤดูการบวชแต่ละครั้งการเข้าพรรษาแต่ละครั้งนั้นนะครับก็จะมีผู้บวชเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าเมื่อหมดหน้าพรรษาแล้วนะครับทุกวันก็จะลาแล้วก็ลาสิกขาบทส่วนหนึ่งที่ยังมีความมั่นคงในพุทธศาสนาก็ทำหน้าที่ต่อไปซึ่งท่านเหล่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับเป็นครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือนะครับทำหน้าที่ในการถ่ายทอดธรรมะมาถึงพวกเรานะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับสถานการณ์สภาพแวดล้อมอะไรต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับโอกาสของการศึกษาก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับมีสถาบันการศึกษามากมายสมัยก่อนนี้เราจะเข้าเรียนนั้นโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาก็มีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นบุคลากรในแผ่นดินก็ส่วนหนึ่งก็จะไปทำการบวชนะครับปัจจุบันนี้นะครับในการที่จะใช้โอกาสเหล่านั้นก็น้อยลงนะครับเมื่อน้อยลงนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นโจทย์สำคัญที่นะครับครูบาอาจารย์ก็จะต้องได้ดูนะครับสิ่งที่พระครูจริยสารธรรมท่านได้ทำก็คือการนำกุลบุตรนะครับบวชเป็นสามเณรแล้วก็ไปศึกษาตามสำนักเรียนต่างๆนะครับซึ่งถือว่านอกจากเป็นภาระของท่านแล้วนะครับทุกครั้งที่ท่านนำพากุลบุตรเหล่านั้นนะครับเข้าไปศึกษานะครับท่านก็ยังให้ข้อคิดแล้วก็เป็นแนวทางมีกุศโลบายหลายๆอย่างนะครับที่ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณูปการนะครับอย่างยิ่งนะครับการที่ท่านจากไปในครั้งนี้นะครับก็มีสิ่งที่ผมเองก็มองได้อยู่3ประการนะครับเรื่องแรกก็คือได้เห็นถึงความรู้สึกของคนที่อยู่ของครูบาอาจารย์นะครับที่มีแล้วก็พุทธศาสนิกชนที่มีต่อพระครูจริยสารธรรมนะครับความเคารพในสิ่งที่ท่านได้ทำนะครับก็อันนี้ก็ได้ปรากฏให้ชัดให้พวกเราเห็นนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับระยะเวลา7 วันนะครับที่ผ่านมานะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ปรับเปลี่ยนเพื่อให้พร้อมสำหรับพิธีที่จะจัดขึ้นในวันที่30นะครับก็เกิดความเรียบร้อยแล้วก็เชื่อว่าก็จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะมาร่วมพิธีในวันนั้นนะครับอันที่สองก็คือในเรื่องของคุณงามความดีของพระครูจริยสารธรรมนะครับก็ได้ถูกนำมากล่าวหลายๆเรื่องเราอาจจะไม่รู้นะครับแต่เมื่อท่านเสียไปนะครับผู้ที่ใกล้ชิดผู้ที่เข้าใจรับรู้ปฏิปทาของท่านนะครับก็ได้นำเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าบางครั้งเราอาจจะคิดไม่ถึงนะครับว่าพระสงฆ์องค์หนึ่งจะทำอะไรที่เป็นเรื่องของความเสียสละได้ขนาดได้มากขนาดนี้นะครับประการสุดท้ายนะครับผมคิดว่าสิ่งที่ท่านได้ทำนั้นนะครับก็คงเป็นกำลังใจให้คนที่จะทำหน้าที่ต่อไปในอนาคตนะครับได้ทำสิ่งที่ท่านได้ทำนะครับเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ยากนะครับแต่ว่าเมื่อเห็นพระครูจริยสารธรรมท่านได้ทำไปแล้วนั้นนะครับก็เป็นสิ่งที่เชื่อว่าจะทำให้ผู้ที่ทำหน้าที่อยู่นะครับมีความมั่นคงมีความมั่นใจและก็จะทำหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ต่อไปนะครับก็อย่างน้อยสิ่งที่ได้รับทราบนะครับและทุกคนห่วงใยก็คือการดำรงไว้ซึ่งสถานีวิทยุกระจายเสียง
เผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับซึ่งอาจารย์นิรุตได้ดำเนินการเรื่องนี้เข้าไว้นะครับก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ละเดือนนั้นนะครับในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านก็มีภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้สถานีวิทยุนั้นได้กระจายเสียง24ชั่วโมงนะครับถ่ายทอดธรรมะไปให้กับพี่น้องนะครับซึ่งอยู่ห่างไกลอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าไปในสื่อสมัยใหม่ได้แต่ท่านสามารถที่จะเข้าไปในสื่อวิทยุกระจายเสียงซึ่งอยู่คู่กับประเทศไทยมาเป็นเวลานานนะครับสิ่งนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนนะครับสามารถที่จะร่วมกับท่านและดำรงรักษาเข้าไว้นะครับแล้วเชื่อว่าทุกครั้งที่เปิดวิทยุกระจายเสียงนะครับก็คงได้รำลึกนึกถึงท่านนะครับนึกถึงว่าท่านยังอยู่กับเรานะครับและเชื่อว่าในเสียงที่บันทึกเข้าไว้นะครับก็คงจะได้นำมาถ่ายทอดในแต่ละวันนะครับผมเองในฐานะที่เป็นผู้แทนของคณะมอเตอร์ธรรมในตัวแทนของหลวงพ่อพระครูภาวนาชัยสิทธิ์หลวงพ่อบุญลือธรรมกาโมเจ้าวาดวัดป่าภาวนาวิเวกนะครับหลวงพ่อไพลินเจ้าวาดวัดสังฆทานหลวงพ่อผาสุกเจ้าคณะสงฆ์เกาะผาสุกนะครับและพระอาจารย์ณรงค์ทิตสาโลนะครับรวมทั้งคุณนพคุณตุ้ยนะครับก็ขอร่วมนะครับในการไว้อะไรแล้วก็ส่งท่านสู่สุคติในสัมปรายภพนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับกับทุกท่านนะครับที่จะได้ทำงานช่วยกันทำงานสืบทอดต่อจากที่พระอาจารย์นิรุตท่านได้ทำไว้ครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับพลเอกพลพัฒน์วรรณพัฒน์เนาะสาธุโมทนาเด้อเก็บโต๊ะตากล้องเด้อเอาธรรมะขยับมานิดนึงขอโยมผู้ชายหน่อยโยมอย่ากลับอย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวขยับเข้าไปใกล้อาจารย์มหาสุริยาถือว่าวันนี้ในรอบหลาย10 ปีที่มาวัดป่ายธรรมถ้ำผาหม้ออาจารย์พระครูจยะสารธรรมไม่ตายไม่ได้มาเลยว่าหลายองค์มาละดีใจอันนี้บอกคณะสงฆ์สามเณรวัดมุมนี้ดึงถอยล่างให้มันสว่างขอไฟหลอดเนี่ยนิดนึงกล้องมันทำงานไม่ได้พอละหาอะไรหนุนนิดนึงพอดีมหาสุริยะได้เห็น2 ฝั่งถ้าเราเอาธรรมะไปตั้งที่นู่นโยมก็จะทอดผ้าทีนี้โยมจะหลั่งไหลมาทอดผ้าหลังจากมหาสุริยาแสดงธรรมเสร็จแล้วเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยขอประชุมโยมฝ่ายต้อนรับนิดนึงฝ่ายอันเนี้ยฝ่ายอะไรนะที่รับผ้าไตรนิดนึงพระแล้วก็เนนวัดพระเนนวัดถ้ำผาหม้อไม่มีใครที่จะมารับผ้าทีนี้เราอาศัยวัดอื่นแล้วก็คณะสงฆ์นัดด้วงคุยกับเจ้าวาดคุยกับรองอำเภอละปุ่นนี้ได้ส่งพระมาอยู่ทีนี้ต้องเอาพระเรากำกับกับคุณโยมขยับเข้ามาแล้วหันหน้าอย่างนี้เนี่ยนั่งเสือนั่งสายก็ได้เพราะอาจารย์มหาสุริยะได้ดู2 มิติดูคนที่มาวางท่าด้วยแล้วก็โยมนี่ได้ขยับมาเด้อวันนี้วันแรกเสร็จแล้วก็จะอาจารย์ดำรงฤทธิ์จะคุยกันหน่อยวันนี้จัดรายการนิดนึงแล้วก็ปิดไฟนอนเอาแรงไว้พรุ่งนี้ไม่ได้คือคนทำงานไม่มี
อาจารย์ต้องยกพัดลมมาเห็นไหมมาลากหาสายยางมาเสียบไฟเนี่ยพระก็ร้อน ญาติโยมก็เข้ามาฟังเทศได้ยอมเด้อพระมหาสุญญาจะขึ้นธรรมาสน์แล้วพระมหาสุญญาจะขึ้นธรรมาสน์แล้วญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านแล้วก็ทางนี้พรุ่งนี้มีพระเทศประมาณ30รูปอาจารย์เป็นคนจัดแล้วก็ตีระฆังให้เวลาซึ่งว่า7รูปให้1ชั่วโมงแล้วแต่คุณจะจัดการบริหาร7รูป1ชั่วโมงแล้วก็เอาระฆังมาตีแป้งหมดเวลาสรุปนี่องค์อื่นทำไม่ได้หรอกไม่กล้าคิดว่าจะเกรงใจแต่อาจารย์สมบัติไล่ลงธรรมะหลายรูปแล้วเห็นคนเยอะก็อาจจะพูดนานเพราะนั้นก็วันนี้เป็นวันแรกก็จะมาแก้เรื่องอันเนี้ยพระองค์สวดมืดก็จะหาอะไรมามีอยู่ส่งเสียงเขายาวไปหาครูบาเคียมเด้อหลวงพี่เคียมหาอาจารย์หน่อยหลังอาจารย์มาหลังธรรมาสน์หลังอัดส่งเด้อหลวงพี่เคียมว.2 ว.8มาด้วยมาช่วยกันแล้วก็เนนวัดป่าจะทำท่าผาหม้อจะไปไหนนะอยู่ให้ป้อมเดี๋ยวคณะกรรมการชุดไม่คุยเรื่องอื่นหรอกเอาแต่เพราะแผนกรักษาความสะอาดแผนกต้อนรับดอกไม้ทูบเทียนพออันอื่นไม่เอาเพราะว่าเวลาโยมมาแล้วโยมไม่แอดแท็กเท่าไหร่ไม่ปฏิสันฐานแล้วก็ไม่แนะนำโยมว่าจะเวียนทางไหนก็ไม่ควรพูดเนาะพูดความจริงบางสิ่งก็ไม่ควรพูดจะลูกค้างกับมันนิมนต์เดี๋ยวลูกค้างไม่หรอกทำไมความจริงเป็นจริงไม่ตายแต่คนพูดความจริงจะตายเอางี้เหรอไม่คนฟังเยอะเอางี้เหรอนิมนต์ครับญาติโยมอาราธนายกราบครูบากราบนิมนต์พระมหาสุญญาขึ้นสู่ธรรมาสน์ณโอกาสบัดนี้ต้องว่างั้นขึ้นแล้วไม่ยากหรอกถ้ามหาสุญญาตกท่อหรือตกหลุมก็เอาไม้ไปดึงขึ้นมาก็จะขึ้นตามไม้หยอกญาติโยมฟังเด้อมาฟังวันนี้วันแรกอย่าพรุ่งนี้มาใหม่นะพรุ่งนี้เทศประมาณหลาย10รูปอยู่แบ่งรูปแล้วตีระฆังเอาญาติโยมก็กราบพระโยมกราบพร้อมกันนะพร้อมเพียงกันกราบองค์แสดงธรรมกราบตรงนี้ก็ชักอนิจจาไปเด้อไม่ต้องยุ่งกับตรงนี้จับต่อไปโยมก็รัตนาทำพร้อมกันเด้อใครเสียงดีเสียงดัง1 2 3พระมาจาโลกานิปาติกาตอันจาริยานไฟดูดวาลังอาญาจัตถาสันเตตาสันตาราชาตาชาติกาเทเสตุธรรมังนุกามปิมังปัจฉังกราบนิมนต์เจ้าข้าพร้อมกันเวลาได้ขึ้นเทศส่วนใหญ่1คนหลับหมดก็ได้ขึ้นตอนดึก2คนกลับเกือบหมดได้ขึ้นประมาณนี้นี่คือชีวิตพระแสดงธรรมยอกก่อนสิโรราบก้มกราบพระรัตนตรัย3 องค์คือหลักชัยอันยิ่งใหญ่ในสากลนับถือเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งในดวงกมลขออนุภาพดลบันดาลให้สมใจปองขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐจ
จึงก็เกิดเป็นพระรัตนตรัยให้เราท่านได้กราบไหว้จนปัจจุบันนี้กราบคารวะพระมหาเถรานุเถระคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งเจริญธรรมน้องสามเณรญาติธรรมสาธุชนทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายเพื่อความสะดวกสบายก็เอามือลงตามปกติแต่ละวันก็จะมีการเสวนาบรรยายธรรมธรรมสังเวชสลับสับเปลี่ยนวันนี้พอมาปั๊บก็ได้มีโอกาสท่านก็ได้ขึ้นแสดงสังเวชนียคถาซึ่งตามปกตินี่ถือว่าเป็นในรอบ10 ปีที่อาตมาได้บรรยายอยู่วัดนี้เพราะเป็นความตั้งใจของอาตมาเองแต่ด้วยความตั้งใจอีกนั่นแหละเพราะว่ามันมีเหตุใน2 เรื่องที่1เป็นเรื่องทางโลกเรื่องที่1เป็นเรื่องทางธรรมส่วนทางธรรมนั้นแน่นอนละธัมโมหเวรคติธรรมจารีแปลว่าผู้ปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมค้นคว้าปฏิบัติตามธรรมนั้นย่อมรักษาอย่างนี้ที่เราเห็นเนี่ยครูบาอาจารย์เดินทางมาจากใกล้จากไกลญาติโยมทั้งที่รู้จักไม่รู้จักเดินทางเข้ามาก็แปลว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมแม้แต่บางคนอยู่ต่างประเทศนี่ฝรั่งกำลังให้ลูกขี่หลังเนี่ยก็ยังมาอย่างนี้เป็นต้นก็แปลว่าธรรมเหล่านั้นย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมอีกอย่างหนึ่งเป็นจุดมุ่งหมายให้มองเห็นภาพว่าพระนักเผยแผ่ทั้งหมดทั้งมวลที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่จากไปแล้วก็ตามแต่ที่กลับไปที่พักก็ตามทีหรือกลับไปยังอารามที่ตนเองอยู่ยังมีกำลังใจที่เหนียวแน่นเพราะอาจารย์นิรุตเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เห็นจากไปก็เพียงแค่กายส่วนคำสอนที่สืบเนื่องมาจากหลักสูตรจากครูบาอาจารย์จากพระไตรปิฎกจากการปฏิบัติทุกอย่างนั้นล้วนแต่กลับมารักษาฉะนั้น4 อย่างที่ควรจะเก็บเอาไว้เป็นเบื้องต้นควรเจอที่ทำไปแล้ว 1. ได้ที่พึ่งทางใจ 2. ได้แนวทางปฏิบัติ 3. ได้สิ่งขจัดความชั่ว 4. สร้างตัวให้เจริญเมื่อคืนนี้อาตมาก็ฝันเกี่ยวกับอาจารย์นิรุตเหมือนกันก็น่าจะคิดว่าไปนะไม่ไปเผาก่อนนะประมาณนี้ตั้งใจจะมาวันนี้แล้วล่ะเพราะว่าภารกิจก็เสร็จสิ้นเป็นส่วนใหญ่ที่10 ปีไม่ได้มาบรรยายอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอาตมากับท่าน2 รูปคุยกัน พูดให้โยมฟังไม่ได้แต่ว่าก็นับถือกันไม่ได้โกรธอะไรกันทั้งสิ้นแต่บางอย่างก็คือเหมือนน้องกับพี่ท่านอายุมากกว่าอาตมา1 ปีแต่ว่าอาตมาบวชก่อนท่านก็เลยเรียกว่าพี่น้องเรียกได้2 อย่างทั้งพี่ทางธรรมเวลาอาตมาเตือนอะไรบางอย่างอาตมาไอ้น้องอาตมาชอบพูดเล่นแต่ไม่ให้คนอื่นได้ฟังหรอกอาตมาก็รู้กาลเทศะนิดนึงอยู่แต่ไม่มากหรอกนิดนึงอาจจะบอกก็คือกล้าสอนโดยตรงเพราะ1ท่านเป็นพระรูปงามอาตมาเป็นพระรูปขี้เหร่2ท่านเป็นผู้ที่คิดไกลมากกว่าอาตมาคิดใกล้ๆเนี่ยไม่คิดไกลก็เลยก็ต้องปรามในบางสิ่งคุยกันในบางเรื่องสุดท้ายได้คุยกันเปิดใจคุยกันตั้งแต่4 ทุ่มกว่าจนถึงเข้านอนประมาณตี 2ท่านก็พูดให้ฟังว่ามหาสุริยาเนี่ยโกรธอะไรให้ผมไม่เคยไปเทศวัดผมมา10 กว่าปีแล้วสงสัยผมจะต้องเดินทางไปหาท่านเองที่วัดสงสัยได้ไปแต่กระดูกเพราะว่าได้ตายแล้วได้จากไปนี้เลยไปแล้วอันนี้ก็คือความคิดในบางเรื่องว่าท่านถึงก่อนเราเพราะบางสิ่งคืออาตมาตั้งใจเอาไว้ว่าถ้า10 ปีนี้ถ้าพูดเล่นๆนะอาตมาพูดเล่นต่อไปคงจะไม่พูดเดียวแล้วล่ะกลัวรูปหนึ่งตายเพราะพูดมา2 รูปแล้วรูปแรกก็คือเจ้าอาวาสวัดป่าเอราวัณรูป2ก็นี่แหละก็เลยต่อไปจะไม่พูดอีกแล้วล่ะก็ด้วยความที่บางอย่างพูดเล่นๆนั่นแหละแต่เราก็เอาจริงเอาจังในเรื่องบางเรื่องฉะนั้นเอาที่1ดูก่อนว่าอันที่1เนี่ยได้ที่พึ่งทางใจโยมแต่ก่อนไม่รู้จักสถานีหรอกเพราะว่าอาตมาเนี่ยเกิด
ก่อนสถานีด้วยออกเผยแผ่ธรรมะก่อนสถานีโดยพี่ใหญ่อาตมาก็นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยไปด้วยกันตลอดสมัยก่อนดร.พระครูปริยัติพัทราพรจากบ้านสู่บ้านจากเรือนสู่เรือนตามรอยพระพุทธองค์หลวงปู่พระราชวีรมุนีศรีหนาถภิกขุวัดศรีบุญเรืองบ้านติ้วหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชวีรพรนะแต่กี้นี้ไปร่วมงานศพพี่ๆน้องๆก็ยังถามอาตมาว่าอาจารย์มหาสุริยานได้ใครวะสำนักเราหนึ่งเรียนบาลีสองเผยแผ่ธรรมะแต่ธรรมะที่ท่านออกเผยแผ่เนี่ยได้ใครวะพี่ๆหลายคนศิษย์พี่หลายคนก็พูดอยู่ฉะนั้นการได้ที่พึ่งทางใจเนี่ยเรามาสังเกตว่าจะพึ่งฟ้าฝนก็มาไม่ถูกต้องจะพึ่งเพื่อนพึ่งผองก็ผันผายจะพึ่งผีพึ่งสางก็แสนอายจึงขอพึ่งสิ่งสุดท้ายคือความดีถ้าไม่ได้อาศัยความดีตั้งแต่ต้นจนบัดนี้หนึ่งคนที่มาครูบาอาจารย์ที่มาญาติโยมที่มาทุกสิ่งที่มาไม่ว่าจะเป็นเหล็กอิฐหินดินทรายคงไม่ได้มาขนาดนี้และเอาง่ายๆสั้นๆถ้าไม่ได้อาศัยอาจารย์นิรุตเนี่ยอย่าหวังว่าแม่ของท่านก็ไม่ได้บวชเป็นแม่ชีพ่อของท่านก็ไม่ได้บวชเป็นพระจนมรณภาพในชายผ้าเหลืองเห็นไหมก็อาศัยลูกชายมีลูกชายแม่ก็หมายใจเอาไว้หวังจะได้เข้าใกล้กับพระศาสนาแม่กับพ่อจะได้เป็นญาติกับพระศาสดาแม่กับพ่อจะสุขราคาลูกห่มผ้าไตรพ่อก็ตัดสินใจที่จริงก็ทั้งพ่อทั้งแม่น่ะดึงพ่อมาบวชทั้งลูกชายและแม่นั่นแหละจริงแม่มาก่อนแม่นี่ดึงง่ายเพราะผู้หญิงนี่มีความทุกข์มากกว่าผู้ชายแล้วก็เข้าใจละเอียดอ่อนถึงทุกข์ก่อนแม้แต่เลี้ยงลูกยังมีความทุกข์เลยเพราะอะไรเพราะบทกล่อมลูกสุดท้ายมีบทหนึ่งที่ท้อใจบ่นบอกอยากให้สังคมรู้ว่าตัวเองทุกข์นะเลี้ยงลูกเนี่ยเลี้ยงลูกหน่อยละมันยากมันซาพ่ออยากป้าลูกผัวออกบวชจริงๆเลยนะแม่อาจารย์นิรุตเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมก็พอเลี้ยงลูกมันลำบากขนาดนี้เห็นไหมเนี่ยบทเพลงกล่อมอีสานเนี่ยมันบอกชัดมากทีนี้จะพึ่งฟ้าฝนก็มาไม่ถูกต้องเราลังลุ้นกันอยู่ว่าฝนจะตกหรือไม่ในยุคนี้ในช่วงนี้แต่ก็ด้วยหลายๆอย่างบรรยากาศบ้างพายุลงบ้างก็เตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วล่ะนะเพราะว่ามันเกิดเราก็กันได้นะเราก็ป้องกันได้นะเพราะว่าอย่างเราเดินไปเราก็เปียกถ้ามีร่มหน่อยเราก็หายเปียกซะมันก็จบแล้วพื้นเราก็ปรับก็ไปตามสภาพที่มีอยู่เพราะสภาพคนมาสภาพคนอยู่สภาพคนทำงานก็รู้สภาพอยู่แล้วนะในยุคของมันแต่ละกันจะพึ่งฟ้าฝนก็มาไม่ถูกต้องชาวนาต้องการฝนฟ้ามากแต่ฝนอาจจะไม่ตกต้องตามฤดูกาลอันนี้ก็เรียกว่าจะพึ่งฟ้าฝนก็มาไม่ถูกต้องทีนี้มาดูความจริงถ้าเราจะแยกได้น้ำฝนเนี่ยต้องดูความเดือดร้อนของมนุษย์ก่อนถ้าสมมุติว่าเทวดาท่านมีน้ำฝนอยู่ในสต็อกของท่านอยู่แล้วเนี่ยท่านก็เหลือบไปดูเทวดาก็เหลือบดูทีมงานว่าเรียกเทวดามาคุยกันว่าพวกเรามีตาพันตามีหูพันหูไปฟังดูสิว่าชาวมนุษย์เขาต้องการอะไรในทุกค่ำคืนวันที่8ในทุกค่ำคืนวันพระท่านก็จะออกสำรวจให้ลูกศิษย์ท่านไปสำรวจและตัวท่านเองก็ไปสำรวจในวันพระใหญ่คนไหนบ้านไหนยังดูแลพ่อแม่ยังถือสัตย์ตัดโกรธเว้นโทษทางวาจาอ่อนน้อมทำกายาให้ทานเถิดหนาเคารพศักดินาเลี้ยงดูบิดามารดาให้ดีเลิศไปดูแต่ละบ้านแต่ละเรือนสิพอไปดูเสร็จสับเรียบร้อยทีนี้เทวดาก็มารวมประมูลกันว่าเราควรจะช่วยบ้านไหนเมืองไหนที่มีศีลมีธรรมฝนมีเท่าไหร่ให้ตกต้องตามเวลาที่เขาทำไร่ไถนามนุษย์ทีนี้ความไม่เสมอกันอีสานเอิ่นว่ามนุษย์หูกินเดินดินกินเขามามีปัญหามากล้นบ่ทอเจ้าผู้เดียวคือปัญหาไม่เหมือนกันสมมติว่าบ้านหนึ่งมีทั้งหมด100ครอบครัว50ครอบครัวทำไร่ไถนาคือทำปลูกอ้อยปลูกมันแล้วก็ปลูกข้าวเอาง่ายๆอีก50ครอบครัวเปิดตลาดนัดตลาดคลองถมจักนัดไม่นัดละและกรีดยางพาราเป็นอาชีพ50ส่วนหนึ่งทำไร่ไถนา50ส่วนหนึ่งทำการค้าขายและกรีดยางพาราคนที่ไปกรีดยางเขาไม่ชอบอย่างหนึ่งคือฝนตกถ้าฝนตกปั๊บจะหยดน้ำกดไว้ไม่ได้ก็วันนั้นก็ต้องยกไปอีกวันหนึ่งฉะนั้นพวกค้าขายตลาดนัดก็ไม่ต้องการฝนตกเหมือนกันแต่ชาวนาต้องการฝนตกทีนี้เอาละ
50-50บ้านอาจจะติดกันรั้วอาจจะชิดกันแต่สุดท้ายต้องการไม่เหมือนกัน50มารวมกลุ่มกันบอกให้เทวดาไม่ต้องให้ฝนนะคนจะไม่เข้าร้านไม่ต้องให้ฝนนะเดี๋ยววันนี้ยางพาราจะไปกรีดเพื่อเอาน้ำยางไปขายเทวดาก็รับรู้ปัญหามนุษย์อีก50ครอบครัวก็บ้านติดกันนั่นแหละอยากได้ฝนเพราะว่าไม่ตกมาหลายปีแล้วถ้าไม่ตกครั้งนี้เดือดร้อนแน่นอนผู้อุกอังในที่สุดก็เทวดาผู้แบ่งปันบ้านกูสิเอาลงไปจังไหนล่ะบ้านเนี่ยเราไปดูปริมาณน้ำฝนนิดหนึ่งเวลาสมัยก่อนคนวัดปริมาณน้ำฝนหรือว่าปริมาตรน้ำฝนเนี่ยเขาจะวัดด้วยภาชนะโดยอาศัยบาทพระ9 นิ้วไปตั้งไว้ที่กลางแจ้งแล้วให้ฝนตกลงไปใส่ในบาทโดยไม่มีหั่งลิ้นบ่มีแนวห้องบ่มีทอน้ำแลนลงไปในบาทถ้าฝนตกลงไปเต็มบาท1 บาท 9 นิ้วเทออกแล้วมาตั้งใหม่เรียก1 หาถ้าตกลงไปเต็มบาทอีกครั้งที่2เทออกจากบาทครั้งที่2 9 นิ้วเรียก2 หาฉะนั้นปริมาตรน้ำฝนสมัยก่อนเขาจะนับจากบาทไปวางแต่ทุกวันนี้มีเครื่องวัดเรียบร้อยมันจะไหลมันจะปลิวไปที่ไหนเขาสามารถวัดได้ปริมาณน้ำฝนสมัยก่อนนับอย่างนั้นอันนี้เรียกว่าหาปีนี้สงกรานต์เขาทำนายเอาไว้ก่อนสงครามก็ทรงแม่นอยู่เพราะนางสงกรานต์ดันมาเกิดวันอังคารคือวันนี้วันจันทร์พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ธรรมดาการกินก็ธรรมดาพืชหลักเป็นหลักอาหารผักเป็นหลักมีนางสงกรานต์วันเสาร์ที่กินเนื้อทรายอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาพุทธนะแต่พูดดึงเข้ามาให้เข้าใจว่าเขาทำนายเรื่องเหล่านี้มีวันอังคารนางเป็นตระกูลของพวกยักษ์เรียกว่านางรากษะสะเทวีบาลีเป๊ะเลยหรือเราเรียกสั้นๆเป็นภาษาสันสกฤตเรียกว่านางรากสดกินเลือดเป็นอาหารและนั่งวลาหะก็คือนั่งหมูมาก็ไม่รู้ว่าแกกินเลือดอะไรนะแต่ในคำทำนายสงกรานต์ไม่ได้บอกว่าเป็นเลือดอะไรน่าจะเป็นเลือดหมูที่แกนั่งมานั่นแหละคิดว่าอันนี้อาตมาเดาแต่เขาก็ไม่เขียนละเอียดว่ากินเลือดอะไรอาจจะกินเลือดหมูหรือเลือดไก่หรือเลือดอะไรก็ไม่รู้ละหรือกินน้ำเฮโมบอยเลือดแดงอยู่กาแฟโยมคมกิจหรือเปล่าก็ไม่ทราบละนั่นแหละอยู่ซุ้มน่ะแม่แกมาเองเลยกาแฟดำอาตมาก็ซัดไปแล้วนิดนึง ไม่หมดแก้วหรอกก็เลยว่าท้องมันเริ่มไม่รับแล้วล่ะฉะนั้นเห็นได้ว่าชัดว่านางสงกรานต์วันอังคารเนี่ยไม่ค่อยได้เจอปีนี้เจอการทำนายกินเลือดคือจะเกิดสงครามบ้านเมืองจะเกิดอาเพศหลายสาเหตุผู้คนสำละสายความเดือดร้อนจะลุกล้ำมาก้ำไกลคนจะตกกลายเป็นมาดพาดมารกิเลสจมศีลธรรมจะเหือดหายจากมนุษย์ผีจะผุดขึ้นเป็นผู้พิพากษาข้าวจะไม่ยอมเกิดขึ้นในท้องนาทั่วโลกาเวหวันสั่นสะเทือนจะเกิดอาเพศเทศกาลหน้าฝนเทพารักษ์เบื้องบนก็ผิดศีลจะเกิดความแห้งแล้งทั่วทนินทุกฐานถิ่นจะเดือดร้อนตลอดไปกาสีดมคนมองเห็นเป็นสีขาวเป็นเรื่องราวเกินคาดประหลาดเหลือหนอนจะขึ้นชนชัยในหอกเกลือส่วนผีเสื้อถูกดอกไม้บลุมตอมโลกสิเกิดเอาโอกับเตาตาลปัดบ่แม่นย่ำล่มหัดหาล่มกระซวยต่องบ่แม่นย่ำฝนฝ่าสายฝนวะเลงลังบ่แม่นย่ำแห้งแรงดินนั่นบัดเราแห้งหอดย่ำตกบัดหักแรงดินหักไงเป็นฝนมาหลงทางเที่ยวได้เกี่ยวเอาอยู่ในน้ำถึงวันย่ำโลกาดำหน้าเก่ากาเงียวบัดว่าถึงย่ำเกี่ยวฝูงมุกกบเกียดห้องฝนเถ่งวะลังลงนี้คือทำนายที่พูดเอาไว้ในนางสงกรานต์รากษะเทวีและมือสองข้างแกก็ไม่ได้ว่างด้วยมือขวาถือตรีทูตก็เป็นอาวุธพร้อมที่จะทิ่มแทงฆ่าได้ทุกเวลามือซ้ายถือธนูพร้อมที่จะยิงใส่ใครก็ได้ฉะนั้นนางสงกรานต์นี่การทำนายจึงบอกให้เห็นชัดมากว่าสงครามจะเกิดแล้วนะเขาทำนายไว้ตั้งแต่ต้นปียังไม่ถึงต้นปีซัดกันแล้วอิสราเอลสหรัฐอิหร่านตุ้มตามแหมมันทรงแม่นอยู่นะถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งแย่งที่กันทำกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจการปกครองยิ่งตกอยู่ในช่วงข้าวยากหมากแพงอันนี้คำพูดของโบราณแต่ทุกวันนี้ถ้าพูดเติมเข้าไปให้มันเต็มก็แล้วว่าข้าวยากน้ำมันแพง ต้องให้พูดมันเจอระบบปกติธรรมชาติแล้วก็อยู่ในยุคปัจจุบันฉะนั้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นหมดทุกอย่างฉะนั้นหนึ่งมองให้เห็นภาพชัดมากว่าได้ที่พึ่งทางใจจะพึ่งฟ้าฝนก็มาไม่ถูกต้องเทวดารับมาแล้วจะช่วยชาวนาแต่บังเอิญพวกขายของก็เดือดร้อนเพราะถ้าฝนตกเดือดร้อนถ้าฝนไม่ตกชาวนาเดือดร้อนหนักสุดคือเทวดาเหมือนกันกับเราเจอปัญหาเหล่านี้ท
ถ้าถามตามหลักเนี่ยโบสถ์มหาอุดเห็นแต่เสานี้ถ้าหมดอาจารย์นิรุตไปใครแหละจะกล้ามายืนหยัดทำงานแทนท่านตอนนี้เข้าแถวคงจะปฏิเสธหรือท่านรองเจ้าคณะจังหวัดอาจารย์มหาบุญชูเราจะเอาไหมครับอาจารย์มาช่วยดีไหมครับ เนี่ยก็ยังแม้แต่มหาสุริยะยังไม่มีปัญญาเลยเสาเดียวยังหายากเลยแต่ว่าปูนถุงหนึ่งพอได้อยู่ ฉะนั้นเอาละทีนี้สิ่งสำคัญสุดก็คือว่าจะพึ่งฟ้าฝนก็มาไม่ถูกต้องเทวดาทำใจแล้วว่าจะช่วยใครดีเพราะชาวบ้านไม่ได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเลยมองต่างมุมมองไม่ตรงกันอีกหนึ่งต้องการฝนอีกหนึ่งไม่ต้องการฝนเอาไปเอามาเทวดาก็เลยอันนี้อาตมาคิดเองนะนึกภาพเสียเองว่าท่านต้องหลับตาแล้วก็ปั้นจิ้งหรีดอยู่3 รอบกำฝนได้แล้วแต่แมงสิหอดใส่เด้อวานไปฝนเลยตกแต่ถนนลาดยางสังเกตไหมถนนที่เขาสร้างใหม่ถนนลาดยางฝนตกหนักแต่ที่ท้องนาหนองน้ำที่มันต้องการน้ำกลับไม่ตกไอ้พวกที่ข้าราชการไอ้พวกเจ้าหน้าที่กำลังปรับปรุงถนนใหม่ขุดเจาะตรงไหนมันเหมาะก็ไปเจาะไปขุดถนนชำรุดเพราะมันขุดมันเจาะแต่มาทำเอาเจาะไม่ได้เจาะไม่ได้ขุดกันทั้งปีเลยท่อใหญ่ๆใส่ทีเดียวมันจบแต่ไม่ใส่อาศัยเล็กๆให้มันแตกให้มันอุดให้มันขยะเข้าไปอุดตันแล้วก็จะได้ลอกคลองใหม่แล้วก็เปลี่ยนกินงบใหม่อันนี้ก็ไม่ใช่ทุกที่หรอกส่วนใหญ่เป็นเช่นนั้นฉะนั้นนี้เห็นภาพชัดมากจะพึ่งฟ้าฝนก็มาไม่ถูกต้องจะพึ่งเพื่อนพึ่งผองก็ผันผายพี่และน้องบ่มีเกี่ยวน้ำกันหากินไปกินมั่นต่างกันไปเรื่อยป่าอาศัยน้ำกระเพิงว่างป่าอาศัยว่างเวิ้นจังได้รอดน้ำก็จังหน้าถ้ำอาศัยห่วยง้วคุ้ยอาศัยแอกผีตาแหกอาศัยไก่ต้มจะเกิดดุมจังจากคอนคือจังดงดอนอาศัยปลาไม้นกไซอาศัยกลค้นกะอาศัยค้นเบิงกันกับพ่อดำคือจังน้ำอาศัยหมออาศัยซองคล้องอาศัยไม่คล้องตีได้จังค่อยดังเพราะฉะนั้นเฮาจะได้ลดเลี้ยวพยาบาทปองขวัญเฮาจะได้สิ่งสร้างให้ฮักแพงกันไว้เวลาเก็บเวลาไข่ไผได้นอนสิมาเบิงนอกจากพี่และน้องไปแล้วบ่มีผู้อื่นดีต่อฟ้ามันบ่ทอไทโตมันบ่คือไทเฮาบ่ทรงแก่งแรงเศร้าเห็นภาพชัดมากส่วนใหญ่ที่มาช่วยงาน1ครูบาอาจารย์ที่รู้จักกัน2ลูกศิษย์3คนที่ได้รับประโยชน์จากการฟังเห็นไหมที่มาช่วยเนี่ยคนอื่นเขาก็เฉยถามว่ามาหมดไหมก็ไม่ได้หมดทุกคนเพราะคนที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องธรรมะเขาไปสนใจเรื่องมหรสพเขาไปสนใจเรื่องสนุกเฮฮาฝ่ายโลกเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้เลยว่าจะมีกิจกรรมอะไรจะย้ายศพจะเคลื่อนศพจะเผาจะบำเพ็ญกี่ครั้งเขาไม่ได้อ่อนซ่อนเลยฉะนั้นพี่เลี้ยน้องบ่มีเกี่ยวน้ำกันหากินไปกินมั่นต่างกันไปเลยผู้อื่นดีทอฟ้ามันบ่ทอไทโตมันบ่คือไทเฮาผู้ทรงแก่งแรงเศร้าอย่าลืมคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้างอย่าลืมคนที่ร่วมสร้างทางยิ่งใหญ่อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจอย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดีมีสมบูรณ์ทุกด้านทรัพย์สินเงินทองที่อยู่อาศัยปัญญาในความคิดก็ระดมมาช่วยกันนี้คือลักษณะจะพึ่งฟ้าฝนก็มาไว้ถูกต้องจะพึ่งเพื่อนพึ่งผองก็ผันผายจะพึ่งผีพึ่งสางก็แสนอายจึงมีก่อนศาสนาพุทธก็ศาสนาต้นไม้ศาสนาผีศาสนานี้มาก่อนศาสนาพุทธอยู่แล้วศาสนาพราหมณ์เกิดก่อนศาสนาพุทธอีกต่างหากที่เราสวดพระหงเวใช่หมดทุกอย่างเลยถือเอาต้นไม้บางป่าเขาบางเป็นสารณะเห็นต้นไม้ใหญ่ก็เอาผ้าเกล็ดสีมณีเกล็ดแสงไปใส่แล้วก็กราบกันพอไปถึงปั๊บเสร็จสับแล้วขับรถไปดึกดื่นเที่ยงคืนตี 2 ตี 1ผ่านต้นไม้ใหญ่มีผ้าเกล็ดสีปีกขอโทษบีบแต่แรงนิดหนึ่งหวังว่าจันนิรุตคงไม่ตื่นในขณะที่กำลังบีบแตรเรามาคิดถึงความจริงหลวงพ่อรองจังหวัดก็ตื่นเหมือนกันเลยครับขอโทษครับในขณะที่กำลังบีบแตรดึกดื่นเที่ยงคืนตี 2 ตี 4เข้าไปเนี่ยเราคิดสภาพความจริงสมมติว่าเจ้าที่เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่เรานับถือนั่นแหละที่โค้งต่างๆตายบ่อยไม่ตายบ่อยนั่นแหละคือตายตัวไหนเขาจะสร้างธาตุขึ้นให้เอาสถูปไปให้เอาที่อยู่ไปให้เอาบ้านน้อยไปให้เอาภูมิเจ้าที่ไปให้เอาฝ้ายไปผูกประมาณเนี้ยส่วนใหญ่คิดว่าเขารวมกันง่ายๆเอาเมืองเลยเราเห็นชัดมากขึ้นภูพานไปทางอุดรก็จะเห็น
ปูลูปแรกอยู่ที่เอราวัณโค้งก่อนเข้าสู่อำเภอเอราวัณก่อนถึงโรงพยาบาลปูลูปสองอยู่ที่ภูเขาภูพานทองแยกไปน้ำตกก่อนจะเข้าสู่หนองวอซอก่อนเข้าวัดหนองปู่ขาวปูสามอยู่ที่เขาขาดโนนสังปูลูปเหมือนกันปูลูปสี่อยู่ที่ดงลานทางขอนแก่นอันนี้ต้องถามอาจารย์ด็อกเตอร์พระครูปริยัติพัทรพรอันนี้ไปนอนค้างมาแล้วหลังจากรถยางระเบิดสมัยไปเรียน40 ปีที่แล้วเป็นรุ่นแรก ที่ไปเรียนเอามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาจากขอนแก่นถ้าพระชุดนี้ไม่ไปเรียนมหาจุฬาอย่าหวังได้เปิดจนถึงปัจจุบันนี้58รูปจบแค่10 กว่ารูปหนึ่งในนั้นก็มีอาจารย์ด็อกเตอร์อาตมาด้วยสมัยนั้น30 กว่าปีที่แล้วเรียกว่าไปเรียนเอามหาลัยมาฉะนั้นปูลูปเนี่ยท่านกำลังนอนเนาะก็คนมันต้องนอนผีก็ต้องนอนเหมือนกันแหละคิดว่านอนกำลังกอดลูกกอดหลานอยู่ดีๆตี 2มาบีบแต่ปี๊กทำให้ท่านสะดุ้งตื่นคิดว่าหลวงปู่ลูปจะถูกใจหรือเสียใจยายซุ่มเจ้ากำลังนอนแสบๆมีคนมาปลุกเนี่ยนะตื่นมาปี๊บพอเป็นเวลาเนี่ยอย่าใจร้อนบางคนนี่เขาเปิดร้าน7 โมงเช้าขายก๋วยเตี๋ยวแต่ไอ้นี้มันใจร้อนจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ได้ภายใน6 โมงเช้าเขาเปิด7 โมงกำลังอุ่นน้ำต้มน้ำผสมสูตรอยู่มันอยากกินก๋วยเตี๋ยว6 โมงเช้าก่อน1 ชั่วโมงเร็วๆสิมานี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวนี่จะกินไปติดทำแล้วมันเร่งเลยนะเจ้าของก๋วยเตี๋ยวก็ใจดีทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จสับเรียบร้อยถือถ้วยมาแล้วก็จับถ้วยคว่ำบึ้มฟ้าวกินกูสิฟ้าวไปล้างเทเสร็จโต๊ะแล้วก็ถือถ้วยไปล้างเห็นไหมต่างคนต่างใจร้อนฉะนั้นเหมือนกันปูลูปกำลังนอนดีๆอยู่กับลูกกับเมียกับหลานเนี่ยบีบแต่ตี 2 ตี 3เป๊กสะดุ้งขึ้นมาท่านจะช่วยให้รถประสบผลสำเร็จหรือรถเจออุบัติเหตุน่าจะไปกวนปูลูปใช่ไหมเอาละทีนี้มันมี2 อย่างเราทำกรรมกันมาเราเลยไม่ได้สนใจว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่คนทำเขามีคติแล้วคติชนวิทยาศาสตร์แห่งความรู้ของคนที่ไปของคนหนึ่งเรามองไม่เห็นว่าลูกหลานท่านเดินยังไงกินยังไงสมมติว่าต้นไม้นี้ต้นไม้ใหญ่อาจจะอยู่เป็น3 ครอบครัวภูเขาใหญ่อาจจะอยู่เป็นหลายครอบครัวเพราะภูมิเทวดาเราปฏิเสธไม่ได้อากาศเทวดาภูมิเทวดาเหล่านี้เราปฏิเสธไม่ได้ท่านอาจจะอยู่กลุ่มของท่านลูกหลานท่านอาจจะเดินเล่นกำลังเกิดใหม่อาจจะหัดเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเหมือนคนเฒ่าคนแก่เหมือนเด็กที่เดินข้ามถนนเรามาด้วยความเร็วสูงเราไม่รู้จักว่าท่านอยู่ตรงไหนเพราะเรามองไม่เห็นไงมันอยู่ภพภูมิดันไปเหยียบให้บริวารท่านเป็นงูเป็นสัตว์ต่างๆก็ตามแต่ละวิ่งข้ามถนนอาจจะเป็นบริวารของท่านไปเหยียบตายอย่างเงี้ยไม่ระมัดระวังอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกวางอาจจะเป็นหมาอาจจะเป็นสุนัขอาจจะเป็นกระต่ายก็ตามแต่เป็นบริวารอย่าลืมนะบริวารสามารถช่วยเหลือได้บริวารตายไปก็นำเรื่องเหล่านี้ไปรายงานลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่ไม่พอใจใครซวยคนที่เหยียบฉะนั้นการบีบแต่นี่ก็คือบ่งบอกว่าไม่ได้เหยียบเพราะประมาทนะเตือนลูกหลานที่อาจจะเล่นข้างทางหรือบริวารท่านเหมือนเราจะเผาศพทำไมต้องเอาหนามไปวางไว้ที่เชิงตะกอนเอาไปขังเอาไว้ตัดหนามบักท่านตัดหนามต่างๆเอามาว่างเพราะต้องการไม่อยากให้สัตว์ที่มีชีวิตไปนอนหลับอยู่ใกล้กองฟอนเพราะตอนเผานั้นมึงจะลุกไม่ทันมึงจะตายเขาจึงเอาหนามไปโปะเอาไว้เพราะคนหรือสัตว์เข้าไปหนามต้องทิ่มแทงนั่นคือคติธรรมของคนที่เข้าใจเรื่องง่ายๆพอเราไม่รู้เราก็ทำแบบตามกันมาเวลาไหนก็ตามแต่กูบีบแม่งอย่างเดียวแป๊ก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 แต่มันก็ส่งผลทางคติชนวิทยาอย่างต้นไม้หลายต้นทำไมคนไม่กล้าตัดเพราะเอาผ้าเหลืองไปผูกและทำพิธีบวชจริงๆในหลักพุทธศาสนาไม่มีเราบกต้นไม้ไม่มีบวชไม่มีแม้แต่เรื่องใหญ่ๆที่เราไปเนี่ย22ที่ผ่านมาเป็นวันคุ้มครองโลกในพระไตรปิฎกก็ไม่มีสักคำเลยวันคุ้มครองโลกไม่มีหรอกมีแต่ธรรมะคุ้มครองโลกวันคุ้มครองโลกไม่มีถวายมหาสังฆทานยิ่งใหญ่อลังการมันก็ไม่มีในพระไตรปิฎกเนี่ยแต่เขาก็สร้างขึ้นมาแล้วก็นำคนทำดีฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละถามว่าเอาตรงหรือไม่ตรงตรงเกินไปก็เป็นไม่สาวง้อเกินไปก็ดึงง้อ
ไม้งอเอาไปทำขอกอเหล็กงอเอาไปทำเกี่ยวมีคนใจงอชนิดเดียวไม่มีประโยชน์อะไรเลยฉะนั้นอันนี้เราต่อไปนี้เราจะบีบไม่บีบเราก็ไม่ได้ลบหลู่เราก็ได้ไม่ไปเหยียบสิ่งที่ไม่ควรเหยียบนะนี้คือเหตุคือผลให้เห็นชัดมากว่าเราแยกออกให้ได้ระหว่างทำตามกันมาอย่าได้เชื่อทำกันทุกเมื่อเชื่อไม่ได้ตื่นข่าวเปล่ามาอย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจแม้แต่ตำรานี่อย่างอาจารย์วิชัยเนี่ยไปสั่งไม้มาอย่างดีแล้วก็ผมก็เขียนธรรมะใส่ไม้ตลอดเลยนะพระอาจารย์มหาวิชัยบอกเรียบร้อยก็ดีนะแต่โยมจะอ่านออกไหมล่ะเนี่ยอวัตสังมยามริตพังเนี่ยอ่านออกแล้วก็แปลได้ไหมว่ามันคืออะไรมันแปลว่าอะไรเนี่ยถือไม้เนี่ยวันที่จะเราไปวางไม้ที่จะประชุมเพลิงท่านเนี่ยอวัตสังแปลว่าแน่แท้ข่าวนิมนต์หลวงพ่อรองจังหวัดตามสบายครับผมนิมนต์พระผู้ใหญ่ตามอัธยาศัยนะครับเลขาดูแลด้วยประกบรองเท้าหลวงพ่อครับเดินครับหลวงพ่อกำลังหัดเดินจ้ามาจ้าจริงจ้าครับระวังครับผมอาจารย์ดร.สาครดูแลหลวงพ่อด้วยนะครับพูดเรื่องความตายหลวงพ่อรับไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับไปพักผ่อนครับสุขภาพท่านไม่ค่อยดีหลวงพ่อรองจังหวัดแต่กำลังฟื้นงานพละมากแต่ละวันอวัตสังแปลว่าแน่แท้มะยาเป็นตติยาวิภัตอันเราถ้าอหังแปลว่าเรามะยาแปลว่าอันเรามริตพังเป็นตภะปัจจัยแปลว่าพึงตายมระเนี่ยแปลตายอันเรามะยาอันเรามริตพังพึงตายอวัตสังแน่แท้เห็นหมอบานี่เมซี่คำนี้เป็นการบ่ได้แซงเจ้าของเด้สอนเจ้าของว่ามึงกัดชิตายคือกันอาตมาเรื่องอุบัติเหตุนี่ไม่ว่าใครหรอกเพราะอาตมาเจอมาใน4 ทิศแล้วรถนิมนต์เอเละทุกทิศเสียดายหรือมันลืมเอาของดีให้จันนี่รถบ่คิดจะเนี่ยก็ได้อาตมาก็ทุกข์ใจเหมือนกันนะลงครั้งแรกมุนเอเล่หาตลบป๊บรถนิมนต์เอเล่เจ้าของเฉยครั้งที่2มากับจันด็อกเตอร์ไปน้ำกันจันด็อกเตอร์เนี่ยรับในได้ลากออกมาอาตมาปิวแว่งออกนอกรถลงมาคือกบนี่จึ๊บได้ลากจันด็อกเตอร์ออกมาอันนั้นรับเซยค่ารถนะครั้งที่3เขานำเอาอยู่บนตำท่าอีก4 ทิศมุนเอเล่ครั้งที่5ครั้งที่4นี่เขาตามขาจริงๆก็ไม่เคยพูดให้ใครฟังหรอกไปทำงานเกี่ยวกับยาเสพติดกับพวกขายแร่เถื่อนจังหวัดเลยเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าหลวงพ่อมีอันตรายนะเพราะไปนิมนต์พระในจังหวัดเลยแล้วไม่มีใครกล้าไปมีแต่หลวงพ่อแหละกล้าไปคอยกล้าแล้วเขาบอกมีพ่อมีแม่เนาะพ่อแม่คอยตายไปแล้วเนาะเขาจะห่วงพวกใดก็เลี้ยแต่ศาสนาไปว่าท่านว่าเขาก็ตามฆ่าจริงๆเขาตามเช็คบินเนี่ยอันนี้ความจริงนะจริงๆไม่เคยพูดให้ใครฟังหรอกเพราะมันนานแล้วอย่างพวกเจ้าหน้าที่ก็ถูกจับเยอะแล้วพวกนั้นสจเนี่ยก็เจอคดีเดียวนี่แหละอาตมาก็ไปทำจริงๆแล้วบางอย่างเนี่ยของกองมันดังเองเขาเรียกว่าของกองจังไรให้พื้นย่องย่าให้เจ้าของจะย่องเจ้าของก็พอแล้วก็ตามฆ่าสุดท้ายก็ไปที่โนนสังเขาวางแผนเรียบร้อยแล้วรถอาตมาก็พลิกคว่ำ5 ตลบฟอร์จูเนอร์ใหม่ล่าสุดที่มันเตือนอาตมานั่นแหละมันมีเหตุเตือนนั่นแหละมันสัญญาณดังรถคันนั้นก็ราคาเป็นล้านแต่ว่ามันดังตื่นเช้ากันมาวันจะเดินไปงานหมู่บ้านศิล5ผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอตั้งใจจะทำงานที่อำเภอโนนสังมันดังขึ้นตาอาตมารู้เลยว่าถ้ารถดังอย่างนี้ต้องมีเหตุใน1 วันอาตมาเข้าไปในโบสถ์ขันมันหนักก็หายเบาเด้อขันมันเบาก็หายมันหายไปขันมันตกลงกันบ่ได้มาเอาโลดแต่ก็บ่อยากตายแบบทุเรศตายคือกบคือเขียดหงายท้องปะเงงปะงังบ่อยากเอาอาตมาก็อยู่ในโบสถ์1 คืนนั่นน่ะอยู่ในนั้นแหละตื่นเช้ามามันอีก14 กิโลจะถึงโนนสังเอาจนได้มันดักข้างหน้าไอ้ข้างหลังอีกคันหนึ่งเตรียมที่จะสวนแล้วอาตมาก็ฟงตับ5 ตลบมันเล่นงานสุดท้ายก็ฟงดงหัว5 ตลบเจ้าของเมเปเลตบังเอิญคิ้วแตกนิดหนึ่งพอแตกปั๊บมันหงายท้องปังงังเนาะเลือดมันไหลมาใส่ดังป๊าดกูก็อักเลือดติวะคิดอยู่ในเต๊กอาตมาก็เลยหายใจกูว่าเป็นหยังตัวเนี่ยคานออกมาไอ้นั่นเตรียมพร้อมแล้วพกปืนหลวงพี่มันรู้ได้ไงว่าอาตมาเป็นพระมันจอบมาแต่อยู่ในวัดแล้วจากนั้นอาตมาไปไหนจึงไม่ค่อยเขียนใส่ตารางเอาไว้หลวงพี่รถมูลนิธินเรศวรเดินทางมามันก็หนีเลยไอ้นั้นสุดท้ายถ้าเขาก็เตือนอาตมาได้แหละทางเจ้าหน้าที่ทหารเขาก็บอกว่า
อาจารย์ครับมีพวกจะติดตามพวกเราอยู่นะเพราะเราไปทำงานเหล่านี้ไม่เป็นความมั่นคงของจังหวัดเลย แล้วก็ไม่มีใครอยากทำจริงๆพระไม่เอาสักรูปเราง่ายๆไปหาพระนักเทศเกือบหมดนั่นแหละไม่มีใครยอมไปมีอาตมาแหละนะลูกทุ่งอยากไปลองดูได้ลองจริงๆสุดท้ายสุดก็ทุกข์มากอาตมาก็เลยตีตั๋วไปเวียงนรครหลวงพ่อบางไปกับกลุ่มงานของโยมนั่นแหละไป 4-5 คนก็หวังจะไปให้มันสบายใจหน่อยเพราะว่ามันทุกข์มากในชีวิตทำไมต้องเจอกับเราด้วยทำไมประมาณเนี้ยเพราะแต่ชีวิตก็ต้องสู้ตลอดเงินก็ตัวเองซื้อรถเผยแผ่ธรรมะมีเท่าไหร่ก็ป้อมใส่ทุกอย่างอะไรมีเท่าไหร่ก็เผยแผ่ธรรมะไม่ได้สนใจเรื่องอะไรแล้วขอได้ไปเผยแผ่ธรรมะอบรมเด็กตามที่ต่างๆในชีวิตที่เกิดมาสุดท้ายสุดกลับมาปั๊บสุขภาพดีขึ้นกำลังใจดีขึ้นได้ไปกราบพระได้ไปเลาะเล่นหน่อยกลับมาหลวงพ่อพระครูวิริยะธรรมโชติหลวงพ่อวิไลบ้านนาดอกไม้รถตู้ท่านลงบังเอิญคนขับรถไม่ชำนาญรถเบนซ์ถ้าใครขับต่ำกว่า120หลวงพ่อไล่ลงรถเบนซ์หลวงพ่อต้องไม่ต่ำกว่า140จานทิเหยียบเต็มที่ลงชัยภูมิหลวงพ่อไม่เป็นไรเก็บเล็กน้อยก็นำไปรักษาที่โรงพยาบาลรามเลยอาตมาก็ไปกราบไปให้กำลังใจไปถามท่านตอนนั้นก็ตัวเองก็เจอเหมือนกันนะทุกข์เหมือนกันถามแล้วก็หลวงพ่อครับขั้งนี่ขั้งที่เท่าไหร่ครับอุบัติเหตุขั้งที่28อาตมา4 ครั้งอาตมามีกำลังใจขึ้นเลยโอ้ยกูหัวแต่4 เทียนึงหลวงพ่อตั้ง28 เทียมีกำลังใจไม่ท้อถอยเลยอันนี้ยังเสียใจอยู่ว่าไปทีเดียวยังไม่มีโอกาสได้ฟื้นกลับมาเลยถ้าเป็นอะไรนิดหน่อยรักษาได้ก็คงจะเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เอ้ยน้องว่าต้องง่วงดอกพี่เนี่ย4 เทื่อแล้วน้องอีก3 เทื่อจึงจะท่านพี่นี่จะนะแต่นี้ไม่ได้สั่งลาอะไรทั้งสิ้นเลยก็ว่าไม่ได้มันเป็นตามระบบของมันเหมือนนักมวยถ้าซ้อมมากก็เก็บน้อยถ้าซ้อมน้อยก็เก็บมากฉะนั้นอวัตสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายแน่แท้ฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยนี้เป็นสัจธรรมและเป็นความจริงที่เกิดขึ้นไม้นี้จึงเป็นไม้เหมือนจะว่าเป็นมงคลแห่งชีวิตเพราะเราได้แล้วเราพิจารณาให้ตัวเองอย่าคิดว่าเราจะไม่ตายถามว่าก่อนตายเราทำอะไรอยู่1ที่พึ่งทางใจ2แนวทางปฏิบัติแน่นอนละตรงนี้มีแนวทางปฏิบัติบางอย่างท่านอาจจะเดินไม่ถูกแต่ได้พี่เลี้ยงหรือเรียกว่าโปรเฟสเซอร์อย่างอาจารย์มหาสมปองมุทิโตอย่างพระครูศรีธีรพรพระอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์พระอาจารย์สมบัติอาจารย์ด็อกเตอร์อาจารย์แม็กอาจารย์หมีอาจารย์อะไรนี่ญาติโยมด้วยคอร์สต่างๆที่คุณพ่ออะไรคอร์สมอเตอร์อะไรมอเตอร์อะไรนั่นที่มานั่นคือท่านไปแล้วท่านได้อันดีก็มาใช้อย่างเรื่องสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์ได้มานี่อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ก็เป็นผู้มีบทบาทวัดอัตมาก็เป็นวัดหนึ่งที่ท่านเคยจะมอบให้อัตมาดูแลสำนักคือบางอย่างความคิดมันเลยกันนิดเดียวอย่างอาจารย์สมบัติจันนิรุตเนี่ยบางอย่างจันนิรุตก็สู้อาจารย์สมบัติไม่ได้แต่หลายๆอย่างอาจารย์สมบัติก็สู้จันนิรุตไม่ได้บางอย่างมองการไกลบางอย่างมันแค่เส้นได้นิดเดียวตอนแรกท่านจะไม่ขอตั้งวัดอัตมาเพราะในเมืองเลยยังไม่มีสาขาสถานีวิทยุอาตมาบอกว่าโอ้ยังมาตั้งต่อท่านเอ้ยขี้คานนอนเฝ้าสำเลียงหมาสำปลูกผักปลูกดอกไม้ไว้ขันมันบะพระเจ้าอาวาสบ่อยู่เน้นน้อยมีคนให้เข้ามาแล้วบะโลกหลวงพ่อครับถามยังหอดหมานั่นคือว่าถามพอผมแต่หลวงพ่อบอกอยู่ผมจะกินหยังว่าแต่ว่าคือมีอะไรต้องห่วงอันนั้น1ต้องห่วงสถานีอย่างอาจารย์สมบัติแต่ละวันอยู่ไหมล่ะสถานีนี่ก็ได้โอ้ต้องนอนเฝ้ารับค่าสถานีตลอดอย่างผู้เรือก็ได้อาจารย์พระครูศรีทีนี้จะไปขอตั้งวัดอาจารย์ด็อกเตอร์อาจารย์สมบัติก็จองแล้วไหนก็เลยไม่ได้ตั้งสุดท้ายในเมืองก็เลยยังไม่มีอาตมาปฏิเสธว่าไม่เอาเพราะว่าคืออาตมาก็รู้แล้วแหละว่าสถานีมันต้องอยู่ยังไงไปยังไงเพราะว่าต้องคนรักจริงๆคนมีเวลาจริงๆอาตมามันไม่มีเวลานาฬิกามันเดินเหมือนกันนั่นแหละแต่อาตมาไม่ค่อยมีนาฬิกาก็เลยไม่เอาอันนี้ก็คือเรื่องเริ่มต้นพอทีนี้สถานีเกิดขึ้น
มันมีกิจกรรมหนึ่งขึ้นมาโอ้โหเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่อลังการมากงานบุญปอดเหล้าเขาบุญไม่ฆ่าเนื้อไม่เบื่อปลาไม่เลี้ยงเบียร์สุราในงานอันนี้แต่ไม่ชินรักได้แต่ก่อนเป็นหางเครื่องเต้นก่อนที่พระจะแสดงธรรมพอดีแต่ก่อนยังไม่บวชนั่นแต่งและแต่งผิดสีเหลืองเปิดก่อนแล้วก็จะมีกลุ่มดีเจอะไรประชาสัมพันธ์อาจารย์สมบัตินี่แหละเป็นคนเริ่มต้นก่อนต่อมาก็อาจารย์นิรุตก็เริ่มต้นก็ดังแถวนาวังนาอะไรตีควบหมดหลวงพ่อมาอาจารย์สุพิษอาจารย์พระครูศรีรวมกลุ่มกันโอ้โหตอนนั้นบูมมากๆเลยงานกิจกรรมนี้คนที่ยังไม่ยังตายอยากตายยังอยากตายเลยเพราะอยากรีบทำบุญหาตัวเองเร็วๆเพราะเป็นงานที่ไม่ฆ่าเนื้อเบื่อปลาเลี้ยงเบียร์สุราในงานมันไม่มีศีลมีธรรมโทรทัศน์ไปจัดการโทรวิทยุไปถ่ายทอดสดฟรีไม่ได้เสียสักบาทและคนอื่นก็ได้ฟังด้วยอีกอย่างพวกกรีดยางตี3ตี4นี่ไปตั้งแต่เช้าแต่ดึกนี่6 ทุ่มเนี่ยไม่กลัวผีเพราะมีวิทยุเป็นเพื่อนเปิดโทรทัศน์ขึ้นเปิดวิทยุขึ้นนะโมตัสสะผีสิมาหลอกพวกกรีดยางก็อันนี้อาตมาไปถามมาแล้วผีกลัว ฉะนั้นคนกรีดยางจะเป็นขวัญใจของการฟังไม่ใช่กรีดธรรมดานะแม้แต่โยมคมกินเนี่ยเลี้ยงเงาะก็ยังเปิดธรรมะให้เงาะฟังอย่างนี้มันเงาะดอกเพราะเงาะเนี่ยก็นั่นโยมแม่ทำกาแฟก็คิดว่ากาแฟเป็นหมาก็เพราะนี่แหละเนี่ยฉะนั้นมันเป็นประโยชน์ทุกวงการเลยไอ้พวกลูกหลานไม่ค่อยดูแลทีนี้ดูแลอยู่แต่เขาไปเที่ยวสงกรานต์มาบ้านแต่ไม่ค่อยสนใจพ่อแม่แค่เอาน้ำไปรดแล้วก็ซื้อผ้าใหม่มาให้ยัดเงินใส่มือให้เขาก็ไปเล่นแทนที่จะมากินข้าวกับแม่เปลี่ยนผ้าให้ใหม่ให้แม่มานั่งคุยมาหยิบผักออกเอาก้างออกป้อนข้าวให้แม่กินแซ่บๆเขาก็ไปเล่นกันมาแม่ก็เหงาแต่ก็ดีใจลูกมาอยู่ก็อาศัยวิทยุนั่นแหละที่นี่สถานีมกอกแม่แก้จังหวัดเลยส่งกระจายเสียงด้วยความถี่ของหวีเสนียดด้วยความยาวของเส้นก๋วยเตี๋ยวขอโฆษณาขั้นรายการถ้าไม่โฆษณาจะไม่มีรายการจ่ายค่าแอร์ลูกให้กระจอกแง่พ่อแม่บ่สบายใจอ่อนซ่อนหลายยันลูกตายนี้จากบ่อยากฟังทางนี้ซื้อผ้าห่มหนาปกแต่ขาหอดข้อบ่ต้องไปหาหมอบีบคอมันตายโลดอันนี้สถานีอื่นเด้สถานีวัดบ่ได้ว่าจังสันใดนะฉะนั้นอันนี้เรียกมาฟังธรรมแล้วก็ฟังหลายๆหลักครูบาอาจารย์พองานแจกข้าวมันบูมขึ้นใครก็จองคิวโอ้ตะกี้ได้จัดคิวว่าเป็นธรรมดาเนี่ยพระกำมวลตั้งใจเฮ็ดงานบ่ได้รับบ่ได้นอนอาจารย์สมบัติอาจารย์นิรุตหลวงพ่อเอราวัณอาจารย์พระครูศรีอาจารย์สุพิษหลวงพ่อบุญมาปุ้ยนักเทศน์นี่เตรียมพร้อมแล้วนะกลับไปวัดต้องซ้อมกลับมาบ่ว่างลั่นหากันคือบูมมากแล้วก็มันได้ผลด้วยก็ก้าวกระโดดทฤษฎีก้าวกระโดดเขาเรียกว่าความฝันแปลว่าทฤษฎีก้าวกระโดดคือฝันไปถึงขั้นไหนล่ะฝันว่าญาติโยมทุกคนจะมีธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจหวังว่าทุกคนจะได้แนวทางไปปฏิบัติหวังว่าทุกคนจะได้สิ่งกระจัดความชั่วหวังว่าทุกคนจะได้สร้างตัวให้เจริญฉะนั้น4อย่างนี้จึงเป็นเหตุให้มองให้เห็นภาพว่า1เราได้ที่พึ่งทางใจแล้วเราจะพึ่งสิ่งอื่นมันก็ไม่สู้กับธรรมะที่เราพึ่งเพราะธรรมะจะกลับมารักษาเราเรียกว่าธัมโมหเวรักติธรรมจารีนี่อย่างเราเห็นนะฉะนั้นนักเผยแผ่นั่งอยู่นี้จะเป็นอาจารย์พระครูศรีอาจารย์สมบัติอาจารย์ด็อกเตอร์วันฝักนาอาจารย์แม็กแม้แต่อาจารย์ประรงฤทธิ์ในตัวครูบาอาจารย์เนี่ยท่านมีความภูมิใจว่าตายก็ยอมเพราะว่ามันอย่างน้อยเห็นภาพไหมอาจารย์รู้จักไปเหมือนท่านไม่ได้จากพวกเราไปเพราะอะไรเพราะโยมมาให้กำลังใจขนาดนี้เห็นไหมแต่ละคืนก็ไม่เหงาคำมะที่ท่านเผยแผ่ออกไปอะไรที่เผยแผ่ออกไปนี่มันจึงทำงานมันไม่เหมือนเสียเปรียบเลยไม่เสียหายเลยคำว่าเสียเปรียบหมายความว่าอะไรคือไม่ได้ตกไปสู่ที่ต่ำคนมีคุณธรรมสูงขึ้นไม่เหมือนกับงานอื่นต้องเปิดไฟแสงสีหลอกล่อแมลงวิ่งเข้ามาต้องสีหลากหลายสีต้องมีหางเครื่องต้องมีรถแลกแจกแถมต้องมีวัวควายต้องมีรถมอเตอร์ไซค์ไปแจกต้องมีการสอยนั้นสอยนี้ต้องมีการตั้งวงใหญ่ๆนะซื้อ1 ขวดแถม2 ขวดอะไรประมาณนั้นเห็นไหมแมลงเม่าบินเข้าไฟเพราะหลอยหลงเป็นผุยผงยับไปก็เพราะไฟเผาเราก็เกิดความรักประจักษ์เอาก็ถูกเผาทั้งเป็นเช่นแมลงไฟล้อแมลงแต่อันนี้ไฟศีลธรรมแต่ยังไงก็ตามแต่เราก็ยังมีศีลและยังมีธรรมปฏิบัติกันเห็นไหมแต่ละค่ำคืนแต่ละที่แต่ละแห่งฉะนั้นนี้คือที่พึ่งทางใจมันที่พึ่งได้จนถึงวันสุดท้าย2แนวทางปฏิบัติเอาละเราถนัดสิ่งไหนล่ะ
ถนัดแบบไหนล่ะมองภาพหนึ่งเราเคยผ่านศึกใหญ่มาแล้วครั้งหนึ่งยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าสถานที่รับรองได้ศึกใหญ่ที่ผ่านมาคืออะไรวันหมู่บ้านศิลป์5ศึกใหญ่นะที่ผ่านมาเนี่ยฝนก็ตกด้วยคนก็เยอะคณาจารย์มาทั่วสารทิศแต่ทำไมที่ตรงนี้ต้องเป็นที่รับรองเพราะมันเหมาะหลายๆอย่างก็จัดไม่ได้น้อยหน้าถ้าประกวดกันเข้าสู่ระบบของหลายจังหวัดด้วยนะแต่ก่อนก็จัดศรีอุดมวงศ์ไปจัดด่านซ้ายมาจัดตรงนี้แต่ละอำเภอเขาจะเวียนกันไปจัดอย่างนี้หมู่บ้านศิลป์5ก็ได้รับการไว้วางใจจัดเพราะขนาดยังไม่สำเร็จในบางสิ่งบางอย่างแต่บางสิ่งบางอย่างมันสมบูรณ์กว่าที่อื่นที่สมควรสุดที่สำคัญสุดมันไม่ใช่สถานที่บางวัดจัดใหญ่กว่านี้อีกสร้างกุฏิใหญ่กว่านี้อีกสร้างโบสถ์ใหญ่กว่านี้อีกอย่างวัดอาตมาโบสถ์ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลยเพราะว่าหลวงปู่เจ้าคุณได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่112 ปีที่แล้วอาตมาแค่ไปบูรณะเฉยๆก็ไม่มีปัญญาจะจัดมันอยู่ที่ใจเจ้าอาวาสนะที่ควักออกไปนี่ทั้งนั้นไม่ใช่ทั้งนี้นะทั้งนั้นพอคุยกันแล้วเนี่ยโอ้ยผมเบิดตั้งหลายแสนอาตมาก็สไตล์อาตมาล่ะสมน้ำหนาอยากได้นาหลายแต่ดีท่านฟังได้บ้างไม่ได้บ้างแต่หลังๆมาอาตมาก็เริ่มไม่พูดลาวแล้วล่ะเพราะว่าท่านเริ่มฟังออกไงแต่ก่อนหัวทางดาเพราะฟังไม่ออกแต่เดี๋ยวนี้ก็บือไว้เนี่ยแหละเนี่ยแต่ก็ดีแล้วล่ะก็พูดเสร็จก็ให้กำลังใจกันไปท่านก็มีหน้าที่ในการทำงานนี่คือศึกที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าทีนี้แนวทางปฏิบัติสิ่งควรทำทีนี้เราจะไปด้านไหนตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันมีที่ไปวัดเข้าได้หลายทางประตูก็เข้ามาได้หน้าต่างก็เข้ามาได้ปีนกระแพงก็เข้ามาได้จะแบบไหนล่ะเราอย่าเพิ่งไปปฏิเสธว่าสายนั้นไม่ถูกสายนี้ไม่ถูกเดี๋ยวนี้กำลังมาใหม่นะอาทิตย์นี้กำลังดังสายอริยเมตไตรมาอีกแล้วครับท่านแต่งตัวจะเหมือนซาลองไอ้พวกที่จะบวชเห็นไหมมาถึงอำเภอศรีบุญเรืองแล้วตอนนี้เยอะด้วยนะเยอะกว่านั่งฟังอยู่ตรงนี้อีกอาตมาไปดูแล้วเปิดให้อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ดูตะกี้เนี่ยอันนี้ยังไม่รู้เรื่องเลยขนาดจัดรายการวิทยุเนี่ยก็ได้ว่าเขาไปถึงไหนแล้วพี่เนี่ยก็ยังไม่รู้เรื่องเลยนะลังดังแล้วเนี่ยสงสัยจะอาจารย์แม็กมั้งมีคนไปเปิดเผยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้กำลังมาแรงด้วยได้สอนเรื่องอะไรอาตมาก็ฟังนะไปเปิดดูในญาติตอนนี้เขากำลังออกมานั่นแล้วเป็นลัทธิมาใหม่ล่าสุดแล้วตอนนี้ครั้งหนึ่งลัทธินี้ดับไปแล้วเขานิมนต์อาจารย์มหาสมปองไปอาจารย์สมปองเนี่ยทำมาฟังเทศเนี่ยครั้งเดียวจะบรรลุพระอรหันต์อาจารย์มหาสมปองเราเนี่ยนะเรียกนิมนต์แกไปว่าถ้าอาจารย์สมปองไปฟังเทศเขาเนี่ยฟังแค่ครั้งเดียวอาจารย์มหาสมปองจะเป็นอรหันต์อาจารย์สมปองก็เลยหัวเราะไม่ขนาดนี้หรอกอาตมาเกินไปหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์สมปองไม่หัวเราะขนาดนี้หรอกแกก็ไม่ไปหรอกถ้าแกก็คงจะเป็นพระอรหันต์นั่นแหละที่แกไม่ไปก็อยู่อย่างนี้แหละดีแล้วล่ะฉะนั้นนี้ก็คือกำลังมาแรงถามว่าเราไปยุ่งอะไรกับเขาบ้างถ้าญาติโยมที่จะไปร่วมถ้ามีฐานดีอยู่แล้วอย่างมาปฏิบัติธรรมได้แนวทางปฏิบัติจากวัดต่างๆจากวัดพระครูศรีจากวัดจันนิโรธจากวัดจันทสมบัติจากอาจารย์แม็กที่เผยแผ่ธรรมะในทุกเช้าฟังไม่ฟังก็ตามแต่กูบรรยายมั่งอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยเหมือนพระครูศรีกูนั่งรถกูเอาอย่างเดียวเหลือเวลาเดียวคือนอนขนาดนอนยังบรรยายทำเลยถามโชเฟอร์ว่าหลวงพ่อเจ้าย่ำหลับเคยละเมอเทศบ่มีอยู่ครับนะโมตัสสะคือมาเจอแท้รับเสยอันนี้ถามโซเฟอร์อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะขนาดหลับยังเทศเลยเนี่ยสุดยอดนะเนี่ยแล้วมันเข้าถึงDNAข้างในแล้วจำพระครูศรีเนี่ยเอาทุกรายการมีคนฟังไม่ฟังทำหน้าที่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วลงไม่เคยที่จะฟังมนุษย์เลยดวงอาทิตย์เนี่ยกำลังขึ้นมาไอ้พวกที่ตากผ้าก็ชอบโอ้ดีท่าฝ่าจะได้แห้งไอ้พวกที่ชอบทำไร่ไถนาไม่ต้องการความร้อนโอ้ยขึ้นมาหาพ่อมึงเองฮ้อนก็ฮ้อนโอ้ยมันด่ากูล่องหรอกเว้ยดวงอาทิตย์เคยฟังไหมไม่เคยฟังเขาก็ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงเห็นไหมเหมือนกันฟังไม่ฟังไม่สนใจวันหนึ่งเขาก็จะต้องได้ฟังอยู่แล้วตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ฟังอาจจะมีเรื่องอื่นมารบกวนแต่วันใดวันหนึ่งเปิดใจรับมันไม่มีสิ่งอะไรที่แน่นอนแล้วเหมือนกันกับอวัตสังมยามริตพังที่อยู่ในไม้เนี่ยที่ท่านจะแจกได้รับกันทุกคนในวันที่คนมาเนี่ย
วางอันตัวเราก็จะพึงตายแน่แท้นี้ก็คือไม่ใช่แช่งตัวเองตายแต่เป็นการฝึกเราว่าเราวันหนึ่งก็ต้องจากโลกนี้ไปได้แนวทางปฏิบัติอันที่สามได้สิ่งขจัดความชั่วไอความชั่วเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบชั่วภายนอกเราป้องกันให้กันได้อย่างงานนี้สังเกตไหมเดินเข้ามามีแต่คนมีศีลมีธรรมครูบาอาจารย์มีศีลมีธรรมดูแล้วมันน่าชื่นใจการได้เห็นพระสงฆ์หมู่มากเป็นบุญตาได้พูดคุยเจรจาสนทนาธรรมะเป็นบุญปากได้อุปถัมภ์อุปถากเป็นบุญใจได้กราบได้ไหว้เป็นบุญมือได้นับถือเป็นบุญอย่างยิ่งอันนี้คือภายนอกแต่ภายในคือใจเนี่ยใจของเราเนี่ยกราบไหว้คิดอะไรเราไปช่วยงานเราคิดอะไรคิดจะเอาหรือจะวางอย่าลืมนะใจเป็นสำคัญมากพระเจ้าตัดชัดมากมโนสถามโนมายาเนี่ยมันเนี่ยใจเป็นไหนใหญ่เป็นประธานในสังขารทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใจเป็นใหญ่ในสังขารเปรียบเสมือนโรงงานมีเครื่องกลให้พร้อมเนี่ยจิตใจเป็นนายกายเป็นบ่าวท่านกล่าวไว้ใจเป็นใหญ่เป็นประธานงานทุกอย่างใจเป็นผู้เนรมิตนำทิศทางใจเป็นผู้ก่อสร้างชั่วดีมันอยู่ที่ใจนี้คือแนวทางปฏิบัติสิ่งขจัดความชั่วและสุดท้ายสิ่งสร้างตัวให้เจริญวัดผลงานตอนที่ยังไม่จากโลกนี้ไปไม่ต้องพูดถึงทุกอย่างที่ได้มาคือผลงานไม่ต้องไปวิ่งไม่ต้องไปเต้นมันมาเองคนทำงานทุกอย่างมันมาเองโดยอัตโนมัติหลังจากโลกนี้ไปอย่างเห็นชัดมากพระพุทธเจ้าจากไป 2,500 กว่าปีครูบาอาจารย์จากไปพระศรีติมาเถระและผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งญาติโยมทั้งพระทั้งทุกอย่างผู้ปฏิบัติธรรมเขาก็ยังนับถือเอาแนวทางปฏิบัติไปใช้ฉะนั้นเราเห็นจากญาติโยมเราเห็นจากหน่วยงานต่างๆบางคนเพิ่งตั้งใจฟังเพิ่งตั้งใจรับลันสถานีเปิดได้ยินเสียงอาจารย์พระครูสมบัติได้ยินเสียงอาจารย์ครูนิรุตได้ยินเสียงอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ได้ยินเสียงอาจารย์พระครูศรีอาจารย์แม็กบรรยายอาจารย์ด็อกเตอร์บรรยายลงในแผ่นซีดีอยู่ในคาบและลูกศิษย์ที่กระจายออกนำธรรมะที่เกิดขึ้นอาจารย์มหาลำพันธ์อาจารย์โยมธรรมวลีนำเสนอหลายคนนำเสนอเริ่มเกิดข้อคิดชีวิตกูมันไม่เที่ยงถ้าไม่ทำตอนนี้มันไม่มีโอกาสอีกแล้วนะก็เริ่มหันเข้าสู่ทางธรรมและแนวทางปฏิบัติสร้างตัวให้เจริญไม่ต้องไปสร้างผู้อื่นสร้างคนอื่นเขาอาจจะไม่พอใจเราลูกถึงเวลานอนเวลาเราปลุกมันอาจจะไม่พอใจที่เราปลุกมันก็ได้แต่เราอยากให้เขาตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าให้ทันเวลาและให้รู้จักเหมือนกันพระก็พูดเจาะใจไปที่โยมว่าทำไม่ถูกอย่างนี้ไม่ควรทำนะงานบุญแท้ๆทำไมต้องมีการฆ่าเนื้อมีการเลี้ยงเหล้าเบียร์สุราในงานต้องมีมหรสพคนที่ไม่ชอบก็ด่าพระเงินกูได้ไม่เป็นเงินสู พระก็ไม่ได้ว่าก็ไม่น้อยใจนะก็ไม่เสียใจนะก็ยังเกาะกลุ่มกันทำงานก็เท่าที่เห็นกันอย่างนี้ก็พูดให้โยมเห็นชัดเพราะพระพุทธเจ้าถ้าพระองค์สอนผิดมันไม่มีหรอกสอนผิดแต่สอนถูกแล้วล่ะก็ไม่ให้มีอยู่แล้วแหละเรื่องเหล่านี้เพราะภพภูมิชาติไหนพระองค์ก็บอกชัดอยู่แล้วว่าสิ่งนี้เป็นอบายมุขเป็นปากแห่งความเสื่อมพูดไว้ชัดมากแต่หลายที่ก็ยังต้องเอาเพราะต้องเอาใจโยมอาตมาก็เลยพูดเล่นๆว่าไอเราเนี่ยก็กลัวไปเป็นอันอื่นเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นักเช่นนกเขาอย่างเงี้ยเป็นนกเขาแล้วไม่ใช่นกเราหนึ่งเป็นของเขาเขาจะขังกรงเขาจะให้อาหารกินเวลาเราหิวเราจะกินเองก็ไม่ได้เราจะบินออกนอกกรงก็ไม่ได้อะไรที่สร้างขึ้นมาเป็นของเราเวลาขันขึ้นมาเวลาร้องขึ้นมาก็ของกรูของกรูโชคดีจันนิรุตไม่ใช่นกเขามิฉะนั้นโบสถ์กรูสถานีกรูตายแล้วไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่นี่แหละฉะนั้นไม่มีฉะนั้นการปฏิบัติธรรมจึงเป็นสิ่งที่ควรลึกนึกถึงอยู่สม่ำเสมอดังพุทธสุภาษิตที่พูดชัดมากว่าธัมโมหเวรคติธรรมจารีธรรมะย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมเหมือนเราประจบพบเจออย่างที่ท่านจากไปถึงท่านจากโลกนี้ไปแต่ผลงานท่านยังอยู่ก็เหมือนไม่ได้จากไปพระเจ้าจากไปกี่ปีเรายังนึกถึงท่านทุกค่ำคืนพระศรีติมาเถระคนดีๆจากไปพระบุรพมหากษัตริย์จากไปเรายังนึกถึงพระองค์อยู่เหมือนกันพระรูปหนึ่งที่ทำงานให้กับศาสนาจากนี้ไปเราก็ไม่ลืมบุญคุณท่านก็ยังอยู่เหมือนเดิมต่อไปอาจจะมีอนุสติอนุสรณ์เอาไว้ในศาสนาอย่างน้อยก็ไปเจอหน้ากันยิ่งคนทำงานไม่มีใครเลยที่ดีใจมีแต่สลดใจสังเวชใจ
คำว่าสลดใจไม่ใช่ว่าทิ้งละปะเลยนะเป็นการสำรวจว่าทำไมคนทำงานมันเริ่มหมดไปยิ่งมีกำลังน้อยไม่ต้องไปแข่งแย่งไม่ต้องไปชิงดีชิงเด่นกับใครถึงเวลามันมาเองของเราเนี้ยนะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งสำคัญฉะนั้นจึงขอกล่าวสังเวชนิกถาไว้เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านผู้ฟังทุกท่านจงเป็นผู้มีความเจริญงอกงามในหน้าที่การงานมีพรชัย4ประการคืออายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติวิพัฒนามงคลให้สมบูรณ์ผลกันทั่วกันทุกครอบครัวทุกรูปทุกท่านเทินสาธุก็จะจบลงไปแล้วนะคืออาจารย์มหาสุริยาสุนทรธรรมโมวัดศรีรัตนารามกลางป่าวันนี้รอบหลาย10 ปีได้แกมาเนี่ยยังไม่ได้มานานนั่นแหละ ข้ามไปข้ามมาข้ามมาข้ามไปมีงานเยอะพระท่านเทศชื่อดังนะเดี๋ยวอาจารย์มหาปวัดเด้อจะสวดมนต์เอาคณะมาเด้อเดี๋ยวอาจารย์ดลฤทธิ์กล้องถ้ากล้องเอ้ยแค่นี้หน่อยเด้ออาจารย์ดลฤทธิ์มานี่หน่อยแป๊บเดียวเสวนาธรรมกันนิดนึงสัก10 นาทีบอกพรุ่งนี้ถ้ายอมเด้อพรุ่งนี้เอาบอกงานพรุ่งนี้เด้อตั้งแต่เช้ายอมจะลุกไปไหนนะยอมนะเดี๋ยวทำวัดสวดมนต์กับอาจารย์มหาปอดเพื่อนหมั่นอาจารย์มหาปอดไปอินเดียก็พาสวดมนต์สวดอาจารย์นิรุตบ่นน่ะอาตมาก็บ่นทำไมสวดนานจัง มันร้อนเนาะเอาไม้ลอยไม้สายสีเหลืองยาวระวังช็อตนะมันหันกล้องมานี่หน่อยอาจารย์โยมเขาโทรศัพท์มาอาจารย์ทำไมไม่จัดรายการหลังจากเทศแล้วคนกำลังฟังว่าจะเตรียมตัวไปยังไง ต่างๆก็เลยว่าตอนนี้เขาตอนนี้ยังไม่ดึกนะอาจารย์ครับเพิ่งจะทุ่มกว่าหนึ่งยังไม่ดึกถ้าไม่ตี 1ไม่เลิกวันนี้เราไม่ดึกหรอกเพราะเราจะให้อาจารย์มหาปอดแล้วก็มาสวดมนต์ครับนิมนต์นะครับท่านพระอาจารย์มหาวิชัยถ้าพร้อมก็เพราะว่าคณะมาสวดบนโต๊ะก็ได้นั่งโต๊ะสวดแล้วหันหน้าง้นส่วนทางนี้ผมจะทำไฟให้มันสว่างนิดนึงเพราะว่าใส่ตะกร้ามาพอดีไฟหลอดเล็กๆเพราะว่าถ่ายทำแล้วเอาชุดOBก็บอกอาจารย์ครับไม่มีไฟเลยนะที่โชคครับเอามาแล้ววันพรุ่งนี้29พรุ่งนี้ตอนเช้าทำวัดตี 4ครับญาติโยมที่อยู่นี่อย่าเพิ่งไปไหนนะฟังก่อนไม่ชี้ไม่พามทำวัดตี 4แล้วก็ทำเมกถาก่อนฟ้าสางตั้งตี 5-6 โมงครับเพราะว่าต้องขอญาติอาจารย์สุพิษบ้างรายการสุดเพราะว่าต้องแอดแท็กหรือว่าต้องปฏิสถานญาติโยมที่ฟังอยู่ว่าจะมาอย่างไงจะไปอย่างไงครับลงที่ตั้งโรงทานมีไหมอยู่ไกลที่อยู่ใกล้ตอนนี้ปัญหาของเราคือไม่โทรศัพท์ปกติก็ต้องโทรหาอาจารย์พระครูจะยะนะครับตอนนี้โทรศัพท์อาจารย์จะยะใช้ไม่ได้แล้วก็คือว่าเบอร์ไม่มีผมได้รับศึกหนักโทรหาผมก็ไม่ใช่แม่งานไม่ใช่อะไรงานผมก็เลยว่าโยมก็ลองติดต่อเส้นทางไหนที่ติดต่อได้เรื่องแม้แต่เรื่องกองเขาก็ต้องโทรหาผมว่าโทรโอนไปแล้วนะแต่จะโทรหาใครได้เพราะว่ามันอย่างน้อยว่าให้ทางนี้เราตอบแล้วว่าเข้าหรือยังบอกเข้าแล้วครับเข้าไม่เข้าก็บอกเข้าแล้วก่อนครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจบงานก่อนจะมีตัววิ่งมีอัลสปอร์ตในที่โชคทำครับเสร็จแล้วก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยตั้งแต่ตักบาตร7 โมงเช้าที่วัดตักบาตรอ้อมเมนครับถ้าอ้อมโบสถ์น่าจะคนน้อยกว่าตักบาตรอาจารย์เอาคณะมาได้หรือสวดองค์เดียวอาจารย์สวดที่โต๊ะนะไม่ต้องสวดที่นี่นะผมจะทำไฟให้สว่างมันมืดครับเสร็จแล้วก็ตอนเช้าตักบาตรเสร็จญาติโยมก็มาทำโรงทานมาวางดอกไม้ตอนนี้คืออาจารย์ต้นหรืออาจารย์สรายุทธสรายุทธ
สิริสาโล ครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ดูไลฟ์สดทั้งหมดดูหน้างาน ผมก็เหมือนนักมวยต่อยในเวทีอยู่ แต่อาจารย์ต้นเขาเป็นพี่เลี้ยงไง ฮะ เขาก็มองอาจารย์โยมบูชาผ้าไตรมาทำไมไม่ให้โยมไปเวียนอ้อมพระพุทธอะไรพระพุทธ พระจริยธรรม จริยธรรมก่อน เพราะว่าเราจัดสถานที่ดีแล้วก็เอาโต๊ะตั้งไว้ให้โยมมาอย่างน้อยเอาดอกไม้ไปวาง แล้วก็เอาตู้บริจาคไปวางเผื่อได้สร้างพระต่อ ครับ ว่างั้นอาจารย์เห็นว่าไง ผมก็เห็นด้วย ผมไปถามโยมก่อนมาโยมเอาไหม ครับ โยมลูกศิษย์ลูกหาเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าได้ผ้าไตรแล้วริ้วมาวางที่หน้าหีบของอาจารย์พระครูจริยะเลยฮะอย่างน้อยต้องผ่านพระพุทธเจ้าก่อนมั้งพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ร่วมบูชาพระพุทธเจ้าก่อนเราถ่ายทอดสดเนี่ยมุมมองบางทีเราก็ต้องเขาคอมเมนต์มาแล้วก็ต้องฟังนะมันดีสัมมาทิฏฐิเห็นตรงเห็นชอบเห็นตามขนองคลองธรรมเรียกว่าช่วยกันเสริมเติมเต็มเพราะว่าอย่างน้อยนะอย่างน้อยได้ที่เจตนาที่โยมแม่ก็ดีโยมน้องก็ดีพี่น้องหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่ย้ายศพมาที่นี่ครับย้ายมาที่นี่เนี่ยถามว่าย้ายมาก็ลำบากเหนื่อยอาจจะมีสิ้นเปลืองเพิ่มถ้าอยู่ที่นู่นก็อาจจะไม่มีที่จอดรถจอดเรือครับเพราะคนมันเยอะขนาดที่นี่มากว้างยังหาทางเข้ายากอยู่แล้วก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากท่านผู้ใหญ่บ้านให้ใช้สถานที่จอดรถด้วยสวนยางครับผมสวนยางหรือสวนอะไรสวนยางเนาะใช่ครับแล้วก็ดูแลกันเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วก็พวกนี้ก็อยากให้โยมคณะกรรมการเราฟังหน่อยเด้อหนึ่งก็คือว่าเวลาต้องหาเขาเรียกว่าไกด์ไลน์หรือว่าพวกที่อะไรนะครับเป็นไกด์นำเที่ยวเหมือนเราไปโรงเรียนไปวัดไปวาสถานที่ต่างๆที่มีเด็กผู้หญิงมักกุเทศมักกุเทศโยมแม่เวียนตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ค่อยขึ้นเมนมาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะเนี่ยบางวัดน่ะวัดที่ผมไปมาเนี่ยประทับใจเขาจะแนะนำนู่นนี่นั่นต่างๆวัดหลวงพ่อคูณไหมครับมีแล้ววัดอื่นนักเรียนต่างๆเวียนซ้ายหรือเวียนฝาเวลาเวียนหลวงพ่อเขาจะมีคอยแนะนำมีผู้แนะนำใช่ไหมแนะนำเชิญโยมแม่มาอย่างนี้เลยนะเวียนพวกนี้ก็อยากให้โยมแนะนำกันเป็นจิตอาสากันจิตอาสาครับเพราะว่างานนี้ไม่มีงานนี้ต้องยอมรับว่าไม่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการทุกคนคือเจ้าของงานแมนใครที่เป็นลูกศิษย์ของท่านพระครูจริยสารธรรมช่วยกันเพราะว่าด้วยประสบการณ์ไม่มีหรือยังไงปกติเนี่ยพระครูพระศรีธีรพรเนี่ยเขามอบหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเขามอบหมายให้เป็นรักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอนาด้วงคอยกำกับงานคอยสั่งงานอำเภอครับให้มาช่วยงานแล้วก็ให้เป็นรักษาการแทนเจ้าคณะเจ้าอาวาสวัดป่ายธรรมถ้ำผาหม้อครับด้วยครับแต่ก็เลยยังไม่พระครูศรีก็ยังไม่สั่งผมทำอะไรครับผมก็ทำแบบทำที่เราทำได้อย่างเมนผมก็เขาทำเอาตรงไหนดีก็เอาตรงนี้เลยก็ผมก็มูลสั่งรถตรงนี้น่าจะกี่รถกี่เรือแล้วก็มูลดินเอาครับแล้วก็ตรงนี้ก็ไอ้ที่เสาที่ตั้งครับผมตั้งนี่ก็ผมก็พามาออกเอาละครับอาจารย์พระครูอย่างนี้กิจกรรมที่ญาติโยมทางบ้านเขาอยากจะทราบและกำหนดการของวันพรุ่งนี้และวันที่30ชัดๆเลยช้าๆอาจารย์โยมเขาจะพรุ่งนี้ก็ใส่ตอนเช้าใส่บาตร7 โมงจากบาตรเสร็จโยมก็จะมาวางดอกไม้วางผ้ากับมาเลยตามปกติทั้งวันแล้วก็พรุ่งนี้จะมีคณะจากกาฬสินธุ์ครับพรุ่งนี้คือคณะกรรมการพูดง่ายว่าไม่รู้งานแล้วไม่เป็นงานจะต้อนรับกันยังไงก็แล้วแต่ตรงนี้ก็ว่ากันไปตามน้ำครับมุ่นมาแล้วกันเพราะว่าแล้วก็มีคณะของอาจารย์วัฒนธรรมคณะของคณะใครคณะมันก็ดูแลกันเองแล้วกันครับผมก็คณะอาจารย์อารามประมาณสัก4-5 รถตู้รถบัสหรือเปล่าครับถ้านำเต็นท์กันมาได้ก็จะเป็นประโยชน์มากเลยฮะ
เพราะว่างานนี้คือว่าน่าจะห่อข้าวมากินพร้อมดีที่สุด ครับ เหมือนผมไปทอดเทียนน่ะทำยังไงไม่อยากให้ทางนั้นก็หนักห่อข้าวมากินพร้อมเลย ครับ แต่นี้ก็โรงทานก็เยอะอยู่แต่อยู่ไกลนิดนึงแล้วก็คือว่าพวกนี้ตักบาตรทั้งวันแล้วก็ต้อนรับคณะต่างๆที่เข้ามารถตู้รถบัสรถอะไรต่างๆก็จะมาร่วมทอดผ้า ทางเจ้าหน้าที่ที่วางไว้ที่เขาวางกันไว้กับจัดการกันเลยเด้อ ครับ คนเข้ามาทางตรงไหนได้ก็เข้ามา ครับแล้วเสร็จแล้วก็ภาคเย็นหลังจากไหว้พระสวดมนต์สวดพระไปทำหมู่ครับก็จะมีการฟังเทศน์สอดแจ้งแล้วสวดไหมพรุ่งนี้สวดไหมสวดพระอภิธรรมก่อนสวดรวมเลยฮะจริงๆผมก็เสนอว่าไม่ต้องไปสวดแบบเป็น10พอ10องค์เนี่ยคือให้เป็นประธานประมุขแล้วก็ต้องมีคณะสาธยายคือว่าบางทีมันถ่ายทอดออกอากาศสวดผิดสวดถูกมันก็จะถามว่าในเชิงดีก็ดีในเชิงลบก็เอ้าทำไมพระสวดผิดครับสวดล่มแบบนั้นนะคือผมว่าพระที่มาร่วมงานในงานก็สวดพร้อมกันเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตก็ว่ากันไปแค่จบเดียวครับแล้วเราเน้นเทศพวกนี้จะมีพระครูบาอาจารย์มาจากหลายที่เนนตรงนี้ที่น้องสามเณรมานี่นั่งก่อนลูกนั่งก่อนอันนี้คือประสบอุบัติเหตุพระอาจารย์ในรุ่นพยานของเหตุการณ์ที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เป็นข่าวก็คือบาดเจ็บหนักที่สุดนะตอนนี้เนนยังไม่เจ็บหนักที่สุดเจ็บไม่สุดคือ1ตาย2เจ็บหนักคือคุณยายครับกระดูกที่โครงหัก 3-4 ท่อนครับกระดูกกรามตรงเชิงกลางเดี๋ยวจะได้ให้สามเณรได้พวกปรารภนิดๆหน่อยๆนะอาจารย์มาที่งานเรานิดหนึ่งพรุ่งนี้9ก็เทศสอดแจ้งตลอดทั้งคืนใครมาก็แล้วแต่ได้ขึ้นหมดมีกลุ่มบาลีใหญ่มีกลุ่มโน้นกลุ่มนี้กลุ่มเผยแผ่กลุ่มผอ.สถานีเราจะตั้งเวทีกันตรงนั้นเลยไหมตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยครับบนธรรมาสเลยเนี่ยเสร็จแล้วก็ในช่วงหัวค่ำเราเปิดโอกาสให้กับญาติโยมได้เพราะญาติโยมพวกนี้ผมคิดว่าประมาณเกือบ1,000 คนครับที่เรียกว่าเพราะว่า1,000 กว่าตอนนี้ผมคิดไปมาตอนนี้น่าจะลดลงครับน่าจะเหลือสัก500-600 700-800ครับเปิดให้ด้วยลูกเสร็จแล้วก็คือว่าคณะนั้นคณะนี้ผอ.กี่สถานีล่ะคือว่า10 สถานีผมให้เวลา1 ชั่วโมงโฆษกคู่กับพวกเราช่วยกันครับ1 ชั่วโมงแล้วตีระฆังเป้งหมดเวลาแล้วครับสรุปครับเพราะว่าองค์ต่อไปเพราะว่าพระบรรยายพระนักเทศครูบาอาจารย์ที่แม้แต่องค์ที่ไม่ได้นักทำงานก็อยากให้พูดธรรมะสังเวชหน้าธรรมะ3 นาที 5 นาทีเพราะว่ากล้องทุกตัวพวกนี้อาจจะมาต้นโอบีอาจจะเข้ามาช่วยถ่ายกล้องหลายตัวเพราะนั้นคือให้ท่านได้อย่างน้อยญาติโยมที่อยู่ทางบ้านอาจารย์วาดเราก็ไปครูบาอาจารย์เราก็ไปภูมิใจอาจารย์ครับผมได้ไปช่วยงานอาจารย์หลายด้านลงทานด้านน้ำดื่มด้านต่างๆหลายด้านแล้วก็เสร็จแล้วก็ทุกรูปได้แสดงธรรมสั้นยาวตามเหตุปัจจัยถึงสว่างถึงตี 5ทั้งคืนเนี่ยช่วงญาติโยมก็ถามว่านอนไหนล่ะก็คือบริเวณเต็นท์นี่แหละบริเวณเต็นท์นี่แหละแล้วก็จะพื้นที่พอพื้นที่นี่เราจะหุบร่มโต๊ะต่างๆแล้วก็เอามารวมสวมไว้ครับให้โยมนอนพักผ่อนกันนอนแล้วก็ช่วงตี 5เนี่ยผมจะเรียกญาติโยมลุกทำเหมือนกับวัดใหญ่ๆวัดธรรมกายก็จะจับผ้าอาราผืนสวมแล้วก็วางโต๊ะให้ตรงทุกคนก็เพราะเรามีคนก็ใช้คนเอาวางนี่เพราะเรามีคนอาจารย์ครับมีหมา100 ตัวกับมีคน10 คนเอาอันไหนคนนี่กลางโต๊ะอี้ได้ถูสลาได้ล้างห้องน้ำได้นะคนสำคัญกว่าหมาราคาตัวละแสน100 ตัวเขายังไม่ทุกคน10 คนนะไม่ได้ขี้เมาบ้างเดินตรงทางมาแต่เขาก็ตั้งโต๊ะเป็นนะนี่แล้วก็สอนคนโยมตั้งโต๊ะเสร็จแล้วก็นั่งทับไว้ครับ
จากเป็นที่นอนกลายเป็นที่นั่งละภาพพจน์สวยงามละในศาลาหลังนี้เสร็จแล้วก็ตั้งแต่เช้าวันที่30เราก็ทำอะไรตักบาตรพรุ่งนี้ก็ตักบาตร29 30ก็ตักบาตรอ้อมเนี่ยให้ญาติโยมเตรียมอาหารการกินข้าวสุกขนมสดผลไม้ต่างมาใส่บาตรเลยครับผมใส่บาตรตั้งแต่นู่นแหละ2-3 วันเลยนะผมดูบรรยากาศมันไม่ได้บิณฑบาตในนี่โยมก็แตกสารน้ำโมโยมไม่รวมเป็นกลุ่มผมแต่บิณฑบาตอย่างน้อยก็ได้ละอาหารทิพย์2 วันได้เกือบ 8,000นะข้าวกองกลางอย่างน้อยก็ซื้อน้ำปนะมาถวายพระถวายเนนครับอาหารทิพย์มันเป็นทิพย์ทุกอย่างนะครับผมแล้วก็เนนก็ได้เตรียมพร้อมฉันข้าวรวมกันดูด้วยดูบรรยากาศครับป่าโต๊ะอี้เนี่ยผมบอกว่าโต๊ะอี้มันไม่ออกบางคนว่าเกรงใจโต๊ะอี้หลายจะข้าน้อยจะนอนไหนล่ะนี่แหละนอนนี่แหละเรามีปัญญาเอาเก้าอี้สวมพอเสร็จแล้วตี 5ผมก็อาโยมลุกเรียกว่าหุบเก้าอี้เข้ามาก่อนหุบเก้าอี้แล้วก็ตั้งเก้าอี้ที่นอนเลยพักอย่างดีพอตื่นเช้าเราก็ช่วยกันกางออกพระก็แปะมือกันเทศครับโยมก็แตะมือกันฟังธรรมครับเพราะว่าวันที่30ไฮไลท์เลยงานพระราชทานเพลิงศพเป็นพิธีการแล้วต้องให้ศาสนาพิธีกรช่วงเช้ายันช่วงเช้าแล้วทำบุญตักบาตรสายมาก็ทอดผ้าทอดจนถึง9 โมงกว่า10 โมงก็จะพิธีการกับพระสมาทานศีลสวดเรียกว่าเจอพุทธมนต์เข้าสู่พิธีการสวดมนต์พิธีการสวดจนถึงถวายเพลช่วงถวายเพลก็ทอดผ้าเหมือนเดิมครับจนถึงบ่ายโมงก็จะเข้าสู่พิธีหรือบ่ายโมงกว่ามีเทศกับพระสมาทานศีลเทศรูปแรกครับอาจจะเป็นใครยังไงก็ค่อยดูอีกทีหนึ่งไฟพระราชทานเพลิงนั้นจะมาสัก3 โมงนะโยมเท่าไหร่15 นาฬิกาจุดศูนย์นครับผมก็มีเวลาอาจจะเทศ2 โมงก็ได้ครับเวลาเที่ยงกว่าถึงบ่ายโมงโยมก็ทอดผ้าเลยครับทอดเลยเวียนถ่ายรูปทอดผ้าเลยครับยังมีเวลาคนมาไกลมาใกล้สุดท้ายเข้าสู่ประมาณ2 โมงเข้าสู่ระบบเป๊ะโยมนั่งเป๊ะพระนั่งครับเข้าสู่ระบบปั๊บเลยเสร็จแล้วก็รอไฟนิ่งๆเมื่อไฟมาแล้วก็เข้าสู่พิธีทอดผ้านู่นนี่นั่นต่างๆก็ไหลไปเรื่อยๆครับสุดแล้วก็วางดอกไม้จันทร์เสร็จสับแล้วก็มีเทศต่อครับพอเทศจนถึงเย็นแล้วก็เผาจริงนี่ประมาณ2 ทุ่มครับเพราะว่าวันแล้วก็ฟังเทศไปเรื่อย30ก็ฟังเทศไปเรื่อยอาจารย์ครับจนสว่างครับวันที่1ก็เช้ามา6พอถึงตี 5ก็เอาอิฐออกทีละก้อนละก้อนเอาไปไว้โน่นย่อยอิฐลงไม่ได้ทุบไม่ได้แต่งอะไรแล้วก็เก็บกระดูกประมาณสัก6 โมงครึ่งครับเก็บกระดูกเสร็จก็ตั้งแถวใส่บาตรถวายพระทหารครับรับพรเสร็จพิธีพวกเราก็ใครจะช่วยเก็บนู่นเก็บนี่ก็ช่วยใครจะช่วยใครมีธุระปังก็กลับวัดไทยวัดท่านอย่างปลอดภัยครับแล้วก็อีกกี่เดือนอีกกี่ปีถึงจะได้มาพบกันอีกก็เป็นอนาคตทำปัจจุบันให้ดีสุดติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุต่อไปเพราะคือผมเลยบอกญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาแม้แต่ลูกเนนแม้แต่โยมวัดป่าจะทำถ้ำผาหม้อแม้แต่ผู้โยมผู้ใหญ่บ้านกำนันเรื่องผู้กู้ภัยสว่างเนี่ยงานผมกล้าท้ายนะกล้าพูดและกล้าท้าเลยงานพระทานเพลิงศพเนี่ยมีศพอาจารย์พระครูจริยธรรมน่ะเป็นศพแรกของอำเภอนาด้วงที่คนเยอะครับที่จัดแบบนี้แล้วคนเยอะเพราะว่าผมมาอยู่นี่30 ปีผมก็จะไทม์ไลน์ว่าอื่นๆว่าองค์นั้นเป็นไงเจ้าอำเภอเก่าวันละหลักร้อยวันละแต่ตอนเผาก็ประมาณหลักพันหนึ่งหลักพันก็กว่าแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยปีที่แล้วก็ปีนู้นก็อาจารย์วัดถ้ำขามก็ประมาณ
หลักร้อยมาแล้วก็หลักพันเผาก็มายืมหลักประมาณ 2,000 กว่า ครับ แต่พระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมเนี่ยเพื่อนเป็นคนกว้างขวางไปนู่นไปนี่ไปช่วยครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็มาอาจารย์มาจากทั่วสารทิศครับอาจารย์วัดทางสายก็ยังมาครับอาจารย์วัดทางแฝกก็ยังมาชัยรัตน์วัดอะไรนะสุพรรณบุรีวัดอะไรนะสามชุกวัดสามชุกท่านก็มาก็ยังมาอ๋อครับนั่นคือกลุ่มพอเชียงใหม่ก็จะมาวัดหนองกายวัดฝายหินมาแน่นอนเดินทางพรุ่งนี้ก็มาสายอีสานก็มาเพราะนั่นคือพวกนี้เนี่ยญาติโยมอยากดูพระนักเผยแผ่ทั่วประเทศไทยที่ยังเป็นตัวเป็นๆอยู่นะมาวันพรุ่งนี้มาที่วัดป่าจริยธรรมที่ทำงานอยู่ครับผมมาเห็นอย่างน้อยโยมก็มาถ่ายรูปอะไรต่างๆโอ้องค์นี้เห็นจากทีวีนี่เห็นจากเฟซบุ๊กยูทูบอันนี้ตัวจริงเสียงจริงก็จะมาครับในวันที่29ครับ30แล้วก็รถตู้รถบัสรถทัวร์เขาจะมาอย่างไงนอนอย่างไงคือเจริญพรนอนลานธรรมครับห้องน้ำก็มีอยู่ตัวนี้10 ห้องก็แบ่งกันใช้ครับคนไหนว่ากลางคืนก็ใช้ห้องน้ำอินเดียครับผมเข้าป่าไปเลย ให้ปุ๋ยสวนยางได้ครับไม่แล้วเราแต่ละองค์เนี่ยที่พูดเนี่ยผ่านอินเดียมาแล้วผ่านอินเดียมาแล้ว3 รอบ 5 รอบ 10 รอบอย่างอาจารย์มหาป้อนเนี่ยผ่านเป็นน่าจะ100แล้วมั้งครับไปปีละ3 รอบ 4 รอบครับเพราะฉะนั้นคือเหล่านี้มันไม่ตกญาติโยมอย่าวิตกอะไรโอ้ไม่มีของกินก็โยมก็ห่อข้าวมากินพร้อมเหล่านี้ของผมซ้อมมาแล้วนะซ้อมทอดเทียนซ้อมไปนู่นซ้อมไปนี่ธรรมะสัญจรไปต่างจังหวัดเราทำมาแล้วยกเว้นคนไม่เคยไปไหนเลยก็จะคิดยากเพราะนั้นคือที่พักที่อาศัยญาติโยมไม่ต้องศาลาหลังเนี้ยเท่าไหร่นะกว้างเท่าไหร่นะครับเกือบ2 ไร่2 ไร่1 งาน900 ตารางวาเสาศาลาทางญาติโยมรู้สึกนะสร้างไงสร้างโดมหลังเนี้ยมา3 หลังครับต้อง300,000พวกนี้ก็มาใช้กันให้คุ้มมาใช้คุ้มครับผมให้คุ้มเลยครับอาจารย์พระครูจริยะเนี่ยตั้งขุดวูดดิ้งเนี่ย4x4ครับ4 เมตรเนี่ยหรือ3 เมตร3x3เนี่ยแล้วก็ตั้งเสาโดดขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าแข็งแรงแล้วนะครับพื้นปูนฝนตกก็ได้ฝนตกก็ไม่เปียกเพราะมีรางน้ำระบบเสียงมีเครื่องปั่นอยู่ครับเพราะนั้นคือผมเครื่องเสียงในของวัดศรีนวงศ์กับคุณเมฆหรือว่าคุณแว่นจิตอาสาเขาถวายเสียงครับไม่ได้คิดไม่มีค่าใช้จ่ายโอ้ทำบุญเขามาทำบุญเครื่องเสียงผมไปถามเมื่อวานน่ะเท่าไหร่ลูกผมตอนนี้อยู่ประมาณตั้ง700,000อุปกรณ์ที่เป็นตั้งไปดูครับผมมิกเมิกอะไรต่าง700,000ขนมาแล้วก็พากันมาหลายคนมาช่วยกันก็ของผมก็พระมาช่วยลายเสียงให้ไปถึงนู่นถึงนี่ต่างๆให้เสียงพอดีพองามครับดังถึงกันตรงไหนไม่ถึงก็ต้องขออภัยเพราะนั้นคือพรุ่งนี้เนี่ยไฮไลท์เลยอาจารย์ไฮไลท์ก็คือไฮไลท์ส่วนหนึ่ง30ก็ไฮไลท์ที่จะพระราชทานเพลิงศพพระครูจริยสารธรรมแล้วก็ไม่ใช่ว่าจบพอเผาพอเสร็จแล้วก็เผาปุ๊บปิดไฟมันก็ต้องมีคนเฝ้าสายป่าเราก็คือมีเพื่อนฝูงเรียกว่าสหธรรมิกเราเนี่ยอย่างอาจารย์ก็กลับมาที่1ใช่ป่ะครับเก็บกระดูกก่อนค่อยกลับใช่ไหมเก็บก่อนผมก็เก็บก่อนค่อยกลับได้ครับเพราะว่าต้องอยู่ให้ถึงที่สุดนะที่สุดเลยเพลงปลายฟ้าก็แต่งไม้ใหม่ส่งให้ถึงครับสุดทางแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วก็บางสิ่งก็ช่วยเก็บข้าวเก็บของผมก็เก็บฟืนเก็บไฟกลับวัดมันนั่นคือเหล่านี้คือคนไม่เคยร่วมงานกันคนไม่เคยรักกันไม่มาหรอกโอ้โหค่ารถค่าเรือทุกวันนี้เนาะใช่แพงมากเพราะฉะนั้นการที่มานี่แปลว่าต้องมีหัวใจเดียวกันจริงๆหัวใจดวงเดียวกันรักงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาพวกนี้คือพระมีแต่พระเผยแผ่ปฏิบัติพระปฏิบัติสายหนองประพงสายหนองประพงสายธรรมยุทธครูบาอาจารย์สายธรรมยุทธ
แล้วก็ธรรมกาย ธรรมกาย หลายสายทุกสายต้องขอบคุณ ครับ แล้วก็อย่างกฎที่เห็นเนี่ยอันใหญ่ๆ6 เมตรเนี่ย อันนี้คือลูกศิษย์ลูกหาของพระครูอรุณธรรมโอภาสวัดหนองบัวคำแสน ครับ เพราะว่ากลุ่มนี้อยู่ในอำเภอนาวังกับนากลางช่วยกัน โอ้สาธุครับ ถามว่าแพงไหมองค์ถามผมก็ไม่รู้หรอกผมประเมินราคาผมถามอาจารย์หมีว่าขนาดนี้คือไม่ต่ำกว่า2 แสนหรือ3 แสนน่ะ โอ้ครับ แล้วไอ้มุ้งเนี่ยมันเป็นคล้ายๆแบบไอ้ใยทองต้องใช้สปอตไลท์4 ตัวส่องขึ้นไปครับวันนี้เป็นวันแรกที่เคลื่อนศพมาจุดนั้นจุดนี้อาจจะไม่รู้ว่ามันสว่างไม่สว่างอะไรต่างๆก็ค่อยๆดูเป็นไปครับตรงนี้ก็ตรงนี้มืดไม่สว่างก็กำลังปรับปรุงอยู่นะกำลังทำไฟโยมว่าทอดผ้าก็หน้ามืดครับพระก็หน้ามืดกล้องก็ถ่ายไม่ชัดก็เลยก็มาแก้ไขเล็กๆน้อยๆจุดตรงไหนห้องน้ำห้องสุขาก็ดูกันไปเพราะนั่นคือญาติโยมก็สามารถมาช่วยได้ตลอดครับผมอาจารย์ครับเราคงจะสรุปเท่านี้เนาะเดี๋ยวท่านอาจารย์มหาวิชัยท่านจะได้ดำเนินการกันต่อเพื่อนทำวัดสวดมนต์ก็จักหน่อยก็กราบพระเลิกแล้วก็พักผ่อนเพราะว่าต้องเอาแรงวันพรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้สอดแจ้งครับไม่ต้องห่วงที่หลับที่นอนญาติโยมมาเลยครับแต่ขอให้เอาอย่างน้อยก็มีหมอนมีเสื่อคืออย่าให้โยมเอาเสื่อมาด้วยครับเพราะที่นี่เสื่อไม่มีมีแต่แสลมให้ครับโยมก็เอาเสื่อมาปูเอาอะไรมาหนุนหัวหน่อยแล้วก็แตะมือกันลุกกันมาฟังแล้วก็นั่นคือเขาเรียกว่าเสพงานบุญเงินดีภาษาอีสานว่างานบุญเงินดีคือมานอนเฝ้าศพตั้งแต่ศาลาหลังนู้นแล้วเขานอนวันละ20 กว่าคน20 คนนะครับอันนี้เราก็มานอนเฝ้าแล้วก็ทำให้บรรยากาศไม่วังเวงไม่เงียบเหงาแล้วก็เพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องก็มาร่วมด้วยช่วยกันครับใครมีอะไรมีน้ำมีท่าใครมีโรงทานบางวัดเนี่ยมาช่วยแบบแวบๆแต่เอาโรงทานมา1 ชั่วโมงหมดแล้วเอาน้ำมาช่วยเอาโรงทานมาช่วยก็ต้องขอบคุณแทนอาจารย์พระครูเจริญสารธรรมทุกสายบุญลูกศิษย์ลูกหาเพราะว่าอาจจะทั่วถึงไม่ทั่วถึงอาจจะได้กินไม่ได้กินทุกสายบุญแต่ก็พวกนี้วันที่29ถนนทุกสายวิ่งเข้าวัดป่าชะธรรมแล้วถนนทุกสายชาวบ้านตำบลนาดอกคำท่าสะอาดท่าสวรรค์ให้มาเลยครับผมในฐานะเป็นเจ้าภาพนากลางนาวังผมก็บอกว่ามีศพเดียวที่ศพพระที่คนเยอะที่สุดในสร้างอำเภอนาด้วงมาครับแล้วต้องรอไปประมาณอีก25 ปีหรือ30 ปีก็เป็นคิวของพระครูอุดมไม่ผมก็คนละอำเภอกันไม่เกี่ยวคนละอำเภอผมนี่มีอำเภอผมไม่ต้องถึงกับเผาพระเนี่ยคือหลวงปู่ชอบครับคนเป็นล้านโอ้เยอะหลวงปู่หลุยครับคนเป็นล้านหลวงปู่ศรีจันทร์วรรณโพก็คนก็หลายแสนเป็นล้านคือสายปกครองสายนี้เขามีอยู่แล้วสายมหานิกายกับหลวงพ่อสังพระครูอรุณสังฆพาหลวงพ่อพุทธิรังสีคนก็หลักเงินหลักแสนอย่างอำเภอบางมุงเนี่ยมันก็ไม่ต้องพูดถึงจะเยอะกว่านี้ว่า10 ตำบลครับแล้วก็นั่นคืออำเภอนาด้วงคือว่าเป็นผมอยากให้ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาอำเภอของเราเนี่ยเต็มที่เต็มแม็กเพื่ออาจารย์ของเราครับเพื่ออำเภอเราครับแล้วอย่างนี้งานแบบนี้จะรอไปอีกประมาณ25 ปีก็อาจจะมีพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาพระที่จะเป็นอย่างเงี้ยผมว่าบางทีชาติหนึ่งบางทีรอเวลาถึง50 ปีก็มีนะอาจารย์ไม่ใช่มีง่ายๆไม่ใช่หาง่ายๆโอ้หายากมากครับเพราะนั้นก็เราก็สรุปวันนี้นะครับผมก็ให้พระสงฆ์องค์เนรก็พรุ่งนี้เต็มที่นะลูกนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ทั้งวันต้อนรับครูบาอาจารย์ชักอนิจจาวันนี้ก็อาจจะวันนี้ก็เลิกมาเยอะอยู่วันนี้ก็ดูประเมินสายตาก็อยู่ประมาณสัก300-400-500หรือ6ประมาณ1,000ไปวันเนี้ยตั้งแต่เช้ามาเนี่ยมัน1,000 คนพรุ่งนี้นี่ประมาณอีก2-3,000 คนเพิ่มขึ้น
แล้วที่อยู่นี่คืออยู่ประมาณสัก500-600 หรือ 700-800 คนครับนอนศาลากลางคืนแล้วก็ลูกพระหลานเนรก็เหนื่อยหน่อยเหนื่อยครั้งเดียวแล้วก็เหนื่อยครั้งนี้ต้องรอไปอีกประมาณ25 ปีหรือ30 ปี จะไม่มีงานแบบนี้ขึ้นครับผมเพราะนั้นก็ทุกคนให้เต็มที่แล้วเต็มแม็กใครมีอะไรก็มาร่วมด้วยช่วยกันครูบาอาจารย์ก็เดินทางมาตอนนี้ก็วางแผนเดินทางมาแล้วหลายคณะใช่ครับก็ต้องขอครับอนุโมทนากับญาติโยมที่ร่วมกันต่อไปก็ฟังอาจารย์มหาป๊อดบรรพาสวดมนต์เด้อเอาโยมเข้ามาแล้วอย่านอนนะสวดมนต์กันถ้าโยมนอนก็สวดอีกบทหนึ่งอนิจจาวัฏสังขาราแทนลูกพระหลานเนรคณะสาธยายวัดเอาตัวนี้เลยว่าไปแล้วนิมนต์หลวงพ่อท่านประชุมเลยโยมจะง่วงนอนครับพอดีก็อยากจะสวดถวายท่านทุกเช้าทั้งเย็นเน้นนั่งหลังก็ได้เน้นนั่งสวดตอนเช้าตอนเย็นถวายหลวงพ่อท่านโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้านานพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาตัวเยนะภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้วสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดปฏิบัติแล้วตามมายังภะคะวันตังสัทธรรมังสัสสังฆังอิเมหิสกาเลหิยะทาลังอาโลภิเตหิยะภิปุชยามาข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อันโยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไรสาธุโนพันเตภะคะวะสุจิลาปารินิพุตโตปิข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา
ทรงมีพระฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลังอิเมสการะทุกขันตาพันนาการะภูเตปฏิคันหาตุขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับเครื่องสักการะเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้อัมหากังทีคารตังอิตายะสุขายะเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทินอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพระเจ้านามัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้าน้อมน้อมพระสงฆ์หันนามยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพาภาคานามการังกาโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหันโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหันโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองหันมยังพุทธานุสตินยังกะโลมาเสตังโฆปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอะภุคโตก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่าอิติปิโสภะคะวาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุษย์นังเป็นผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสารดังนี้หันมยังพุทธาภิกิติงกาโรมาเสพุทธวารันตาวรตาทิกุณาภิยุตโตพระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้นสุทธาภิญาณกรุณาหิสามาคตาโตมีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์โพเทสิโยสุชนะตังกามลังวาสุโรพระองค์
ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบานดุจอาทิตย์ทำบัวให้บานวันธามังธรรมรนังศิราสาสิเนนทางข้าพระเจ้าไหว้พระชินนาสีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงก้าวพุทโธโยสัพพปารินังสารนังเขมามุตตมังพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายปาธามานุสติทานังวันธามิตังสิเรนังข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงก้าวพุทธัสสะสมิดาโสวาพุทโธเมสามิกิสโรข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าพุทโธทุกขัสสะคาทายจามิทาตาใจตาสเมพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องคำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้าพุทธัสสะนิยเทมิสานิรันชีวิตันจิตังข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้าวันทันโตหังจาริสาวิพุทธัสเสวะสุโพธิตังข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่จักประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้าน้ำที่เมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังสารณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัดเตยังสาธุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาพุทธังเมวันนามาเนนะยังวุญยังปัสสุทังอิทาข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้
สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสะอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายนะวาจายวาเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีพุทเทกุกัมมังภะคะตังมายายังกรรมหน้าที่ที่นันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหตุอัจฉยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนานนานกาลันตะเรสังวาริตุงวะพุทเทเพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไปหนามยังธรรมานุสตินยังคโรมาเสสาวาคาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอาการิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้พ้นได้ไม่จำขาดการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปานายิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัญจตังเวทิตาโพวินยูหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้หนามยังธรรมาภิกิติงคโรมาเสสาวาคาตาทาทิกุณโยภาวะเสนาเสยโยพระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้นโยมาคาปากาภาริยติวิโมกขเพโทเป็นธรรมันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโลกภัตนาทัตถาริธาริเป็นทางทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ววันธรรมังตามะลาวรธรรมเมตังข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นที่ตั้ง
อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสัพพปารินังสารนังเขมมุตตมังพระธรรมใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายทุติยานุสติทานังวันธามิตังสิเรนังข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงก้าวธรรมสสมิทาโสวะธรรมโมเมสามิกิสโรข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าธรรมโมทุกขาสักขาทายจาวิทาทายใจตาสเมพระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้าธรรมสังนิยเทมิสาเรรังชีวิตันจิตังข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรมวันดันโตหังจาริสามิธรรมเสวะสุธรรมตังข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่จากพระพุทธธรรมซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรมนาทิเมสารนังอัญญังธรรมโมเมสารนังวรังสารณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏเทยังสัตุสัสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาธรรมังเมวันนามาเนนะยังบุญยังปัสสุทังอิทาข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระธรรมได้ควนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมาเหงสุงตัสสะเตชะสะอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายนะวาจายวะเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
ธรรมเมกุกัมมังภะคะตังมายายังกามหน้าที่เทียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธรรมโมปฏิคันนาตุอัจฉยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษดวงเกินนานการันตะเรสังวริตุงวัฏเมเพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไปหันมยังสังฆานุสตินยังกะโลมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วชั่วปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าใดปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าใดปฏิบัติสมควรแล้วยาทิตังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจาตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาบุคลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงบุรุษบุคคลทั้งหลายได้แปดบุรุษเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยโยเป็นทรงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาพระหุเนยโยเป็นทรงควรแก่สักการะที่เขาจะไว้ต้อนรับทักขิณโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานหันจาริการนิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชาริอานุตาลังบุญญาเกตังโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้หันมยังสังฆาภิกิติงคารมาเสสัทธรรมโชสุปฏิปันติคุณทิโยโต
พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติที่เป็นต้นโยนาภิโทอริยบุคลาสังฆเสโทเป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐประจำพวงศีลาทิธรรมปวาราสยกายจิตโตมีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีเสพเป็นต้นอันบวรวันดามหังตาวาริยานาคนังสุสุทังหาพระเจ้าไว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสาภาปาลินังสารนังเขมามุตตามังพระสงฆ์หมู่ใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนังข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงก้าวสังฆาสาสามิทาโสวังสังโฆเวสามิกิสโรข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าสังโฆทุกขาสักขาตายจาวิทาตาจาหิตาสเมพระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้าสังฆาสังนิยเทมิสาริรันชีวิตันจิตังข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันนั้นโตหังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่จากพระพุทธธรรมซึ่งความปฏิบัติของพระสงฆ์นาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังสารนังอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเฮเตนะสัจวะเจนะวัฏเทยังสัตตุสัสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาสังฆังเมวันดมาเนนะ
ยังปุญญังปัสสุตังอิทังข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสะอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นหันมยังปัจฉิมาพุทโธวาทาปาทังมนามาเสหันนาทานิภิกขเวอามันตายาวิโวดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าวายธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอาภามาเทนะสัมปาเทธาท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอายังตถาคตสัพพัชชิมาวาจานี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้าสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากร้อนเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราหาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวาสังมายามาริตาพังเราจะพึงตายเป็นแท้มหาราปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดล้อมชีวิตตังเมอานิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมารานังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตา
ควรที่จะสังเวชอายังกายโยร่างกายนี้หาจิรังนี้ได้ตั้งอยู่นานอาเปทวิญญาโนครานปราศจากวิญญาณชุดโทหานเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทามปาทาวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงคารังอีวาประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อานิจจาวตาสังขาราสังขารทั้งหลายเที่ยงหนออุปัฏฐวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตาวานิโรชันติครานเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปัสสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้พุทธังพุทธังพุทธังวันเดธัมมังธัมมังธัมมังวันเดสังฆังสังฆังสังฆังวันเดพุทธังธัมมังสังฆังวันเดอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกามิโตอนุตตโลปุริสธรรมสาราติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภคะวังสาวกขาโตภคะวะตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตามโพวิญโยเยสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิหัตถาปุริสาบุคลังเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทางกิเนยโยอัญจาริกาลนิโย
อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสังพุทธังพุทธังพุทธังวันเนธัมมังธัมมังธัมมังวันเดสังฆังสังฆังสังฆังวันเดหันนมยังอุติสนาทิตานาคาทายโยพนามาเสอิมินาบุญญากาเมนาด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปชายาคุณุตตราอุปชาภูเรควรอาจาริโยภาการาชาและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาใจยาตากาทั้งพ่อแม่และพวงญาติสุริโยจันทิมาราชาสุนจันลราชาคุณวันตานาราปิจาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพระมาราชาอินทาจาพรหมมาและอินทาราชโลกาปาราชาเทวตาทั้งถวยเทพและโลกาบาลยาโมมิตามนุสาจาโยมมาราชมนุษย์เมตมาชาตาเวริกาบิจาผู้เป็นกลางผู้จองผ่านสาเพสัตตาสุขิวันตุงขอให้เป็นสุขสันต์ทุกตัวหน้าอย่าทุกทนบุญญาณิปากาตานิเมบุญพองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภาพรสุขังจาติมิทังเทนตุให้สุขทรัพย์อย่างล้นกิปังภาเป็นธรรมโวมาตังให้รู้ถึงนิพพานพรานอิเมนาบุญญากาเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำอิเมนาอุทิเสนาจาและอุทิศให้พวงสัตว์ขีปังสุราเพเจวาเราผ่านได้ซึ่งการตันหูปาทานาเชตานังตัวตันหาอุปาทานเยสันตาเนหินาธรรมังในดวงใจยาวานิพพานาโตมามังกว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพทายเยวามาลายสิ้นจากสันดานยะถาชาโตภะเวภะเวทุกภพที่เราเกิดอุชุจิตังสติปัญญามีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโควิริยามินาพ
พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาราราพันตุโนกาสังโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาตุนจาวิริเยสุเมเป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรโจมพุทธาทิภาวโรนาโทพระพุทธผู้วรนาถธรรมโมนาโทวรุตตโมพระธรรมที่พึ่งอุดมนาโทปัจเจกพุทโธจังปัจเจกพุทธาสมสังโฆนาโทตโรมามังทรพระสงฆ์ที่พึ่งพระยองเตโสตมานุภาเวนะด้วยอานุภาพนั้นมาโรกาสังราพันตุมาขอหมู่มารอย่าได้ช่องทัสสะบุญญานุภาเวนะด้วยเดชบุญทั้ง10 ปองมาโรกาสังราพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิดทิวาตปฏิอาทิจโจรติมาภาติจันทิมาสันนาโทคติโยตปฏิชายิตปฏิพระมโนอาทาสัพพามโหรัตตังพุทโธตปฏิเตชะสัพบูชาระเหบูชยโตพุทเทยติจาสาวเกปาปัญจสมาธิกันเตตินาโสกาปริทาเวเตตาทิเสบูชายโตนิพุตเตอกุโตภาเยนะสกาปุญญังสังฆาตุงอิเมตามาปิเกนะจิพุทธังบูเชมิธัมมังบูเชมิสังฆังบูเชมิพุทธังธัมมังสังฆังบูเชมินิมนต์หลวงพี่โอแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาสัพเพปุกลาสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาสัพพอิทิโยสัพเพปุริสาสัพเพอริยาสัพเพอนาริยาสัพเพเทวาสัพเพมนุสสาสัพเพวินิปาติกาอาเวราหนตุอภิยาปัชชาหนตุอานิคาหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุดุขามุจจันตุยะธาลัทธสัมปติโตมาวิกัจฉันตุกัมมัสสกาปุราธิมายาดิสายาปัจฉิมายาดิสายาอุตรายาดิสายาดักขินายาดิสายาปุราธิมายาอนุดิสายาปัจฉิมายาอนุดิสายาอุตรายาอนุดิสายาดักขินายาอนุดิสายาเหติมายาดิสายาอุปริมายาดิสายาสัพเพ
สัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาสัพเพปุกลาสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาสัพพอิทิโยสัพเพปุริสาสัพเพอริยาสัพเพอนาริยาสัพเพเดวาสัพเพมนุสสาสัพเพวินิปาติกาอเวราหนตุอัพยาปัจจาหนตุอานิฆาหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุดุขามุจจันตุยะถาลัทธสัมปติโตมาวิกัจฉันตุกัมมัสสกาอุทังยาวะภวกาจาโทยาวะวิจิโตสมันตาจักวาเลสุเยสตาปทวิจาราอภิยาปัจจานิเวราจานิดุขาจานุปัดดาวาอุทังยาวะภวกาจาโทยาวะวิจิโตสมันตาจักวาเลสุเยสตาอุดเกจาราอภิยาปัจจานิเวราจานิดุขาจานุปัดดาวาอุทังยาวะภวกาจาโทยาวะวิจิโตสมันตาจักวาเลสุเยสตาอากาเสจาราอภิยาปัจจานิเวราจานิดุขาจานุปัดดาวายังปะตังกุสลังตัสสะอนุภาเวนะปานิโนสัพเพสัทธัมมาราจัสสะยัตวาธัมมังสุขาวะหังปาปุนันตุวิสุทธายาสุขายาปฏิปติยาอโศกามนุปายาสังนิบานะสุขมุตตมังจิรังติฏฐาตุสัทธัมโมธัมเมโหนตุสการาวาสัพเพปิสัตตากาเลนะสัมมาเดโวปวัสสตุยะถาราคิงสุโปรานาสุราจาโนตเทวิมังราจาราคตุธัมเมนะอัตโนวะปัจจังปัจจังอิมายะธัมมานุธัมมาปฏิปติยาบุตังปูเจมิอิมายะธัมมานุธัมมาปฏิปติยาธัมมังปูเจมิอิมายะธัมมานุธัมมาปฏิปติยาสังฆังปูเจมิอัฏฐาอิมายะปฏิปติยาจาติจราภยาธิมรณัมหาปริมุจจิสามิอิดังเมปุญญังอาสวะขยังวหังโหตุอิดังเมปุญญังนิบานัสสะปัจจโยโหตุมามาปุญญาภากังสัพพสัตตานังบาเจมิเตสัพเพเมสมังปุญญาภากังลาภันตุสาธุสาธุสาธุเทวดาทั้งหลายเหล่าใดมีปกติอยู่ในวิหารสิ่งสถิตที่เรือนพระสาธุที่เรือนโพในที่นั้นเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้อันเราทั้งหลายบูชาแล้วด้วยธรรมทานขอจงทำซึ่งความเจริญในมณฑลวิหารนี้พระภิกษุทั้งหลายที่เป็นเถระก็ดีที่เป็นกลางก็ดีที่ยังใหม่ก็ดีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่เป็นฐานะบดีพร้อมด้วยอารามิกชนก็ดีที่เป็นชาวบ้านก็ดีที่เป็นชาวเมืองก็ดีที่เป็นชาวนิคมก็ดี
ที่เป็นอิสระก็ดีชนทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความสุขทุกเมื่อเถิดสัตว์ทั้งหลายที่เกิดจากคันก็ดีที่เกิดจากฟองไข่ก็ดีที่เกิดในเท้าไข่ก็ดีที่เกิดขึ้นโตทีเดียวก็ดีสัตว์ทั้งหลายแม้ทั้งปวงเหล่านั้นได้อาศัยซึ่งธรรมอันประเสริฐเป็นนิยานิกธรรมประกอบในอันที่จะนำผู้ปฏิบัติให้ออกจากสังสารทุกข์จงกระทำซึ่งความสิ้นไปแห่งทุกข์เถิดขอธรรมของสัตว์บุรุษทั้งหลายจงตั้งอยู่นานหนึ่งขอบุคคลทั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งธรรมจงดำรงอยู่นานขอพระสงฆ์จงมีความสามัคคีพร้อมเพียงกันในอันที่จะทำประโยชน์และสิ่งอันเกื้อกูลเถิดขอพระสัทธรรมจงรักษาไว้ซึ่งเราทั้งหลายผู้ประพฤติธรรมทั้งปวงนั้นขอเราทั้งหลายพึงถึงพร้อมซึ่งความเจริญในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศไว้แล้วเถิดสาธุสาธุสาธุอิทังโนอิดังโนยาตินังโหตุยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุสุขิตาโหนตุยาตะโยยาตะโยขอส่วนบุญนี้ขอส่วนบุญนี้จงถึงแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงถึงแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอน้อมถวายขอน้อมถวายบุญกุศลนี้บุญกุศลนี้แด่หลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมแด่หลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมพระอาจารย์นิรุตพระอาจารย์นิรุตนิติสาโลนิติสาโรที่ท่านล่วงลับไปแล้วที่ท่านล่วงลับไปแล้วขอให้พระอาจารย์ขอให้พระอาจารย์จงมีความเจริญจงมีความเจริญจงเป็นผู้มีความสุขจงเป็นผู้มีความสุขเป็นผู้มีบุญนำทางเป็นผู้มีบุญนำทางเป็นผู้มีธรรมนำทางเป็นผู้มีธรรมนำทางเป็นแสงสว่างเป็นแสงสว่างแก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายแก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายขอบุญกุศลนี้ขอบุญกุศลนี้จงหนุนนำจิตจงหนุนนำจิตของพระอาจารย์ของพระอาจารย์ให้เจริญยิ่งขึ้นไปให้เจริญยิ่งขึ้นไปตราบเท่าเข้าถึงมรรคผลนิพพานตราบเท่าเข้าถึงมรรคผลนิพพานด้วยเถิดด้วยเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสาธุขับคณะสงฆ์วัดป่าพุทธยานรังสีโดยท่านพระอาจารย์มหาวิชัยยานมุนีประธานสงฆ์ได้นำพาพี่น้อง
พุทธศาสนิกชนทำวัดสวดมนต์เย็นแล้วก็เจริญบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นพิเศษนะครับในสถานที่ตั้งสรีระสังขารของท่านพระครูจริยสารธรรมในคืนวันนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ทุกรูปครับแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่อยู่ในบริเวณโครงการก่อสร้างมหาอุโบสถของวัดป่าจริยธรรมนะครับต่อไปจะขออนุญาตได้กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูศรีธีรพรนะครับรักษาการแทนเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมได้กล่าวนะครับสรุปงานต่างๆที่ดำเนินมาถึงขณะนี้แล้วก็เตรียมอีก2 วันที่เหลือนะครับขอกราบนิมนต์ตามสมควรแก่เวลาครับผมขอโอกาสคณะสงฆ์ขอเจริญพรญาติโยมที่อยู่ในประลัมพิธีบริเวณมหาอุโบสถของวัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยช่วงเวลาขณะนี้21:30 กว่านาทีตั้งแต่เช้ามาครูบาอาจารย์ไหว้พระสวดมนต์ออกบิณฑบาตฉันภัตตาหารส่วนผู้ที่มาร่วมงานต้องกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เดินทางเข้ามาร่วมระลึกนึกถึงท่านพระครูจริยสารธรรมที่ได้มรณภาพด้วยการไปปฏิสัมพันธ์เชื่อมโยงกับครูบาอาจารย์ในสายวิทยุก็ดีในสายนักเผยแผ่ผู้ที่ทำงานพระศาสนาทั่วทุกทิศที่ท่านเดินทางเข้ามาทั้งภายในจังหวัดต่างจังหวัดซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ลูกศิษย์ลูกหาก็มีโอกาสได้ประกอบพิธีในช่วงเช้าคือการเคลื่อนสรีระของพระอาจารย์มาประดับไว้ที่จิตตาคาทานนะบ้านเราเรียกกองฟอนแต่ด้วยความที่ท่านพระอาจารย์พระครูจริยะท่านไปฝึกอบรมเรียนรู้ข้อวัดปฏิบัติในสายพระกรรมฐานอยู่ในป่าแล้วท่านก็นำมาปรับใช้กับโยมบ้างกับพระบ้างท่านก็เห็นว่ามันไม่สิ้นเปลืองมากแล้วก็ไม่หรูหราจนเกินงามนะก็พอที่จะเป็นไปได้ก็เลยบอกลูกศิษย์ลูกหาว่าชอบแบบนี้อยู่เมื่อท่านมรณภาพลงลูกศิษย์ลูกหาก็เลยต้องมาทำเมนหรือทำเชิงตะกอนแบบที่อาจจะไม่โอ้โถงเหมือนที่ไปจ้างเมนลอยประดับแสงไฟระยิบระยับแบบที่ท่านทำก็เลยทำแบบนี้นะก็เลยใครที่มาในช่วงเช้าที่มาทันผู้ที่เป็นญาติพี่น้องรวมทั้งสหธรรมิกทั้งหลายก
ก็น่าจะปลื้มใจที่ครูบาอาจารย์ทั้งไกลและไกลที่ท่านเดินทางมาก็มาร่วมเคลื่อนหีบเชิงชายประดับศพที่ได้รับโปรดเกล้าพระราชทานมาเป็นเครื่องประดับยศนะอันนี้เป็นพิธีทางหลวงส่วนผู้ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลก็ถือว่ามีส่วนสำคัญเพราะได้รับฟังธรรมจากท่านพระอาจารย์ตลอดระยะเวลา20 ปีตีง่ายๆตลอดระยะเวลา20 ปีฟังถ้าเป็นคนก็บรรลุนิติภาวะสมัยปัจจุบันถ้าครอบครัวก็แต่งงานให้ลูกพ่อแม่ก็จะชื่นชมที่ลูกเองจบการศึกษามีครอบครัวเพื่อจะรับทอดมรดกที่พ่อแม่มีแต่ในทางธรรมคนที่เข้าสู่ศีลสู่ธรรมโดยอาศัยครูบาอาจารย์ผู้กล่าวธรรมให้ได้รู้เรื่องสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้จะเป็นพิธีหลักนะเป็นพิธีหลักก็คือครูบาอาจารย์ในที่ต่างๆทั้งภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกที่จะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ก็ถือโอกาสบอกแล้วก็ลงทานต่างๆที่จะเดินทางเข้ามาก็เพื่อจะให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยหรือว่ามันจะมีข้อบกพร่องอยู่ก็ให้มันบกพร่องน้อยที่สุดเพื่อจะให้สมกับที่ครูบาอาจารย์ได้ฝึกได้หัดได้นำพาทำงานพระศาสนามาเป็นระยะเวลายาวนานเพราะฉะนั้นก็เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปแล้วก็ถือโอกาสบอกท่านผู้ฟังใครที่มียานพาหนะที่มาแล้วไม่อยากจะจอดรถตากแดดก็มีคนที่ใกล้ๆก็น่าจะรู้อยู่เนาะทางป่ายางของท่านผู้ใหญ่ท่านให้จอดมีร่มป่ายางกว้างนะจอดรถไม่ได้ร่มยางแต่ก็ดูกิ่งไม้อะไรด้วยนะที่มันแห้งแมนอะไรนะคือถ้าเดินทางมาจากทางอำเภอไม่ใช่ท่านทางบ้านบางเย็นก็เลยป่ามานิดนึงก็จะมีป้ายบอกก็แวะเข้ามาเป็นถนนลูกลังทางเจ้าหน้าที่ก็เกตทำถนนไว้ดีแล้วก็รถมาจอดที่ป่ายางก็จะสะดวกแล้วก็มีทางลงนะเดินไม่ไกลอันนี้โดยความหลายท่านที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ขาหรือเดินไกลไม่ได้หลายคนมาก็มีมาบอกว่ามากับยายเดินไม่ไหวอยู่ที่โน่นอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสเนี่ยบอกข่าวให้ทราบแล้วผู้ที่จะมาตั้งโรงทานผู้ที่จะมาร่วมบุญก็ถือโอกาสเรียนเชิญในวันพรุ่งนี้เป็นวันสวดพระพิธรรมเป็นคืนสุดท้ายก็จะมีการแสดงธรรมจากครูบาอาจารย์ต่างๆที่ท่านได้เคยร่วมงานกันมาไปปฏิสัมพันธ์ผูกมิตรไมตรีกันไว้ในที่ต่างๆท่านก็จะเดินทางเข้ามาเพราะนั้นในส่วนใดที่ยังขาดตกบกพร่องก็จะได้จัดเพิ่มเติมให้มีโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ที่เดินทางเข้ามาที่พักก็จำกัดแต่ทีนี้มีเต็นท์จากศูนย์แจ้วเมืองเลยมากางเอาไว้รอถ้าตอนนี้นะจะไปกางที่ไหนก็ได้ถ้าฝนไม่ตกก็จะเย็นสบายไม่ร้อนเท่าที่ควรแต่ว่าอยู่ในห้องมันไม่มีพัดลมก็ร้อนอยู่พอสมควรถ้ายังไงก็ฝากกันทั้งหลายที่มีพัดลมก็ดีถ้ามีพัดลมเอามาเป่าซึ่งตอนนี้อากาศเย็นสบายดีไม่ร้อนโดยเฉพาะฝนตกลงมาวันที่26ก็ทำให้พื้นมันชุ่มนะไปนอนพื้นดินก็น่าจะเย็นอยู่
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกเรื่องนี้ให้ฟังแล้วครูบาอาจารย์พระเนรในวัดก็จะได้เตรียมต้อนรับครูบาอาจารย์สำหรับวันนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้เพื่อจะให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้และเข้าใจก็ถ้ายังไงก็พบกันวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งพระท่านพาธรรมบัตรก็จะได้ไปพระสวดมนต์แล้วพระก็จะน่าจะได้บิณฑบาตที่เช้าที่นี่นะผู้ที่มานอนที่นี่ใครมีเต็นท์ก็เอามาด้วยนะเอามากางพอเสร็จพิธีก็กางในลานธรรมในลานอุโบสถนี่ได้เลยเก็บเก้าอี้ออกสักนิดก็มีที่กางพอสายๆมาก็เก็บเต็นท์พับกางเก้าอี้คือคนคงไม่เต็มหรอกเพราะว่าก็ถ้าจะเต็มก็น่าจะเป็นวันที่30นะถ้ายังไงก็ถือโอกาสอนุโมทนากับทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพรสาธุขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระครูศรีธีรพรผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมนะครับได้มาสรุปงานในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ได้พูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก2 วันข้างหน้าอนุโมทนาขอบพระคุณพี่น้องขอกราบอนุโมทนาขอบพระคุณพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับที่ได้เดินทางมาจากยังสถานที่ต่างๆเพื่อจะได้ร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงในวันที่30 เมษายนนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขออนุญาตเรียนให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ได้ทราบตามที่ท่านพระอาจารย์พระครูศรีธีรพรได้เจริญพรให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ทราบนะครับวันพรุ่งนี้เวลา 7 นาฬิกาเศษก็จะมีการนิมนต์พระคุณเจ้าที่อยู่ภายในวัดป่าจริยธรรมของเราได้รับอาหารบิณฑบาตบริเวณรอบๆเมนชั่วคราวนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่พักอยู่ภายในวัดป่าจริยธรรมของเราก็ดีที่อยู่ทางบ้านที่อยากจะมาร่วมทำบุญตักบาตรคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ก็ขอเชิญในเวลา 7 นาฬิกานะครับหลังจากที่ท่านได้รับอาหารบิณฑบาตเสร็จแล้วก็จะฉันภัตตาหารเช้านะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นช่วงของการเปิดโอกาสให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่มานะครับกราบสรีระสังขารของท่านพระครูจริยสารธรรมได้บูชาผ้าไตรนะครับแล้วก็มาทอดถวายอยู่ที่บริเวณเมนชั่วคราวเนาะท่านพระอาจารย์พระครูอุดมวรานวัฒน์ท่านก็บอกว่าบริเวณด้านหลังของเมนชั่วคราวนี้จะมีรูปองค์พระพุทธปฏิมากรที่เราเรียกว่าหลวงพ่อพุทธจริยธรรมในส่วนพระเศียรนะครับประดิษฐานเอาไว้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ได้มาเวียนเทียนประทักษิณสัก3 รอบก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยมาทอดผ้าไตรบังสุกุลอยู่ที่บริเวณเมนชั่วคราวนะครับก็จะเป็นการเพิ่มบุญเพิ่มกุศลนะครับเพิ่มบุญเพิ่มกุศลมากขึ้นแก่เรานะครับอันนี้ก็เพิ่มตรงนี้ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วจนกระทั่งถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับก็จะมีการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเป็นคืนสุดท้ายโดยคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงทั้งคณะใหญ่และธรรมยุตตนิกายนะครับแล้วก็พระเถรานุเถระที่มาร่วมในพิธีนี้ทั้งหมดจะได้สาธยายนะครับพระอภิธรรมพร้อมๆกันทั้งนะครับหมดเลยนะครับเป็นการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเป็นคืนสุดท้ายคือในวันพรุ่งนี้นะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นการแสดงธรรมเป็นการบรรยายธรรมตลอดทั้งคืนนะครับอันเนื่องมาจากท่านพระครูจริยสารธรรมนั้นเป็นนัก
เผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วก็มีเครือข่ายพระนักเผยแผ่พุทธศาสนาทั่วประเทศทุกภูมิภาคของประเทศไทยที่จะเดินทางมาในร่วมพิธีในพระราชทานเพลิงศพครั้งนี้ครับวันพรุ่งนี้ท่านก็จะเดินทางมาถึงที่วัดป่าจริยธรรมของเราก็จะกราบนิมนต์ท่านได้บรรยายธรรมทุกรูปเลยแต่ละรูปก็ตามสมควรแก่เวลาเพราะได้ทราบจากท่านพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรว่าน่าจะประมาณสัก30รูปนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็จัดสรรเวลากันตามสมควรอยากจะให้ทุกรูปนะครับได้มีโอกาสได้มากล่าวนะครับความรู้สึกแสดงสังเวชธรรมต่อหน้าหีบเชิงชายที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานมาต่อหน้าเมนชั่วคราวที่จะถ่ายทอดไปตลอดทั้งคืนนะครับแล้วก็ในวันพฤหัสบดีที่30เมษายนนะครับเวลาที่เป็นทางการก็10 นาฬิกาจะมีการสวดพุทธมนต์โดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน10รูปก็เป็นพระสังฆาธิการระดับรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอนะครับในจังหวัดเลยของเราจำนวน10รูปนะครับเมื่อเวลา11 นาฬิกาก็จะถวายภัตตาหารเพลแด่พระคุณเจ้าที่มาร่วมในพิธีทั้งวัดเลยนะครับทั้งหมดเลยและหลังจากนั้นเวลา13 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะเข้าสู่พิธีพระราชทานเพลิงศพโดยเริ่มต้นจะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงนะครับประมาณ30 นาทีต่อจากนั้นก็จะเป็นการสวดมัตติกานะครับเป็นการสวดมัตติกาโดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปและก็พระสงฆ์ทั้งหมดที่อยู่ภายในบริเวณงานก็จะได้สวดมัตติกาพร้อมๆกันแล้วก็เป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลในบริเวณมหาอุโบสถจบเรียบร้อยแล้วพิธีการต่างๆก็จะเข้าสู่บริเวณด้านเมนชั่วคราวด้านหน้าประกอบด้วยการรำนะครับเป็นการลำกลอนบูชาคุณพระครูจริยสารธรรมแล้วก็เป็นการขับร้องเพลงธรรมคีตะนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน10 นาทีต่อจากนั้นจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลจำนวน55 ชุดนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีในช่วงของการเตรียมการรับกล่องเพลิงพระราชทานนะครับในเวลา15 นาฬิกาเจ้าหน้าที่กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลยจะได้เชิญกล่องเพลิงพระราชทานมาถึงบริเวณพิธีนะครับข้าราชการที่สวมชุดปกติขาวไว้ทุกก็จะไปยืนรอรับขบวนนะครับเราก็จะเข้าสู่พิธีพระราชทานเพลิงศพโดยอันดับแรกจะมีการอ่านหมายกำหนดการครับขออภัยเป็นการอ่านหมายกำหนดการและอันดับต่อมาก็เป็นการนำเรียนประวัติของผู้วายชนหลังจากนั้นก็เข้าสู่พิธีการพระราชทานเพลิงครับขออนุญาตเรียนกำหนดการที่พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เป็นบรรพชิตและคฤหัสถ์นะครับที่จะได้มาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้ได้รับทราบและปฏิบัติโดยพร้อมเพรียงกันนะครับคืนนี้กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญยวัฒน์บุญทวงศ์ครับผู้ดำเนินรายการเสียงชาวพุทธเลยทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลย FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรทั่วไปตั้งแต่หัวค่ำเป็นต้นมาถึงขณะนี้ขออนุญาตยุติการใช้เสียงในคืนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้มอบให้ทั้งฝ่ายเครื่องเสียงได้ดำเนินการเข้าสู่รายการปกติของสถานีต่อไปขอกราบขอบพระคุณนมัสการและสวัสดีครับ